ประชาชนคือหัวใจของแผ่นดินร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์โอ้พี่มวยเจ้าดูท่านล่ะควันหนาแสบหูแสบตาไปหมดเจ้านี่นั่นนะช่วงนี้ต้องระวังไฟป่านะปอเช็คจุดฮอตสปอตกับค่า AQI ผ่านแอปเช็คฝุ่นถ้ามันเริ่มขึ้นสีส้มก็ว่าสีแดงแสดงว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพอันตรายละต้องใส่หน้ากาก N95 ได้แล้วก็ว่าเจอไผ่เผาขี้เงื่อหรือเศษวัสดุตามการเกษตรก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยและที่สำคัญช่วงนี้ห้ามเผาเด็ดขาดแล้วถ้าฝนตกหนักๆเราเจ้าพี่ปอจะมีวิธีสังเกตดินโคลนถล่มจะใดเจ้าก็สังเกตง่ายๆถ้าฝนตกหนักๆตลอด24 ชั่วโมงน้ำในห้วยขุ่นมีสีเข้มๆมีกิ่งไม้ไหลมาพื้นดินเริ่มมีรอยแตกและปพก็แจ้งเตือนภัยพิบัติผ่านระบบเซลล์บอร์ดแคสต์จะไปรอจ้าเนอะเกี่ยมผลกลัวย้ายตี้เลยโอ้เข้าใจแล้วเจ้าพี่ต้องสังเกตห้วยประเมินให้เป็นจะได้รับมือตานกับภัยต่างๆนะเจ้าเนอะแม่นแล้วสาธารณภัยไม่ใช่เรื่องไกลตัวรู้ก่อนเตรียมตัวก่อนลดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์จะให้เตียยัวมัวมอมะเร็งหลอสปสชกู้จิงล้างไกคอมอจอยาตัวกัวมอเตอลีกือชั่วหายย่อเหาสิทธิบัตรทองเจลีมั่วใจใจเกมอยาลีผ่าตัดเคมีบำบัดฮอร์โมนฉีรังสีหลอคอเทียหรือยาเตอลีกือชั่วตัวสัตว์จียีเทียเสียจีเชียดอตัวหนึ่งมัวมอนเตอนูนสีตอนเดอสปสชเบอร์สตงยออีเปเปศูนย์สปสชเขตเชียงใหม่ยอศูนย์จีเปอยีจีเปจีจีตัวนอหลักถึงมัวเบอร์สตงเจ้าจอถูเหลือเย้งยออีเจ้าศูนย์เทียจอมัวมอลือเฮายออีเปอเปเจ้าอีจงหนาจะกึตินิ่งจังมงสวดเล่าลูกว่าอีปังดูทีมเจ้งใหม่ชื่อปังเกลาเต้งเหม่งสวดตอปูหาปังฟัวอาองPMอ้อจุดจื้อยอปูมั่วสวดเตอกุญแยกขอตือหามงจัวจอหนูจื้อกุญย้อจวนเตอศูนย์อำนวยการหาตีไถสวดตอปูปังฟัวอาองกุญย้อจวนเตอลูเสงเจ้งใหม่ดาวมงเตาจัวตุงเบอร์สุตงศูนย์จื้อเปอีอยี่ศูนย์ยี่ลูเสงเจ้งใหม่เตาเต๋อจู้ใจตีไถเต้งเหม่งสวดเตอปูหาปังฟัวอาองPMอ้อจุดจื้อไม่ยกขอเชยตือจื้อเตาใจเก๋เข็งจอใจกวดเหลาเตาลุนเต๋อตูแอฟไฟดีมาช็อตเหลาเนอจื้อหาเหลาจัวต่อเต้ช้างปัวเหลาหูเร่หูจอเหลาเต้ขยะเตกินตรงขัวบลงขัวชัวอย่างมาจื้อปุ๊เหลาจื้อรอนูตีอีลูอีลินดูมงจูนูตีไปเจ้าอีลูจื้อลินดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าจัวยอเล่งตือเหลายัวเจ้าลูจื้อเจ้าเลจู้ใจเกตเช่าจูลูนเต่าสำนักงานประชาสัมพันธ์เต่าลูเสงเจ้งใหม่ลูกงอัวอีปังดูทีมเจ้งใหม่ใช้ชัวเต้ฟัวจัวอัวกัวฟัวจวดเล้าหูจือปูมัวปังฟัวอาองสวดเลยปัวเป้าหาตาพังเก่าเต้ต้นจื้อเกเหลาช้าจูเก่าล้านไล่จั่วเจ้าเฟ่งปวนเต่าจอหาร้องคือเจ้ากุญแยลุนเต่าตัวหนึ่งเหลาวีมงช้าของหาร้องหาลุนเต่าเกเหลาล่าเหลาเต้ชื่อเซ็งยอเหลากว่ายั้งหัวกือนัวยออีลูเขาเป่ากืออัวจัวมั่วปังฟัวอาองPMอ้อจุดจื้อจอสึกแท่งกืออัวจัวอยู่มั่วจู้ชายอจึนเดยเสี่ยงจอกังมอโรคปอดอุดกั้นมะเร็งเปล่าเจหาปังฮื้อจือรงสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยท้อเจอสวดเลอช็อเหลอกว่าฟัวจัวจองจัวสวดเลอดูรู้โครงการเตาอวนนโยบายเกตหลงเปาเกอวล่าอวเต้กวดช้อมมั่วปังฟัวอาองPMอ้อจุดจื้อ
เกเชอร์ลุงเดาสำนักงานวิจัยแห่งชาติเล่งตือสังเกงโฆษณาจวนเดาสุต้องจัวสังชัวหูเต้เชอไทยเดาลู่เสียงเจ้งใหม่คือยอขอเชอมัวเก๋เป้ารูเก๋ฉีฟางนอนรอเตาชงเหงสัญญาณมงเตาเกล้ท่องเปล่าหูลู่เสียงเจ้งใหม่ยอเล่งตือสังเกงนัวหลอนงตัวเตาจวนเดาสุต้องจัวสังชัวหูเต้เชอไทยเดาลู่เสียงเจ้งใหม่จวนเดาตุงเบอร์สุต้องศูนย์จื้อเปอ้อช่างเจ้าศูนย์เจ้าหยี่หล่อชื่อศูนย์จั่วอ้อเปล่าเจ้าหยี่จื้อช่างจั่วเดาหนัวสุต้องจัวสังชัวหูเต้เฉอไทยเดาลู่เสียงจังใหม่ลู่ชื่อเหอฮาลุมงอีนูไปหาออจายังเซิงจูไปหาเถ่าชื่อเหอจื้อเต็งจูเจ้าเต็งยังจองดูไปหาเถ่าชื่อเหอเก่าช่างเต็งจูเก่าหยี่เต็งช่างเตินเดาช่างAMเป้อีเช้งเปล่าปัวช่างเจ้าเจ้ากิโลเฮิรตซ์เดาหนัวมงยอเป้ลูมงสวดเลยชอกันนงเตาย้อนซองอีจ่องหนัดจุกตีนิ่งจางสวดเล่าจัวนูวันอาทิตย์นูตีเก่าจัวลูเปล่าหลินตูชงออดเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าจัวนูนวลย่างจัวลูเจ้าลีซาเป้ตูจ้ากือกังนูนวยยอมบัวปีกีย่างจัวลูเจ้าลีซาเปล่าตูจ้ากือกังปีกียอนาจัวชงนัวยอแนงชงเดาหนัวกูยอชัวเส็งว่างจงชาตรกันจอนดูสูต้องจัวฮาลูมงเดาลู่เสียงจังใหม่ตวนซื้ออีจงน่าจะกุตีนิ่งจางสวดเล่ามาวันได้นัวช่างเติจัวสวดเล่าเตาเป้าฮาตานัวกูจัวเกาลู่ชัวเจียจัวสวดเล่าเตาหนอซื้อเอทอสวดเล่ากือเมงกังลูใช้ฮาลูนงย้อจวนเดาเพจเฟซบุ๊กทอเมสวดเล่าปังจวนนากดไลค์กดแชร์ปูจัวเพจสวทเชียงใหม่ AM อีเช้งเปล่าปัวช่างเจ้ากิโลเฮิรตซ์มาอวดจำเตาจัวเมจัวเล็งจัวตูกือลุนดูกุญย้ออัวพงยูอัวเกลูปังจวดเชิงรังดูสูต้องจัวฮาลูมงเดาลู่เสียงจังใหม่มาหวังให้เจชาฮาตาสวดเล่ยยนดูย้ออัวพงยูอัวเกเถ่าปีมงจูจัวเถ่าซาวจวนจื้อนัวตะกังลูกงเกลอเชจวนเดินดูสูต้องจัวฮาลูมงเดาลู่เสียงจังใหม่จื้อมงเตาโอจาดูโยแซงกงกะตังเจนแซงกงกะตังโนติลิงนาเลสุนิยมนแซงกงกะตังชูกะรอโจลือเจมันดูโคเตนิยมนแซงกงกะตังหูโอเลปังพ่อมังกงโชเจลูลิงนาตูนาติลิงนาเลสุนิยมลูลิงนาตูชูกะรังโจลือนาดูพ่อตงลือสิสาเตนิยมลูลิงนาตูนาหูเลยังซาซึนโชซา呀呀，咱自出在你家里的嘞帮，婆妈讲说一次动，他那咪咪可爱，你就真拉动，都真就要我讲呀，咱自出在你家里的嘞帮，
波芒公说一次动，他那摇摇哎，你就跟拉动，都真有手啊。哎，我正啊蹦啊，波芒公说带刘金能喊住我娘。花让梦呀路当对样，在自错在里站上来浪，莫还一生的呀不来帮，不忙工说还打还吵得中，咱说上刘真让哎呀。哎，我正啊帮啊，不忙工说带刘金能喊住我娘哈绕，梦呀乱说的样，咱自错在里正好来浪，莫干一生呀不来帮，不忙工说干打干吵得中，咱手上刘知错哎。哎，我正啊帮啊，不忙工说带刘金能喊住我娘等哎。哎呀呀，咱自错咱你呀那的还有么走帮不忙工说灵。那来自路他追的蹦不忙工说灵，那来自你要带还是能么子吃过，家里要三少还吃足要上山的样，咱自错咱真高。对你要爱讲都都能带个公才帮破忙工说的，刘金能喊出的我能个让头刘西山哎，我正帮破忙工说带刘那技能喊出我那他的样子，自错咱你要大的还有么走帮破忙工说灵，那来自刘他王的帮。破忙工说灵，那来自你要带。这个是能梦自吃个女要三下该吃足那那帮样，咱自错咱家讲的你要爱讲都都能给个公才帮。不忙工说带领呀技能喊出的我能个让头流心脏哎呀，咱自错咱你呀三多哈让，拉起山哎你呀三来走地拉起山哎三站地动拉起不来的帮不忙工。说灵那来自你要带样，咱自错在家你那的长路，大石城呀路样三百古董，大石浪家你那的长路，大石洞路样三百古大石梦哎呀。哎，我正样咱自错在你这三多哈让，在家里那的那的黄在的东的当着车上路样，三百古上车的人只求里头为帮不忙哦。说一柱浪真哈说一次拉动他那摇摇哎，我见你那的样咱自错在你要三多哈让，
在这里弄在地光，在地光车上洛阳，300古人浪车。tự ra chỉ cho lý thọ về bằng phó mang gọng số ý chủ lặng lên cả số ý chân là tổ thà ra min mi e chân ni nó tê rằng ra dân cho ra ni nhất ta bằng phó mang gọng số thà ý chủ lặng thiên ca số cặn chỉ tao lừa quân nhân mà chế thâu ý lừa bị nhận và tổ tình u lừa ý chân du mà ý lên để dựng để cái tổng trả lương gắn bằng phó mang gọng số trên này nó tê rằng ra dân cho ra ni nhất ta bằng phó mang gọng số tha ý chủ lặng lên cả số tổ chỉ tao nhớ con chế thâu ý lưu bị nhận ban tổ tình u lưu ý chân du mà ý lên đến gọng đến số tổng trả lừa toa tê nhớ chỉ lưu khá lặng sẽ mong ô lụng mà lên nó lên mình sẽ bằng phó mang gọng rồi chùan chữ núa yếu mỗi y sang lù bao cho lù thẳng chùa bê sốt lao tàu bao hạt chôn tàu chó mó cứ yếu tàu chén phang chùa thảo lú chai đô khua mà châu lên tàu sang núa của tàu mua cho nụ chữ cứ say chùa kế no cắn hào hú của tàu tàu tuôn thua tàu hà lê núa hà tà lú chai đô khua mà quân chữ hà tà mua canh dạng mó canh dạng chứa bacteria nữa lú lú tàu song chùa thảo lú chai đô khua mà bê yếu tàu chén phang cho món đỡ mà cho món đỡ của mua xử lý cừ tù mò lỡ plang thọ plang mà do lùn tàu cừ bên nọ tàu tê sáu mỏ cừ chữ hú tê lê hầu cừ chữ hú nó chế uo chùa bê thọ plang lỡ plang tàu yang mó chuan chữ do tù mò cừ hú hà tà lốcอาหารเป็นพิษเราสื่อเตsáuหมอคือชื่อหูเอก็นอตั้งnoเจอวดจัวก็เหลาปลางทอปลางจอsáuหมอคือเนื้อเก้าเหล่าเจกูมัวเป็นสื่อคืออวดจัวเป้มอปลางเต่าอีหยังเก่าฮะอย่างจวนจื้อยอตุมอคือหูหาตาโลกบิดเราสื่อตุมอคือเปลูปลางหยวนมอหยวนชื่อแหงมายอลุนแต่คือก็เต่าใจจอเชื้อแบคทีเรียงานลูจวนแต่เปลูเจคือยอจวนแต่เตsáuหมอเตเกลฮาวมาเป้ยัวเต่าเจงฟางอย่างจวนจื้อยอตุมอคือหูหาตาไทฟอยมาตุมอหนัวกูยอลุนแต่เกคือเต่าใจเต้กังมอเชื้อแบคทีเรียคือนิเชลยอจวนแต่เตsáuหมอเตเกลฮาวอีหยังเก่าห้าต่อสือมาตุมอไทฟอยหนัวนิยมมัวอาการเฉียบพลันเราสือเจเลมอปิเกียเจเลอวดจัวก็อวกูอวนนอมออีเจเสงชาอยู่รูปเหลาจะเลคลากแก้งมาเต้นแรงยอมมัวอาการรุนแรงเจจะเลปวดจุสาตาวอย่างมอจวนจื้อยอตุมอหูหตาอาฮิวาตากะโลงมาตุมอหนัวหนึ่งกูยอลุนแต่คือเตาใจตูเชื้ออาฮิวากางลูจวนแต่เปลูเจมาโยอวจัวเปลูเจเตาใจจอเชื้อรุนแรงมัวเป็นสื่อปวดจุสาเตาใส่เกิงเกาเลวิโยหตาเปลูเจนือยกขวดเล่ฮักขัวจอเกลือแล่มาโยหตาซื้อเต้าใจลูปังจวบเปลูเจโนเจกูโยอวจัวมัวเป็นสื่อปวดจุสาเตามาอย่างมอต่อกังเกยยอตุมอเลวูมาตุมอนัวโนเจยอจอกังมอคือยอจวนเดเลห้ามีนยวงกังลูเตาจวนเดตัวหนึ่งลูเจมายอหตาจอดเลจอมีคือนิมัวตุกังมอเลวูเดลูเข้าลูตู่ยูโนเจโยอจัวก็เตาใจตุมอนเดิงกังลูจวนเดเปลูเจมาวีเลนัวเปอยู่เตาจ่อเปจอดเลจอมีจอมงเกาวัคซีนชัวชงเอปังจวดตีไทยตุมอเลวูม
man tàu cho mò cứ cú cho lù thang núa xuân đào búa lên lùn tàu kế cứ tê sáu mò chữ hú mà vị lên tàu lú chen thuốc khoa núa bé tê sáu mò cứ bên no vừa tàu ua của hú ua của sa hay vừa bé chữ no là vừa tàu mua vũ khứ khởi che tua rong là sự cho mừng che tu yen tua rong thảo cứ vừa cho lù no nó chè mạng lên mua cho lù ua của sú em mạng lên no vì do tê thầu chè do bé chữ mua khứ mua vũ cho xong nó chè giống chúa lùn cháo của yo chùa cho tàu tê căng mò lù tàu chuan đậu bé cho sáu mò ở bên no chè bé yo tàu chạy tê căng mò kén đậu tàu mà yo tàu tí thái bé tê sáu mò tua rong hát khó cừ chén chén cân cao do ngôn quan chúa bé ó chạy tê mùngตัวเขาอู้เขานวมพังเขาอู้เขานวมมั่วเป็นสื่อหาตาเตาใจจ๋อกังหม้อเก่งๆมาหยอกก็มึงนอเช้าหมอก็มึงตัวเตเช้าเตหมอหนูเจจ๋อกังหม้อนเตาหยวนกังลูเตาจัวเปลูเจอีหยังเก่าฮะมันยุ่นจงหาตานจัวเตกว่าหูมากูหอมมัวcho lù thẳng ua kế bao lê núa chùa bế suốt lời tàu bao lê núa chia bê chào nó thao mô lời ý xông tạo lưu siêu chi lôi gió tu chân chạy chê vừa cho ca mô lê lùa tê la tê ca họ nâng yêu chê cơ cho bi tê có đá thiên yêu tàu nó tàu na xưa cha nề mua chia bê chào nó thầu lời trong thiên cha yêu khó cu chia wa lu ali nó thì ta tu khi chia yêu chỉ do tu chân sai cả xua nô hey tên là tròn nhon tròn lu xua ở bò luôn lên to xuyên nhon tròn to tròn hồ hà xua ya no xua ca xua non xua lê xua chu ca lu lê xua về đầy tê luôn nâng gió nhẹ ly cũ xưa lên hoa chế yêu chỉ mua ít tu trong gió luôn nâng khó xia nhon tròn lúc số cứ chi cho trâu đầy tê con nhỏ bên ta to chỉ
về đầy tê lu nâng giòn nhẹ li cú xưa lên hoa trên yêu chim hoa ít trong ngọn lô nâng khó xìa nhon thọ lu số cứ chi cho trâu đầy tê của con nhỏ tên ta to chỉ một cứ lo dù chỉ do tu dẫn thành chê luôn nâng của tê kia ba cầu nó tao hào chỉ cho sáng tao cái chỉ qua trâu lúc của mùa lòng cho lo chè tu lo chè trong như vậy lại tê vua khai lại sai tê lò vua khai sai nhà sai tê mi rò vì cho đại tê theo lù lia lò á qua chi sang lò qua lần nhà lần tê lần con thay nì cho trái qua nhà lò cho sợ lo lo tò mong nhớ chỉ trong vua mù khờ to tin thơ lù lia y cho lo qua tim mơ như vậy lo rong tung nhớ số và thả số lưng tờ thì lo tờ rong hoa miên đầu sư lo tờ qua nhá rõ lo than thơ nì tờ rong tu mù tòa lo rong tung nhớ số lưng thả số và tờ thì lo tờ cả mơ như ta nó miên đầu sư chỉ tờ qua nhá rõ lo than thơ to lần tư lần trong chỉ tia ra lo nguồn công lò nhớ vô thơ là trừng quan thơ từ mi xin tia tơ tha từ tu từ nhá lưu chê lo tà mua miên đầu sư chỉ tờ qua nhá rõ lo than thơ to lần tư lần trong chỉ tia mùa tu mùa khi lo nguồn công nhớ tu và lo trừng quan thơ từ mi xin tia tơ tha tiền thay từ vô lưu mi chơ tà mơ như vậy lo rong trong lo thơ tê là phò tên tu miên đầu sư chỉ tờ qua nhá rõ lo than thơ to lần tư
家街上人街上那家约可到的中马人人了。tôn chính du cha lo tờ wa nha ra la pan tha ta rong tu mu tòa la rong trong cha lo tha tê la tha ta sa mi ga sư chi tờ wa nha ra tha ta lăng tư lăng trong chi cha cha sang yang cha sang na yo mu khơ ta da trong ma răng răng mù là tôn tin ta như vậy mình cầu sư quan cầu ly dân nhớ lo chi mùa nia thế mùa chi lê qua nhớ rồi tha ta lằng tư lằng trong chi cha long cầu qua xe đường đi lo tu cầu tu đăng cầu xe cho phê tin tha lệ lệ qua in cho mi đi lo thờ cha si qua rong tin tha lệ lệ lo cho im lòng làm cho xe mình cầu sư quan cầu ly dân nhớ lo chi mùa nia thế mùa chi lê qua nha ra la than tha ta lằng tư lằng trong chi cha long cầu qua xe đường đi lo tu cầu tu đăng cầu plei cho phê tin tha lệ lệ qua in cho mi đi lo thờ cha si qua rong tin tha lệ lệ lưu sen cho cho mi thành cầu sư cha sang nó như vậy lửa tê mà tin tha lửa lẽ mà rong pa chỉ xa lửa mà rong mi tu chỉ cha chỉ xa rồi xếp lẽ cho mi kí pla wa niên na lửa chín đà tuệ xin chúa chân lo lo lư mi ra mùa chế chi lo tư wa mùa nó chi chia ra lòng ngô ngô nhá thân thi trên thế cả tu cả nhá tu xuyên thùng tha tiệt ti sự mùa niên du lo ti chi mùa ti lo tha lo lư cả tu cả nhá yo chi cả chi chữ ya tha lư ti trụ trụ tròn đoa ai yo chi cả tu minh ngày ta li thế cho mong ngờ mà đánh ca như vậy lửa tê mà tin tha lửa lẽ mà rong pa chỉ xa lửa mà rong mi tu chỉ cha chỉ xa rồi xếp lẽ cho mi kí khe wa niên na lư chín đà tuệ xin chúa chân rồi lư mi ra mùa chế chi lo tư wa mùa nó chi chia ra lòng ngô ngông nhá thân thi chế cả tu cả nhà yo tu xuyên thùng tha tiệt ti sự mùa niên du lo ti chi mùa ti khứ cho ti nọ cả tu cả nhà yo chi cả chi chữ ya tha lư ti trụ trụ tròn đoa ya yo chi cả tu minh ngày ta li thế cho mong cờ mà đây chế chế ni khi lưu nhua là sang so si rong lo nụ chế tin thơ lư lẽ mùa rong pa chi sa lu wa xe du tu chi mu ro lo pa qua lo si nọ lo pa dạy lo tay lo pa hu xe mong
จวนจื้อหนัวอยู่มัวอีจางสูมงตัวจะหลูสร้างจัวอีจงน่ะจะกึตีนิ่งจางสวดเลยเต่าเปล่าจางสูมงตัวหนัวชื่อเซ็งยอจะกึตีเซ็งมงย่างตู่สั่งจางสูหนัวยอเนี่ยกูเซ็งย่างย้อจัวรู้จอแม่ขี่เดารู้เสงเชียงใหม่ยอตู่สั่งจางสูหนัวตู่ตังชื่อเน่งยอช้าจูเซ็งย่างมัวน้องยงกืออย่างเล่นเดาจัวเจ้าเต๋อชงย้อจัวรู้จอแม่ขี่เดารู้เสงเชียงใหม่เต้าตังชื่อเน่งเหล่าจัวนูตีเก่าช่างลูกเปล่าลินดูหนัวจอกุตี้จอตุกียัวอวกขวจือจัวนูติแนงเก่าฮะแนงเก่าอีลูกเปล่าลินดูหนัวยัวจอมงฟงกังเราซื้อจอมงใจจัวนูติแนงเก่าอ้อลูกเปล่าลินดูหนัวเอทอมัวจังสูหนัวสังจัวอีจงน่ะจะกุตี้นิ่งจางสวดเล่าเจ้าเลหนัวสังจัวพ่อหลวงเสาเจาะเสียงย่างหาจอกุตีตั้งชอย้อจวนดักลูจอทุ่งหญ้าอำเภอแม่แจ่มดักลูเสียงเชียงใหม่หาจวนจื้อสั่งจัวหนูปอเสียงย่างหาจอกุตีตั้งชอย้อจวนดักลูจอบ้านพวยเหนือหาจวนจื้อจู้สื่อเสียงย่างหาจอกุตีตั้งชอย้อจวนลูจอหน้าห้องใต้หาจวนจื้อถูสื่อเสียงย่างหาจอกุตีตั้งชอยอบจวนลู่ชอปังโองหาจวนจื้อชงหรือเสียงย่างหาจอกุตีตั้งชอยอบจวนลู่ชอดอยคามจวนจื้อสวยเย้งเสียงย่างหาจอกุตีตั้งชอยอบจวนลู่ชอไปเจ้าจวนลู่เสียงต่างหาจวนจื้อพ่อหลวงจ้าเต่งเสียงย่างให้จอกุตีตั้งชอย้อจวนลู่ชอกองสางอำเภออมก๋อยดาวลู่เสียงเชียงใหม่จวนจื้อหนูเก้าเสียงย่างหาจอกุตีตั้งชอย้อจวนลู่ชอปังเกียเสมิงหาจวนจื้อพ่อหลวงรูสื่อเสียงย่างให้จอกุตีตั้งชอย้อจวนลู่ชอแม่แจ๊จวนจื้อพ่อหลวงชงเก่าเสียงย่างหาจอกุตีตั้งชอย้อจวนลู่ชอแม่ตาระอำเภอกระยานิวัฒนานดักลู่เสียงเชียงใหม่จวนจื้อปังตงเสียงย่างหาจอกุตีตั้งชอย้อจวนลู่ชอห้วยเต่ารูจวนจื้อเสียงนางเสียงย่างหาจอกุตีตั้งชอย้อจวนลู่ชอแม่เทยจวนจื้อซูปอเสียงย่างหาจอกุตีตั้งชอย้อจวนลู่ชอห้วยงูลู่เสียงต่างจวนจื้อหวังเน้งเสียงว่างฮะชาฝือเสียงว่างย้อจวนลู่ชอท่าแพสุโขทัยหาจวนจื้อสร้างจัวตูหมวกไหมเสียงว่างย้อจวนดักลู่ชอดอยปุยหาจวนจื้อสร้างจัวจอกุตีเสียงมงย่างตั้งชอจื้อตัวเล่งตึมเบคือเป้าจูตูตั้งชื่อเน่งยอชาจูเสียงย่างคือย้อจวนลู่ชอแม่ขี่ดักลู่เสียงเชียงใหม่ตัวรูปังไช้ปังลูหาจวนจื้อสร้างจัวจ๋อหมัวเว้าไฉเว้าตั้งชอจื้อตัวเล่งตึมเบหาสังจัวจนไฉจอเว้าจื้อหันไฉเว้ากืนไฉเว้าตี้ตั้งชอจื้อตัวเล่งตึมเบหาจวนจื้อสังจัวอีจงน่ะจื้อกึตีนิ่งจางตั้งชอจื้อหาเสียงมงลังก็จื้อจัวหาตาเมเป้าจูจอกึตีเสียงมงย่างย้อจัวลู่ชอแม่ขี่รอชื่อเป้าจูตูตั้งชื่อเน่งยอชาจูเสียงย่างย้อจัวลู่ชอแม่ขี่เดาลู่เสียงเชียงใหม่นุเจตวนรูปังไชปังลัวมากึตีนิ่งจางจ้องเห็นสอจัวหลอมมัวเกณฑ์ชูชามาเตเถ่าป่วยอยู่ตัวจู่เมมเบหาจู่เมลู่จอเมลู่เสียงหลอเมชอสังเลยจังจัวหาตาเมเป้าจูนุเจตวนรูปังไชปังลูมาจอกุตีจอตุกีป่วยอยู่อวกขวจือจัวนุติเนงเก่าหาเนงเก่าอีลูกเปล่าลินดูหนัวยัวเจ้ามงฟงกังเราซื้อเจ้ามงใจจัวนุติเนงเก่าอ้อลูกเปล่าลินดูหนัวตู่สั่งจังสูหนัวยอเนี่ยกูเสียงย่างย้อจัวลู่ชอแม่ขี่เดาลู่เสียงเชียงใหม่ยอตู่สั่งจังสูหนัวมัวจังสูหนัวจะลู่สั่งเลยหนัวจัวเป๊สวดเล่าเตาเป้าเลยหนัวHãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ta thì cây mà cho tao chỉ cho nó lá cứ lướt tới trời cho cô nhỏ ít khó sát cho con sát cho thấu trái nhau ua kê dễ ý rồi chỉ sai tia ít nô yếu kia để li tê yếu cho ta thì phải mà cho tao ua kê na lá cụ tua nó nhớ trâu nữ được nhớ tao để cho cho cứ lưu xe trên gió cho con cái gì cả bia ta cho mà đi cho cá lo xe tu để ta tư nấu rong đi mà cho chị chưa thở bé ý lên nhỏ ý khó lỡ che nhớ để xe chỉ để sáng trong tiền hoa ý nô sao mong người đi trở lòng về mà trở là sinh chỉ lo rong đua u chú trong chỉ là sĩ dần sĩ hư anh em quá cha ý trong là cho cứ tin nín trang suốt lần đồ núa mua băng phố á ôn PM ó chuột chư chỉnh đau đau cơn gạo lề mà suốt lần giữa tàu say chùa thực khen tua rồng ê tí thái bù chơn đau na cạc anamai hát chư tăng lên đau nuôi chè thó kế công tên đậu bé chó nè cho cứ tin nín trang suốt lần chó lỡ nó vì do hạt ta kế lỡ do ý lú học bao cứ ua chùa mua chó băng phố á ôn PM ó chuột chư cơn đau đau cơn
งเก่าเลยโยวัวจัวมั่วเก๋มอกเก่งๆจวนเต่าเปลูเจเต่ามาวีเล่นเต่านุเจจอหนูจื้อกุญย่อจัวสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยชาเลงกัวฮูเปจอน่ะจื้อกุตินิ่งจางสวดเหลอชอเหลอซื้อปังจัวเอเปสวดเหลอชาเลมั่วฟัวจัวซงลูกว่าปังเนอgiờ khử nhẹ chỉ chua giờ xí nhẹ mỗi tụi mình chọn nhẹ hay đâu giờ sau hay tiền giờ sau vợ cha có chỉ muốn cho kiến gia đình kia li có cho bé lọ ổn định cho hồng tiền tây nọ vợ cha có họ chỉ muốn cho mong cho số linh số tụ có sim bao ấy có họ cho ít xe lọ ổn định mua nhiêm rồi nu tàu rồng no tàu rồng ná mua mình mọ đó công đó bề thêm mua chuối dạ để xí vợ cha có họ cho ít xe lọ ổn định lúa chọn nhẹ ý ạ lý cú nú nó có yếu chủ kia thiết tê cả tàu ý lọ tranh đầu cú mà cú thì là yếu rồng xia nữa hỏi do có kia chỉ tàu có tranh tê chỉ tàu ý lọ có mình mà cú yếu chỉ rồng xia chỉ tàu xia đầu có kia li vậy vậy sau thì là hải trâu tụi này chọn nhẹ đó hay tiền chua tụi này của cú cho là một đầu hồn tiệt tê mà cú yếu muốn trong mông rồng ý ạ thiết sim bao xưa nè vì lý cha có họ hải lý có vậy tụi này chọn nhẹ đó thì liền bao tờ thì của hành lo đầu giờ sau hay tiền sau đó ra lý có tứ bỏ xây dựng ý tụi giờ sau địa của cha giờ chơi đa u lô li có hai tiền có muốn trong mông rồng ý dạ thì sim bao giờ đầu số lên số tụ xứ nó của cha tụ ở nhau lúc trẻ rồi rong để cúi sang đó nửa thiết cú ư từ giờ này ý dạ xứ của cha nửa họ mua nhiêm luôn nụ ở lúa họ cú họ chọn nhẹ u lô li nó mà vậy giờ sau thì liền hai trâu tụi này chọn nhẹ đó hai tiền giờ li có xã có u li cha có thì đi vô rong xía vậy tụi này chọn nhẹ đó thì liền hai trâu giờ sau hai tiền giờ có xã có cú rong xía mà có yếu chủ u có cú lúc này mua nhẹ rong ý à li tụi này mua nhẹ đó thì mà cú thì đi vô rong xía chậu xía đâu có u trâu giờ sau xã ít nhiều bia vậy giờ sau mà đi tây trâu tụi này chọn nhẹ đó hai tiền giờ có yếu có cú u có lúc này mua nhẹ rong ý à li tụi này mua nhẹ đó nó mà cú u chỉ tao nữa tiền si do cú u có tụi này mua nhẹ đó lúc này chọn nhẹ ý à li có nó có họ xả li cha có xả tiền u li nó có bùi ở chậu xía vậy tụi này chọn nhẹ đó chỉ ta sáng đầu đã chỉ li nữ chỉ đi tây kia trâu giờ sau hai tiền u li có lời rong cơ do hai tiền yếu mua nhẹ yếu chủ u có số linh số tụ mua nhẹ ý dạ tiền si yếu chọn nhẹ lo yếu chủ u có số linh số tụ chọn nhẹ ý dạ có số linh số tụ mua lúc này sim bao rồi li nó chỉ yên chậu xía lại lúc xưa hận đó chỉ giờ sau thì li xí nữ cho phẫu vợ u trâu tụi này u mua nhiêm luôn luôn đó chỉ li lọ cho nhẹ ý à li tụi này cho nhẹ lại thiệt chỉ giờ sau thì li mua tàu ô tô bà nôn dề cho lọ phai trong gỡ y lên y tu cho lọ uống gỡ luôn nè
nu thi y chế tu ninh chọn nhẹ thiên linh ga tu bà nún chế của dạy sáu muôn đỡ cho mù nún chế tàu cậu tu chế nu cho tan cho cậu tuôn chế của nu tàu lòn đỡ cho mù mua tàu ta la tàu nhẹ ninh cậu tầm lưng chế nu mua ninh cậu tầm lưng nhẹ đỡ cho mù dừa rau dừa mỏ dừa gai cho lọ của ít vừa chư sinh cá trong nu chế ninh no trồng bò dạy rồng xiết lò họ tu ninh mua nhẹ lọ cu tông gai dạy sáu tu bà nún chế đỡ cho mù nún chế tàu cậu tu ý dạ thia địa sĩ nu chua tu mù mua xứ chế nu thi đi tàu nhẹ cậu dị tầm lưng họ chối y tuôn chế chế nu ga lọ ua trong nu chế ninh noการtuนุต่อก้าเจตุนิงมัวเนี่ยเที่ยลิมัวยีตามลึงจมูกเขยเจียหอมัวเก่าตามลึงจมุนเดียออตุนิงจอหนึ่งนูนเจเจเรานอตุนิงมัวเนี่ยเที่ยลิมัวเป็นสื่อนูนเจเตาเป๊กเจ้าตูเดียชีตุนิงจ่อเนี่ยเจนูนเจเตาเก่าตูเรียกกูซื้อเที่ยชัวนูเท่าหนึ่งมูนูเตาเจรอจมูกมัวเตาเนี่ยบริจาเจนึยิ่งมัวตันชอจ่อเนี่ยเนอจมูกยัวก้าเราเจ้าหนึ่งเจนึงนอยัวจียัวชอเชี่ยเราเจ้าหนึ่งเจนึงหนาซื้อหนึ่งยิ่งจีบ้าเชี่ยจีมัวอีลูกหอบเพียให้เตียยัวเขยเนี่ยยัวเจเนี่ยยัวอลิจาก็อยู่ลู่ในที่ลิตักตองตักจะเกจ่อเนี่ยลีเจตุนิงจ่อเนี่ยเที่ยตุนิงมัวเนี่ยเนี่ยจ่อเนี่ยตุจื้อปือหยานจื้อลีนอชวนนู้จีหลงชี้หาเท่ามูจีเปเจอชงต่อตาตุนิงมัวเนี่ยจีตายยัวเตอมูนุนเจละหนึ่งมั่วเป็นสื่อเดียหรือตูมูนุนเจตหนึ่งละซื้อเจเท่าหนึ่งเคยเตาเนี่ยเจเตาเนี่ยเตาเจ้าหนึ่งที่เลี้ยงไก่เป็นวัวลาลัวหรือยันจีเทียจอเท่าเกอเจตุนิงมัวเนี่ยวัวมัวอีเราเยอะเช้าเตามัววัวจ่อเนี่ยจีชัวอียาได้จีจอการลอยยันนิงมัวเนี่ยลัวนูมัวว่ามัวเจมัวชัวยะพอตุนิงจ่อเนี่ยเจจิงจ่อเนี่ยคือนูนอนนูเทียปลัวนอปลัวลิกปูซื้ออีจงคือตีพงยือnữ chỉ chỉnh cháy hay tiề có khử tàu nhiên tàu là chờ khó chỉnh cháy giờ có chờ khử nhẹ xứ lò có chờ xí nhẹ thế giờ có chờ khử nhẹ xứ chỉ chờ xí nhẹ chỉ có有khử mù ta ít chỉ tiề xí giờ có chờ khử nhẹ thế chờ xí nhẹ chỉ có khử in đủ xứ có tê nhẹ有要đủ mù khử trâu có lại em đời nó cú dân cú bên mà đi xin chỉ đùa thọ sẽ đời nhớ rồi ý chồng nà chỉ có tin rằng suốt lâu lũ sư hở cú tư yếu tăng lâu ở trong đào cho mẹ chua lên chua tu cử mẹ lũ bắn chua trong càng đồ sự tống chua hà lũ mong đã lũ sinh chân mày luôn ru nhỏ ua phong dư ua kê thầu pi lũ chua chua thầu sao trẻ cú chuẩn giữ men bảo lên núa sư ế bê mảng cho càng lũ xương giữ lúa chuẩn đợn đồ sự tống chua hà lũ mong đã lũ sinh chân mày thầu sơn dù lũ sư hở chữ tiếng dù trao tiếng thầu dáng trong đô lũ sư hở cậu sang tiếng dù cậu dị tiếng ở trong đào nhớ rong suốt lờ trái đu nà xiong dong nì nan chua xì bé năng tí năng cha chi thông liên đại thiên khi lung chữ tu lu xì cho lòng lời chi cố lời yo chỉ cho chia lu trái lu na xiong dong nì nan chua wo bé năng tí năng tự chỉ thông liên đại o tu lu xia ta ra cho lòng lời chi cố lời yo chỉ lúa đó hoa nắng yêu lo ý lần chùa mua ý tiền yo tao bằng yo có cơ yo cho xia
我跟呀中，得要到山到家，我得我跟我着路的得家，路在路南，爸妈爸东家伊。让ta lời lo đỏ phi chia lan chúa xia tê lăng tí năng chỉ thông linh thơ tia tia thảo tư rằng lời plon bài lời nia ý chia rằng ta lời lo đỏ phi chia lan chúa xia bê lăng tí năng chỉ thông linh thơ tia tia thảo tư rằng lời plon bài lời nia ý chia thảo tua lời chê plon bài lời nia ý chiaคำบางคำคุณไม่คิดแต่พ่อแม่คิด โอ๊ยเลิกบ่นเลิกจู้จี้สักทีได้ไหมน่ารำคาญ
คำพูดรุนแรงสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดภาวะซึมเศร้าในผู้สูงอายุลูกหลานอย่างเราสามารถดูแลท่านผ่านทริคคิวใจพระในบ้านเริ่มจากงดใช้คำพูดรุนแรงหากิจกรรมทำร่วมกันมอบงานสร้างคุณค่ากอดเพิ่มพลังใจและพาไปหาหมอด้วยตัวเองรักแท้ดูแลด้วยใจให้ผู้สูงวัยสุขกายสุขใจทุกวันนะคะวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลตลอดประวัติศาสตร์ของชาติไทยพระมหากษัตริย์ไทยทรงเป็นพลังศรัทธาทรงทำนุบำรุงและอุปถัมภ์ศาสนาให้เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วยความดีงามศาสนาสอนให้คนไทยรู้จักคุณธรรมความดีและความสามัคคีช่วยประคองจิตใจในยามทุกข์เสริมพลังใจในยามเผชิญอุปสรรคเป็นรากฐานสำคัญของสังคมด้วยพระบารมีแห่งพระมหากษัตริย์และศาสนาอันเป็นที่พึ่งทางใจคือพลังศรัทธาที่ล้อมรวมคนไทยทั้งชาติสู่ความมั่นคงสงบสุขและยั่งยืนตลอดไปร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์โอบูดาจ้า โอเวอร์ชอปเปอร์ เหมือนสุงคา พ่อว่า ย้อซง โอดูธรรมา สถานีวิทยุภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยทันสมัยเชื่อถือได้แล้วพบกันที่สวทเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ปีใหม่เมืองมาแล้วจวนกู้คนกู้ทันห่วมฮดน้ำดำหัวขอปอนคนเฒ่าคนแก่แต่งกายด้วยความสุภาพเล่นน้ำอย่างมีวัฒนธรรมสืบสานประเพณีอันดีงามของล้านนาเฮาปีใหม่เมืองสุขใจปลอดภัยใส่ใจวัฒนธรรมเจ้าผู้ใช้สิทธิบัตรทองหรือบัตร30 บาทวันนี้หากต้องการย้ายหน่วยบริการประจำไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไปย้ายเองได้โดยวิธีง่ายๆผ่านระบบออนไลน์เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสปสช.หรือแอดไลน์สปสช.พิมพ์ LINE ID @NHSO เลือกเปลี่ยนหน่วยบริการและทำตามขั้นตอนแค่นี้ก็ย้ายหน่วยบริการได้แล้วแถมยังสามารถใช้สิทธิรักษาได้ทันทีสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช1330สปสช.ชวนคนไทยทุกคนทั่วประเทศใช้แอปเป๋าตังเช็คสิทธิประโยชน์รับบริการป้องกันโรคตามกลุ่มวัยเพื่อลดความเสี่ยงการเจ็บป่วยโดยเลือกเมนูกระเป๋าสุขภาพเลือกสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรคสามารถจองคิวพร้อมนัดวันและเวลาเข้ารับบริการได้ฟรีสะดวกรวดเร็วสอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช1330จังหวัดเชียงใหม่ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนงดการเผาเพื่อลดปัญหาหมอกควันและมลพิษทางอากาศจากการเผาป่าและการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรตามประกาศมาตรการสำคัญเพื่อควบคุมการเผาในพื้นที่ต่างๆโดยไม่อนุญาตให้มีการเผาใดๆทั้งสิ้นเพื่อเป็นการลดมลภาวะจากฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 พฤษภาคม 2569 หากจำเป็นสามารถลงทะเบียนขออนุมัติผ่านระบบไฟล์ดีและเบิร์นเช็คได้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกและปรับหรือทั้งจำทั้งปรับจังหวัดเชียงใหม่ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดการขยะและเศษวัสดุทางการเกษตรเพื่อลดการเผาในอนาคตและสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นในระยะยาวหากพบเห็นการเผาในพื้นที่ห้ามเผาหรือพบผู้กระทำความผิดสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่053-112-808หรือ191ตลอด24ชั่วโมง
下话我们啥子怕娘我们家多去出边娘嘛我们家吃懒来嘛是别人啊กูจะไปเซ็ง我们家我老做话家都错嘛อาทิตย์เนี่ยว่าจะว่าโลสักเนี่ย我们家ปีกว่าจะมือดัวทุกชมาอาทิตย์เนี่ยก็สักจะทุกชมางาอาทิตย์พวกกุศลจะมาควาเนี่ย PA 2.5พิลามาอาทิตย์เนี่ยว่าเราโซ่ให้โขนอยู่ในจ้าอาทิตย์เนี่ยว่าเราโซ่เฮินนาพิลามายิ่มีความเสี่ยงจะไม่คือโรคหัวใจดวงว่ามันเลยดวงนี้คือสมองเสียมาโรคปอดใกล้มางาอาทิตย์แรก我们家มาสายาสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์งาอาทิตย์เนี่ยคือเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยไงย่าวุ้ยชมาคือมาคือแต่คนแรกยี่จ้าละโคอาตุถัดสู้มีฉากขนาดมาจะมาเมื่อเขาลิบาลิมมาเป็นซาบิวงามันยี่จ้าสู้งบเนี่ยคือวชงาสำนักงานวิจัยแห่งชาติงาชาว่าบราวัฒมาปีใหม่อาทิตย์สุดตาจินชามังมันยังไงอามุสาจังหวัดเชียงใหม่ควายถึงมาปีใหม่ปากไก่ฝรั่งอ่ะที่5ที่เนี่ยของพวกควายยิงว่า5 3次ที่เนี่ยสังเกตคนอยู่ตรงนี้โฉดซึกูขวางอ่ะมาคืออาตุทัดโซดอกกับปากกับเมียนเบสพิอาลุมีโดขยันโดอาชิเปดอกสัตว์ความแบบต้มดังอาตุทัดโซบรังอาทิตย์ยาวพื้นที่หรือตัวจางงูเป็นไงก็ยาระบบไฟดีควายยิงมาอนุญาตอยู่ไม่เหรอมาคืออาตุทัดโซดอกอาทิตย์เนี่ยปีความว่าตุสองงูเป็นยังไงฝากเพื่อนยังคือกลุ่มหมายละชัวยาชัวยาโซดอกอาทิตย์บ้างงูเป็นยังมาอาตุชัวอาตุเบียพะมัวงูเป็นยังอาวุธโทแจ้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหมอกควานอาทิตย์คือฝุ่นละอองมาคือจังหวัดเชียงใหม่ยี่เบอร์โทรงูเป็นยัง053อาทิตย์นี้112808หรือจะมางูเป็นยังสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังดีปีมากทีเดียวประกาศยี่ฝรั่งอันนี้ประกาศมาก็ตะวันเลยยี่จะหลับฝรั่งสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ FM 93.25 เมกะเฮิรตซ์ผู้นำด้านข่าวสารในจังหวัดเชียงใหม่โดยเน้นการมีส่วนร่วมของภาครัฐภาคเอกชนและเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่พระเสด็จสู่แดนสวงไทยทั้งปวงน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่กรมประชาสัมพันธ์ This is a moment of profound grief for the Kingdom of Thailand. The collective voices of Radio Thailand Chiang Mai join the Thai nation in mourning the passing of our beloved Queen Martha, Her Majesty Queen Sirikit. Her life was a testament to the unwavering service, grace, and deep love for the Thai people. Our humble condolences and thoughts are with His Majesty the King, the royal family, and all the Thai people during this deeply sorrowful time. We will remember her forever. พระบารมีปกเกล้าเพื่อปวงชนชาวไทย
จากพระราชกรณียกิจนานับประการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรจากโครงการหลวงสู่การพัฒนาแหล่งน้ำส่งเสริมการศึกษาและด้านสาธารณสุขที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองและการพัฒนาอย่างยั่งยืนทุกย่างพระบาทคือการทรงงานทุกพระราชดำริคือพลังแห่งการพัฒนาเพราะประชาชนคือหัวใจของแผ่นดินร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ช่วงนี้ได้ยินคนบ่นกันเยอะเลยนะเรื่องความไม่โปร่งใสเนี่ยใช่แต่รู้ไหมล่ะว่าจริงๆแล้วพวกเราช่วยกันได้นะทำยังไงหรอเดี๋ยวนี้มีช่องทางร้องเรียนที่เข้าถึงง่ายแจ้งเบาะแสได้สะดวกมากอย่างสายด่วนปปช1205อ๋อแบบนี้ทุกคนก็มีส่วนทำให้บ้านเราดีขึ้นได้จริงๆแน่นอนการต่อต้านทุจริตจะสำเร็จได้ก็เพราะคนอย่างเราร่วมมือกันสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ภาคเหนือมีพื้นที่เผาซ้ำซากสูงถึง10ล้านไร่กว่า 90% ของไฟป่ามาจากฝีมือคนเฮาเนี่ยที่เผาเพื่อหาเห็ดหาของป่าและการเผาเศษซากพืชหลังการเก็บเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นตอสั่งข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือนาข้าวเพราะฝุ่นควันจากการเผาคือ PM 2.5 ภัยเงียบที่ทำให้อายุเฉลี่ยสั้นลงถึง1 ปีตึงปอดอุดกั้นมะเร็งหัวใจล้มเหลวและสมองเสื่อมร่วมใจคนไทยยุดเผาคืนลมหายใจสะอาดให้ลูกหลานกับโครงการจัดทำนโยบายการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อบริหารจัดการ PM 2.5 สนับสนุนโดยวช.สำนักงานการวิจัยแห่งชาติโอ้พี่มวยเจ้าดูพันล้อควันหนาแสบหูแสบตาไปหมดเจ้านี่นั่นนะช่วงนี้ต้องระวังไฟป่านะปอเช็คจุดฮอตสปอตกับค่า AQI ผ่านแอปเช็คฝุ่นถ้ามันเริ่มขึ้นสีส้มก็ว่าสีแดงแสดงว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพอันตรายละต้องใส่หน้ากาก N95 ได้แล้วก็ว่าเจอไผ่เผาขี้เง่าหรือเศษวัสดุทางการเกษตรก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยและที่สำคัญช่วงนี้ห้ามเผาเด็ดขาดแล้วถ้าฝนตกหนักๆแล้วเจ้าพี่พอจะมีวิธีสังเกตดินโคลนถล่มจะได้เจ้าก็สังเกตง่ายๆถ้าฝนตกหนักๆตลอด24ชั่วโมงน้ำในห้วยขุ่นมีสีเข้มๆมีกิ่งไม้ไหลมาพื้นดินเริ่มมีรอยแตกและปพก็แจ้งเตือนภัยพิบัติผ่านระบบเซลล์บอร์ดแคสต์จะไปรอจ้าเนอะเกี่ยมผลกลัวย้ายตี้เลยโอ้เข้าใจนะเจ้าพี่ต้องสังเกตห้วยประเมินให้เป็นจะได้รับมือตันกับภัยต่างๆนะเจ้าเนอะแน่นแล้วสาธารณภัยไม่ใช่เรื่องไกลตัวรู้ก่อนเตรียมตัวก่อนลดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ครบทุกข่าวสารชัดทุกประเด็นข่าวรอบเชียงใหม่ติดตามรับฟังได้ในรายการมองเชียงใหม่สรุปข่าวรอบสัปดาห์โดยทีมข่าวสวท.เชียงใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมองเชียงใหม่สรุปข่าวรอบสัปดาห์ค่ะเราเจอกันแบบนี้เป็นประจำในทุกวันอาทิตย์ค่ะเช้าตรู่กันเลยทีเดียว 6:10 นาทีโดยประมาณถึง 7 นาฬิกาทางสวท.เชียงใหม่ FM 93.25 เมกะเฮิรตซ์ของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะซึ่งทีมข่าวสวท.เชียงใหม่ก็จะนำเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาเล่าสู่กันฟังค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็มีข่าวสารหลากหลายประเด็นกันเลยทีเดียวค่ะรับหน้าที่ดำเนินรายการวันนี้โดยดิฉันพี่มนต์กันเดชะชัยทีมข่าวสวท.เชียงใหม่มาพร้อมกับข่าวสารหลากหลายประเด็นค่ะเราจะไปเริ่มต้นด้วยสุดสัปดาห์ค่ะทางด้านของคณะรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ติดตามในวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุข
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลตลอดประวัติศาสตร์ของชาติไทยพระมหากษัตริย์ไทยทรงเป็นพลังศรัทธาทรงทำนุบำรุงและอุปถัมภ์ศาสนาให้เป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วยความดีงามศาสนาสอนให้คนไทยรู้จักคุณธรรมความดีและความสามัคคีช่วยประคองจิตใจในยามทุกข์เสริมพลังใจในยามเผชิญอุปสรรคเป็นรากฐานสำคัญของสังคมด้วยพระบารมีแห่งพระมหากษัตริย์และศาสนาอันเป็นที่พึ่งทางใจคือพลังศรัทธาที่ล้อมรวมคนไทยทั้งชาติสู่ความมั่นคงสงบสุขและยั่งยืนตลอดไปร่วมเสริมสร้างความรักในสถาบันหลักของชาติโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์โอบูดาจ้า โอมิชเปอร์ เหมอซุงคา ข้อว่า ย้อจง ตัวดูธรรมา สถานีวิทยุภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยทันสมัยเชื่อถือได้แล้วพบกันที่สวทเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ปีใหม่เมืองมาแล้วจวนกู้คนกู้ทันห่วมฮดน้ำดำหัวขอปอนคนเฒ่าคนแก่แต่งกายด้วยความสุภาพเล่นน้ำอย่างมีวัฒนธรรมสืบสานประเพณีอันดีงามของล้านนาเฮาปีใหม่เมืองสุขใจปลอดภัยใส่ใจวัฒนธรรมเจ้าผู้ใช้สิทธิบัตรทองหรือบัตร30 บาทวันนี้หากต้องการย้ายหน่วยบริการประจำไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไปย้ายเองได้โดยวิธีง่ายๆผ่านระบบออนไลน์เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสปสช.หรือแอดไลน์สปสช.พิมพ์ LINE ID @NHSO เลือกเปลี่ยนหน่วยบริการและทำตามขั้นตอนแค่นี้ก็ย้ายหน่วยบริการได้แล้วแถมยังสามารถใช้สิทธิรักษาได้ทันทีสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช1330สปสช.ชวนคนไทยทุกคนทั่วประเทศใช้แอปเป๋าตังเช็คสิทธิประโยชน์รับบริการป้องกันโรคตามกลุ่มวัยเพื่อลดความเสี่ยงการเจ็บป่วยโดยเลือกเมนูกระเป๋าสุขภาพเลือกสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรคสามารถจองคิวพร้อมนัดวันและเวลาเข้ารับบริการได้ฟรีสะดวกรวดเร็วสอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช1330จังหวัดเชียงใหม่ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนงดการเผาเพื่อลดปัญหาหมอกควันและมลพิษทางอากาศจากการเผาป่าและการเผาเศษวัสดุทางการเกษตรตามประกาศมาตรการสำคัญเพื่อควบคุมการเผาในพื้นที่ต่างๆโดยไม่อนุญาตให้มีการเผาใดๆทั้งสิ้นเพื่อเป็นการลดมลภาวะจากฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 พฤษภาคม 2569 หากจำเป็นสามารถลงทะเบียนขออนุมัติผ่านระบบไฟล์ดีและเบิร์นเช็คได้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกและปรับหรือทั้งจำทั้งปรับจังหวัดเชียงใหม่ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดการขยะและเศษวัสดุทางการเกษตรเพื่อลดการเผาในอนาคตและสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นในระยะยาวหากพบเห็นการเผาในพื้นที่ห้ามเผาหรือพบผู้กระทำความผิดสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่ 053-112-808 หรือ 191 ตลอด 24 ชั่วโมงชาว่าพวกมาสารสุพรรณเมียงก็มันยาตัวขึ้นสุบยาเมียงมาก็มันยาเซล้านไหลมันสิเปรี้ยวงากูจะเปอร์เซ็นต์ก็มันยาเวลาสุขยาตุ้ดสมาอาทิตย์เนี่ยวันจะวันรู้สักยาก็มันยาปีกว่าจะมือดัวตุ้ดสมาอาทิตย์เนี่ยก็สักตุ้ดสมางาอาทิตย์พวกตุ้ดชาไปที่มาข้อเนี่ย PA 2.5พิลามา
อาทิตย์ยาวหลักโซ่ให้โขนอยู่ในจ้าอาทิตย์ยาวหลักโซ่เฮินนาผิดละไม้มีความเสี่ยงจะไม่คือโรคหัวใจโดนว่ามันเลยโดนนี่คือสมองเสียมาโรคปอดใกล้มางาอาทิตย์แรกงบปัญญามาสายาสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์งาอาทิตย์นี้คือเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยไงย่าวูนิชมาคือมาคือแต่คนแรกยืนจอละโคอัตุทัดโซมีฉากขนาดมาอยู่ที่มาเบอร์เขาลิปาลินมาเป็นซาบิวงามันยืนจอสูงงบปัญญาคือวชงาสำนักงานวิจัยแห่งชาติงาชาว่าบราวัฒมาปีใหม่อาทิตย์ตาจินชามองมันยังไงอามุสาจังหวัดเชียงใหม่ค่อยถึงมาปีใหม่ปากไก่ฝรั่งที่5ที่นี้ก็พวกเขายังว่า5 3次ที่นี้ซึ่งอีกคนอยู่ตรงนี้โฉดซึกคู่ขวางมาคืออาตุทัดโซดงกับปากกับเมียนเบสพิอาลุมีโดขยันโดอาชิปดงสัตว์ความแบบดิต้มแบงอาตุทัดโซบงอาทิยาวพื้นที่หรือตัวจางโง่เป็นยังก็ยาระบบไฟดีข้อนี้มาอนุญาตอยู่ไม่คือมาคืออาตุทัดโซดงอาทิยังปีความว่าตุด2เป็นยังฝากปืนยังคือกลุ่มหมายละชัวยาชัวยาโซดงอาทิแบบก็เป็นยังมาอาตุชัวอาตุเบียพะมวงโง่เป็นยังอโวโทแจ้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหมอกควานอาทิยังคือฝุ่นละอองมาคือจังหวัดเชียงใหม่ยี่เบอร์โทรโง่เป็นยัง053อาทิตย์112808หรือจะมาโง่ปัญญาสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังดีปีมากทีเดียวประกาศฝรั่งอันนี้ประกาศมาก็ตะวันเลยจะหลับฝรั่ง
มึงนี่มาทับยาลีแช่ขวาเวลาขวานี่แหละโฉมโมขวานี่เจนโมเอาลิสุงโอโดเจอตัวไปแล้วเอาลิสุงโอปากกาโกโงบัญญาทาจิ้มหมายงะปัจจุขุนวดะตำบลช้างคลางอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ที่เรียกบ้างเอาวิทยุดูจะมายีระบบยา AM ยีความถี่โงบัญญาที่ตัวลิฮาสิจะโชเฮกว่าโจญาดอลลาร์งาที่ทาวเฟซบุ๊กไลฟ์สู่จะยืดชื่อเพลงว่าสวทเชียงใหม่ AM 1476กิโลเฮิรตซ์ทีเลโบยเฟซบุ๊กทีเลหมวงเอาลิซึ่งโง่ด้วยมองมันยาหนีจีดว่าหนีขวาด้วยนั่นแหละที่ขวาที่มุล้อที่ขวาที่มุล้อมันยาหนีมุขวาหนีสามโมนั่นแหละไปโฉมมุขวาหนีเจโมนาที่เนียขวาหนีนาเนียซที่นี้เรื่องโง่ก็ลายารายการลิซึ่งโง่เนี่ยเมื่อเกิดเจ้าว่าด้วยสิ่งอาจจะว่าเมื่อเกิดเจ้ามาที่มุล้อจ่าฝรั่งหนีมุขวาหนีสามโมอาจจะว่าที่ขวาจ่าอาจจะเป็นแน่ๆตั้งพวกมาคือยาถือว่าเจ้างะอันนี้แน่ๆเป็นก็เราถือว่ามันจะชิมุกว่านี่เหมัวด้วยสิอาจจะเป็นยาช่วยชิมุกมาถือว่าชมุถือว่ายิ่งชิมุเสที่จุมุเห็นด้วยสิงะอาจจะเป็นว่ารายการลิสุงมาคือยี่เวลาจ่ามาคือที่ยี่ว่าจ่าแบบเอาชมุมแบบไงว่าว่าตื่นสุดแบบที่กระถั่วเนี่ยมาสุดๆเป็นยาคือเอารายการลิสูดมาคือความมือมาคือจวงอาจจะเป็นยาวเชื่อความว่าทาวิทยุนาจาส่วนแปะเอาทาไลฟ์สวดตีสูงเอาเชื่อความวัวบุษสุแพ้ยาลาคือทีเดีปีมากงอทีเดีกดไลค์กดแชร์ทีเยี่ยทำมาคือเชื่อความทีเดีดีนี้ช่างของเชื่อความรักคือบุโมเทศกาลสงกรานต์เลยอันจะที่ไปเป็นหลักของงานเมื่อวันบุยประเพณีว่าวันบุยญาติเพไปบ้านในช่วงงานอันนี้บ้างไม่ช่วงงานมาคือต้องกับเบียร์คืองานมาก็เดี๋ยวมากว่าเชื่อดูแลสุขภาพยังไงที่จะว่าคือมาดูก็เที่ยวบรรยายช่วงงานมาโลคือยี่กับกุยยังกับเชี่ยช่วงงานแต่ก็ต้องว่าโลคือมาอยู่มาคือบางอย่างสมองว่ามันก็จะมาคือเอาปีว่าที่ช่วงสงกรานต์งานเบียร์ไปคืองานลงมาอยู่ก็จะคือมาเตะตัวก็ได้ไงว่ากับกุญยังกับเช่นกับจับอยู่ว่าวันที่คือมาฟ้าเชื่อมาคือว่าโหยู่ว่าไงว่ายาโลเฉายี่คือที่ยาลาแบ่งเนี่ยยาลากับกุญยังกับเช่นอย่างสองงานปีคนหูย่าอย่าไปเหยียบบ้างอ่ะเอาที่มาเชื่อยังก็มาจะแบบนาจากที่ช่วงสงกรานต์ก็คือสู่ยี่อูเพื่อไงสู่โลเฉาก็คือสู่เจียงมาเสื่อไงจ้านุ่นโลจะก็จะมาเบียบก็คือสู่ยี่ลามาเปิดมาคือช้ำในช่วงไงที่บ้านมันยังไงที่มานี่มีที่นี้เส้นที่นี้ไงยิงแดงไงช่วงไงที่บ้านกับมันคือนี่คือโลคือกับกุญยังกับเช่นไงปีข้าวบุตรต่ำจังหวะปัญญาโง่เป็นยังไงมาคือที่กับกุญยังไงโลลงมาเบียนดับบ้านคือไงที่ขึ้นมาฟาชิบ้านคือมีฉาบปลลึกเงาะน้ำมันเกียร์ดงเงาะน้ำมันเบรกงาที่นี่คือออโต้ไฟหน้าไฟสูงงาที่นี่คือไฟเลี้ยวดงเงาะที่นี่ลมคว้าเสือก็ได้กับเช่นไงปีข้าวลมมาคือยี่ลมหมอกข้อสมาคือมาปลุมาคือนี่สักโคสบ้างไงปีว่าหมู่อายุเลยบ้างคือเงาะมีปลุงานกับคนยังไงที่ก็ทำมาบ้างยังว่ายี่จุดเบื่อมาคือโดยเฉพาะเจ้าจะแสดงบ้างคือวันจังกว่าบ้างมาสับเบอร์ชาจะไปเงาะคือชาเฉพาะเจ้าเบื่อมันยังคืออันตรายยังอะไรบ้างครับปีว่าเอามาเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ต่างจังหวัดกับเบียงว่าเบียงไงหัวยาพยาคือไงเอามาคือกับคนยังไงเช่นไงปีว่าหัวยามันยิ้มกว่าคือเงาะเอาปีว่าลมหนาแล้วมาคือบาสโมเงาะที่หมออยู่บ้างคือไงหมออยู่ก็จะคือกับคนยังไงเชี่ยวชาญงานมาคือถึงมาแต่แจ้งเตือนยังไงที่ยังไงจะมาแต่เชื่อเงานนี่มี
นั่นแหละคือมาปีมากเลยนะแต่เสตาจริงใช่ไหมจะมองก็ไม่ยังคือซาจือชงไงจะมาคือยังมาคือยังคือบาลาไม่ยังคือไทยเยงะมาพายังไม่ยังคือมาคือขึ้นยาเมียเชี่ยไปเฉยไงที่ยากลุ่มมิชาเชี่ยไงละโซมาข้าสุดมาคือเวลาคือกูตุยาชงไงยาเวลาในในยังมาไงที่ซาจือมาคือขึ้นยาเมียเชี่ยไทยเยบุรงไงยูที่มางไม่ยังว่าอาวุธยิมอาวุธยิโจที่ยังคืออาวุธจากกูที่อยู่ไงอาวุธเบอร์โทรศัพท์ปีข้อก็สุกว่าไลฟ์สุกว่าสุจะจะมาพบยาบ้างไงอาวุธที่อยู่อาวุธยิมข้อยังกว่าสุคอมไม่ยยินที่บุกกับมาคือไทยบริงานบางอย่างคือมีความเสี่ยงว่ามีเช่นแต่ละอย่างนี่มาถึงมางไม่ยังเฉพาะงานมาคืออาวุธคือแห่งยิงว่าวันเดือนปีเกิดไงปีข้อแต่ก็บอกว่าคือว่าเฟซบุ๊กข้อยังว่าคือออนไลน์ข้อยังคืออาวุธหลักกว่าจุดตื่นเชื่อว่าอาวุธมีตื่นเชื่อยังไงอาวุธมีมาข้ามมาหงอก็คือว่าอาวุธสุขไม่ยิงว่าอาวุธวันเดือนปีเกิดว่าอาวุธอีกข้อมูลเกิดได้ก็คือกลุ่มมิจฉาชีพก็คือส่วนยิงกับกุฏิก็คือไงอาวุธข้อมูลเต็งยังคือที่เรียกมาข้ามมาเย่งานสามมาถึงมางไม่ยังเฉพาะงานมาคืออาวุธเลขบัญชีธนาคารไงที่จะคือเอาข้อมูลที่ชื่อว่าสู่ฟิบุมแบงค์ที่ต่อมแบงค์ไงสู่ยาบริจาคผู้บาดเจ็บเป็นยังไงเอาข้อมูลเกี่ยวมาเอาเรื่องบัญชีว่ายาคอมเมนต์ว่ายี่บุกเกี่ยวมามาถ่ายยี่ไปเช่นไงเอาที่จะพยายามมันเป็นยังไงที่ซาซึมากลุ่มมิจฉาชีพก็สู่ตลอดที่เด็กก็ตัวยังไงมาอีข้อมูลจะเป็นสุดเตยยังไงว่ามาข้ามมาคือเยี่ยงว่าเจ้ากฎหมายเสมอเยี่ยงช่วงงานมันคือมีความเสี่ยงขึ้นอย่างมีหาไปเช่นไงมาคือซาซึงเอาข้อมูลส่วนตัวไม่ยังคือไงมาแล้วคือตัวถักเกิดงานที่กว่าที่ลาโซกลุ่มสาธารณสุขไงที่กลุ่มสาธารณะไงที่ฟิบูริชังไงมาคือถักคอมเมนต์ยังไงว่าโซคอมเมนต์มาคือถ่ายเยอะไงมาคืออย่างขึ้นยังไม่เช่นแต่ละอย่างงานมาคือซาซึเอาช่วยกันมาที่แต่ปีมาสุดจริงจังไงเอาที่เอาข้อมูลส่วนตัวไงที่ก็ต้องเป็นยังแบบน่าจะสูว่าไม่ใช่ที่เบอร์หัวที่ระบบออนไลน์เขาจางหัวส่วนกับตัวยังกับกูตัวยังไงทำไมข้อมูลค่าเบอร์ไงแต่นี่คือก็มาค่ามาเยอะเช่นไงมาคือมีเชื่อเบอร์ไงมีความเสี่ยงยังไงลามกของไงที่ยังไงที่มาเชื่อที่ถึงมาที่มาที่เชื่อว่าไม่ใช่ที่เอาชั่วโมงเอาชั่วโมงก็คือยี่ประโยชน์คนนี้ที่เนี่ยข้างไงช่วงไงเอาที่มาก็คือเอาชั่วโมงละปีมากไงถ้ามองมันยาวที่เรียกพยาเพิงน่าจะเพียงแต่คือที่เรียกขึ้นยามาจุนี่แหละไม่ใช่ไงก็คือเอาสมมติคือเสียจุละไม่ใช่ไงมาว่าวิธีการออกกำลังกายยังมังเอาดูแลเอาเที่ยวก็ดีกว่าเสียบางเอาสมมติบางยาได้บางไม่ไงที่เอาจักกุเสียบางยิ่งถือบางเอาจักกุเสียบางคืออะไรที่ขวางอที่นี่มา3นาทีเอาจังกูเชื่อว่าที่เชื่อบางไงที่นี่มาคือ3นาทีที่เรียกว่าเพราะว่าเชื่อว่าเป็นอย่างอื่นมาคือว่าเพราะว่านี่มันนะโรคหัวใจมาคือว่าสปัสยาที่ดีใหญ่ๆไม่ใช่ไงโรคความเสี่ยงไงโรคหัวใจมังเอาที่นี่มาคือ3นาทีจังกูเชื่อบางเอาสมมังนี่มาถึงมังเป็นอย่างไงเอาที่นี่มาที่นี่มากูกิโลกว่านี่4กิโลไงแต่มาคือที่นาคุณน่าไงเอาที่เรียกพยางงเป็นอย่างคือกว่าชมหมดก็คือเด็กก็บอกคือมีดีเชงอที่เด็กก็บอกว่าสมองเสียมาคืองอคุณนึกขึ้นมาคำคือจะยังไงยังบอกคือแต่ว่าที่นี่มาคือกูกิโลกว่านี่4กิโลงอที่นาคุณน่าไงเอาที่เรียกไปยังบอกคือเอามีดีเชมาคือที่เรียขันลาบลงที่ยังว่ามีความเสี่ยงสมองเสียมาคือยังคือที่ขึ้นมาจบลงที่ถึงบางงูเป็นยังเฉพาะไงที่มาคือที่นี่มั้งที่นี่มา3นาทีตะกูเชื่อมั้งที่นี่คือจามาคือที่นี่ตัวนี้ยังที่นี่พยายามมันยังคือว่าระบบที่บางวันมาคือยังคือโฉดสปัสยังคือที่นี่โลยไม่ใช่ไงยุความเสี่ยงแต่บางทีมาคือ3นาทีที่ยังที่จามาโดบางไงมาคือที่นี่กติไม่ใช่ไงที่นี่พยายามคือเนี่ยที่ว่าบางวันมันคือโฉดสปัสยันที่เลยใหญ่ๆไปถึงไง
artinya ti mango banyanga awo zagu chiango banyanga ti ni ma he ate te wo she ba he awo yizi mi kon ha mango e ma he nga ti leค่ะที่เรียกข้าไปชิงไงที่จะคือเอาที่ความบ่พอเอาน่าจะเป็นตัวมาคือไงเอาที่จริงนี่เลยเพราะว่าเอากระไรบ่คือเอาชิงไหนข้าบ้างงานที่มาคือเอาชั่วโมงงานบ่มาคือชิงยังชิงงานที่มาคือถึงมาปีมาสุดที่งานที่ยังไงที่มาที่ช่วงเป็นยังคือที่ถึงมาไงเอาที่เทศกาลช่วงสงกรานต์บ่คือยาตะโนถึงมาแจ้งตัวฝรั่งงานเอาฮักคือประดวงเป็นยังไงเอาไปว่าวันนี้ความมันจะบ่คืองานมาคือฮักคือจุกสุติงานั่นแต่ก็จุดที่งาที่ยังที่แบบคือเอาตัวงาเอาตัวลงมาอยู่แบบคือมีจุดที่นี่ที่งาสิบ่ได้แบบคือมันสแบบคือคือชาวชาเสด็จเจ้าเอาตัวลงมาคือชาวบ้านยี่เครื่องมาคืองอเครื่องใช้ไฟคือชาเสด็จเจ้าเอาตัวเบียร์มาเกินงานแบบคือมีความเสี่ยงงานที่ชวนชาเสด็จงานแบบคือช่วงสงกรานต์มาคือด้วยแบบงานเอามีความว่าจะแบบถิ่นหนาแบบงอนี่สัญญาแบบมาเอามาดูก็ได้เอามาให้คุยให้มีแต่กับตัวเองของงานจะมาเลยอาจจะมาเจอตัวช่างงานอาจจะเป็นยังไงเอามาซะนั่นแหละคือหมกว่าตัวว่าเงินงานที่มาเชื่อว่าจะยาดอยสเก็ตว่าจะสวยไงเอาลิสุยาหมกว่าเดี๋ยวฝรั่ง家，佛是花在为贝格拉，不是里那努他杰，不提出是家的扎萨，比和女娃叫叫的，做你是这比基督，嘿你我路没提出。佛是花在为贝格拉，不是里那努他杰，不提出是家的扎萨，比和女娃叫叫的，做你是这比基督，嘿你我路不提出，不过嘞你我。
ที่ยังไงจะมาแต่เช้าไงเอาเช้าให้ทำมาปีใหม่สุดจริงใช่เวทมันยังคือลีซ์ที่เลยยี่มาจ้าบุรุษงานไม่ควรทำงานที่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ไงเธอจะจิตสถานงานลีซ์มังโง่ไม่ยังไงยิวที่มังโง่ไม่ยังเอาอาจจะพักกันยังโง่ไม่ยังไงอาจจะปัจจัยอะไรสิเยอะไงว่ามาปุกิเงาะไม่ประมาทไม่ใช่ไงที่เรียกกันยังไม่ใช่ไงปีว่าโนโลดเงี้ยจะเทียมมาเงาะมาตัวเงี้ยแล้วมาอันตรายยังไงนึกว่าประมาทยังไงที่ว่าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุยังมาที่เรียกเผื่อหน้าบุรุษงานมาที่มาง่ะว่าจะพักกันเจ้าไม่ยังสุดที่เรียจามงะว่าปุกิยังมาไทยไม่ใช่ไงประมาทยังง่ะอาจารย์ว่าเรื่องพายุชุลเบอร์ปกิเลเบอร์งอจะอันตรายเบอร์ถ้าว่าจอดละเนี่ยยิ่งจะว่าแก้ไขเบอร์กำมองหลับสุดเบอร์พอช่วยคนเลยเบอร์โน้ฉันละมาหุ่มจุยจัวงาอะไรเบอร์งามาพักกันยังเบอร์งาที่ยังสามงานี่มาที่มังโง่เป็นยังไงอาจจะมากกว่าอาจจะมาชามาแต่ละนี่กันยังมาไทยยี่ปุ่นงาว่ายี่คือเมียสุว่าขยะโลกก็มังว่าจะมาชาดิฉันไงสุขภาพมันก็แต่ละนี่เทียมมาแต่เย่นึกว่าแต่ละพัฒน์งูเป็นยังจะสุมีเสือชีดูยังว่าขวาหนึ่งเลยก็คือจะเสียมันคือโจน่าฉันไงว่าติดเชื้อมันว่ามีเสือคือน้ำมันไงว่าจะมาชามันก็คือแต่ละนี่กันยังมาถ่ายญี่ปุ่นไงสามารถที่มังว่ามันยังคือว่าที่ว่าตุงตุกว่าจะเคยแต่ก็ถ้ากันยาปรุงที่ปลั๊กไฟมันแบงที่ยิงว่าสู้เครื่องเสียงที่เสียยิ่งคือเมียงวิธีเสียคือว่าตัวจุกว่าประเทศแต่กันยาเป็นจะแบบกันยาเป็นอันยามันกว่าตัวไปยังเป็นจะตัวไปใช้เป็นไงมันอันตรายยังเลี้ยมาถึงมังโง่ไม่ยากว่าจะกูทำมาด้วยเสียงโลคือกูเราว่าคือแต่กันยาเป็นที่ฉันปัจจุบันจะโลลามิวไซเบอร์ละจุยนางมาอันตรายยังมาลีซ์ยาที่ดีมากี่มังที่มังที่มังไม่ยันมาว่ามีความเสียมังคืออันตรายมังมีเชื่อมาถ้ากันยังไม่ใช่ไงยูติกับเดียวว่าจะกูดมอที่สี่แย่ไฟได้ดิฉันนี่อาจจะเทียกันยังมาถ่ายญี่ปุ่นนี่ก็ติกับเดียวว่าปีว่ายิ่งงานในชีวิตงานสุวรรณวิธีคืออย่างยิ่งยันเทียกันยังมาถ่ายมาจะว่าสุเครื่องเสียงตัวผลิตมาตัวไฟช่วยมาเกณฑ์สามารถเดินบางวันบางอย่างก็หลับชมยากว่าที่ใช้ยิ่งอาจจะกันยังมาถ่ายมาอย่างอันตรายยังอาจจะเอาว่าเปลี่ยนว่าจะเรียกว่าถั่วมาไงมาอาจจะนานแล้วที่ทำบางว่าอาจจะมาใช้ว่ายิ่งกันยังมาถ่ายญี่ปุ่นถ่ายช่องไปช่วงว่าจะมาใช้แบบจะแต่ละยิ่งกันยังเอาที่แบบสุดตัวเลยจะสมัยเสียเลยอาจจะสกุลดีไซน์นี่ว่าติดเชื้อมังกูดูก็มีจะเสียมาเกินน่าเชื่อไงอาจจะมาใช้ไปงานมาถือช่วงเทศกาลสงกรานต์อาจจะเป็นช่วงงานที่สงกรานต์มากับเบี้ยมากูเดี๋ยวมากวาดดูแลสุขภาพยังอาจจะว่าโลชิสุงโอเป็นยังไงmột thời sự cái sự lệ ga gặp cái tiền đó một thời số giờ bắt tiền ngô bên nhà vô lô sự tất tại nhà sinh ngày thì cái thời sinh nhung sự quên nhẹ giờ thì cái như thì cái đó vô phụ kiện bây cái bê sự bây giờ cũng rồi bây giờ ngồi đó số đó duyệt lô hồ bay bắt phổ bên ngày mà anh ta lại yang mà làm mà làm gì thì giờ thì vô chuyên thế sự càng sung cái bên ngày vô đôi nhỉยี่นี่โลชั่นมันกลุ่มอะไรส่งส่วนยาสุดช่วงทำมาสุดช่างอันนี้เป็นยังไงที่ช่วงสื่อนี่ข้อนี้สุดสวยยังไงมาอะไรพวกกับเบียก็ยังไงว่าเปลี่ยนยังไงอันนี้คือมาคนเดียวมากกว่าเสียโลชั่นสุดยังไงโลชั่นเป็นยังคือนี่มาแต่สิ่งนี้คือโลชั่นไงจ้าวันนี้มาชิบโซเต้เซ่เป็นคือโซเต้กดเต้คือว่าใจลอยเป็นจ้าทอความมาเปียวมาคือจะเดือดความสักแค่เพื่อมาเปียวงานช่วงงานเพื่อมาประกาศเบี้ยไงเอาโลชิสเบอร์ไงหนวดแต่จ้างว่าเอานี่มาขัดละโคงเอามากะคนนั้นมากะที่จ้าโคงกะกีละโคช่วงไงเอาที่รัดสุ่มอย่างก็บ้างมาคือสางคือสาเบอร์ไงอาจารย์หนูสายยืดสาเบอร์ยืดนี่มันไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนความจะฟูดความเบอร์ไงที่มาคือหมอกับเบี้ย
มาเฮงาจ้ามาเฮเอาเชียร์เสร็จไปเฮงาเมื่อที่กิจมาเชียงมาเปียงาอาจจะเปิดช่วงเทศกาลสงกรานต์เฮงามาเล่นตัวกับเบียร์เฮงาไปเปียงยังว่ากับเบียร์ยังอาทิตย์นี้คือเอามากดเดียวมากกว่าเชียงอาทิตย์นี้คือแล้วก็เยอะครับจ้าจะมาคืออันมาคือยายเจียวมาเฮงาเอาอยู่หมดซะบ่อิสุบ่แต่โดยไทยเองว่าเอาเป็นภาษาจีนเอาปฏิรูปจะพิลิบควายเหี้ยความมือสามารถมาจงหลัดสมยกหลัดสมจันจะซื้อผ้าพิลุงจะหลัดสกว่าสู้ข้าสู้ยิมาข้าสู้พัชจิสู้เลี้ยชิงจะกว่าสู้หลัดสู้มาข้าสู้พัชจิสู้มาเลี้ยงแล้วก็เอาจะมาไม่ผิดพามาอยู่จะงาวันนี้กว่าสัตย์จะกว่างาทมาปีมาเชียงงามอาทิตย์แบงนี่มีนะถึงร้อนนับปีมาคืออาทิตย์เรียนโดยเฉพาะไว้ไปเส้นนั่นไงสมมติว่านี่คือเจมว่าคือถือว่าหมดแล้วกว่างาในเมลรายการดิสมุประกาศกุศลจิมใหม่งาสวทเชียงใหม่ AM 14.6หัวโดยอย่างเอาไว้เฉพาะท่าเราวิทยุนายาโซไลฟ์สวัสดีสุดแล้วคือบุโมงนั่นแหละคือโดยชิซามางผู้จะชิซาว่ากันเนี่ยว่าจริงอาทิตย์นี้แล้วกวนเยอะทีนี้กันเนี่ยคือด้วยเปิดเปลี่ยนยี่ห้อควายยี่กุ้ยจีของอาจจะคือที่ความหมดแล้วความข้าสวัสดีครับนูนิมาจานินูเตนินุคุทิสุอาเมดานินูเตนิเนมิอาเมียนินามินูนิคุเทียมากาเนสติโลวานินุสุBiami, nuni majami, nutani nusu amyadwani, nutani nami, amyani nami, nuni kutimawa budu wajago dia.
ายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมถอดบทเรียนการทำงานในพื้นที่อำเภอเชียงดาวดึงชุมชนร่วมเป็นเครือข่ายดูแลผืนป่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสั่งกำชับทุกจังหวัดบังคับใช้กฎหมายห้ามเผาอย่างเด็ดขาดทางการอิหร่านประกาศปิดช่องแคบฮอร์มุซอีกครั้งโดยเรือทุกลำที่แล่นผ่านจะตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีธนภัทร นิติบวรพักคว้าเหรียญทองแดงปิดท้ายให้กับทีมเทควันโดไทยในการแข่งขันเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์โลกต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดตัวเชียงดาวโมเดลดึงชุมชนร่วมเป็นเครือข่ายดูแลผืนป่าด้านกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเปิดตัวห้องปลอดฝุ่นครบวงจรนวัตกรรมฝีมือนักวิจัยไทยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อช่วยกลุ่มเปราะบางในภาวะวิกฤต PM 2.5 พื้นที่ภาคเหนืออย่างเป็นรูปธรรมนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวถึงการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันอย่างใกล้ชิดในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้ว่ามีเป้าหมายสำคัญในการยกระดับมาตรการป้องกันไฟป่าให้เป็นรูปธรรมโดยมอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดถอดบทเรียนการทำงานในพื้นที่อำเภอเชียงดาวพัฒนาเป็นเชียงดาวโมเดลเพื่อเป็นต้นแบบการจัดการป่าไม้อย่างยั่งยืนซึ่งหัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนจากการสั่งการเป็นการทำงานร่วมกับเครือข่ายชุมชน34หมู่บ้านเพื่อสร้างจิตสำนึกและความรู้สึกหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในใจคนในพื้นที่โดยเน้น3มาตรการหลักคือการบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยการชิงเผาแบบควบคุมตามหลักวิชาการการสร้างแรงจูงใจผ่านระบบเงินรางวัลหมู่บ้านปลอดเผาการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ลักลอบเผาป่าอย่างจริงจังด้านนายยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนำคณะลงพื้นที่เปิดตัวและเดินเครื่องติดตั้งห้องปลอดฝุ่นครบวงจรนวัตกรรมฝีมือนักวิจัยไทยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อช่วยกลุ่มเปราะบางในภาคเหนือสู้วิกฤต PM 2.5 อย่างเป็นรูปธรรมกล่าวว่ารัฐบาลพร้อมเดินหน้า2แนวทางคู่ขนานคือระยะสั้นนำเทคโนโลยีฝีมือคนไทยมาแก้ปัญหาให้คนไทยในราคาประหยัดระยะยาวจะเดินหน้านำดิฟเทคมาใช้สืบค้นต้นตอของปัญหาฝุ่นอย่างแท้จริงพัฒนาระบบตรวจจับไฟป่าแบบเรียลไทม์ตั้งเป้าให้ใช้งานได้จริงภายใน1 ปีขณะที่นายนิกร โสมกลางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวด้วยว่าการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 เป็นนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงที่ต้องเร่งคุ้มครองกลุ่มเปราะบางทั้งเด็กเล็กผู้สูงอายุและคนพิการผ่านการขยายผลห้องปลอดฝุ่นในสถานสงเคราะห์ต่างๆทั่วประเทศโดยเฉพาะใน8จังหวัดภาคเหนือที่มีความต้องการเร่งด่วนหรือควิกวินรวม83แห่งซึ่งจะบูรณาการร่วมกับกระทรวงอว.เพื่อนำนวัตกรรมมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยพร้อมจัดทีมหน่วยเคลื่อนที่เร็วลงพื้นที่ห่างไกลรวมทั้งยังมีแผนขยายผลให้ครอบคลุมกลุ่มเปราะบางกว่า 2,300,000 คนใน17จังหวัดภาคเหนือเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนปิยาพันธ์ยังเทียนรายงานรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรเร่งปฏิบัติการฝนหลวงบรรเทาปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในจังหวัดเชียงรายเพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนนางสาวปิยรัตน์ ติยะไพรัตน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าได้ประชุมติดตามการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายร่วมกับหน่วยงานส่วนท้องถิ่นและได้ประสานไปยังกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเพื่อทำฝนหลวงและดัดแปลสภาพอากาศบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองในพื้นที่จังหวัดเชียงรายหากสภาพอากาศเป็นไปตามเงื่อนไขประกอบกับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าในวันนี้ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจะมีกระแสลมที่จะช่วยพัดฝุ่นละอองในอากาศออกไปทางทิศตะวันออกและวันที่ 24-25 เมษายนจะมีปริมาณความชื้นสัมผัสสูงเพียงพอให้เกิดฝนตกกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสั่งกำชับทุกจังหวัดบังคับใช้กฎหมายห้ามเผาอย่างเด็ดขาดนายชัยรัตน์ แก้วเพียงเพ็ญรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.เปิดเผยว่าสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 พื้นที่ภาคเหนือสูงถึง264ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรสูงที่สุดในรอบ5ปีสาเหตุหลักมาจากสภาพอากาศแห้งแล้งและจุดความร้อนกว่า 3,000 จุดในเขตป่าอนุรักษ์และป่าสงวนประกอบกับปัจจัยฝุ่นควันข้ามพรมแดนและการระบายอากาศต่ำ
ล่าสุดปภ.สั่งกำชับทุกจังหวัดบังคับใช้กฎหมายควบคุมการเผาอย่างเด็ดขาดพร้อมระดมเจ้าหน้าที่ชุดเผชิญสถานการณ์วิกฤตและเครื่องจักรกลสาธารณภัยเข้าสนับสนุนการดับไฟป่าตลอด 24 ชั่วโมงกรมการขนส่งทางบกประกาศขยายเวลาลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการขนส่งที่ใช้น้ำมันดีเซลหรือเบนซินเพื่อบรรเทาผลกระทบจากวิกฤตราคาน้ำมันและลดภาระค่าครองชีพประชาชนถึงวันที่ 24 เมษายนนี้นายสรพงษ์ไพฑูรย์พงษ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่าหลังจากกรมการขนส่งทางบกเปิดให้ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าและผู้โดยสารที่ใช้เชื้อเพลิงน้ำมันเป็นหลักลงทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการขนส่งตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมามีผู้สนใจเข้าระบบเป็นจำนวนมากกว่า 26,000 รายยานพาหนะรวม 116,000 คันเพื่ออำนวยความสะดวกและป้องกันการตกหล่นจึงขยายเวลาลงทะเบียนออกไปจนถึงวันที่ 24 เมษายนนี้ไม่เว้นวันหยุดราชการทั้งนี้ผู้ประกอบการที่มีสิทธิ์สามารถลงทะเบียนผ่านระบบ DLT พร้อมซัพพอร์ตได้2ช่องทางได้แก่ช่องทางออนไลน์ที่เว็บไซต์กรมการขนส่งทางบก tss.dlt.go.th ตลอด 24 ชั่วโมงและเดินทางยื่นเอกสารด้วยตนเองส่วนกลางณอาคาร 3 ชั้น 1 กรมการขนส่งทางบกจตุจักรและส่วนภูมิภาคยื่นได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทุกแห่งทั่วประเทศสำหรับระยะเวลาช่วยเหลือครอบคลุมการดำเนินงาน 42 วันเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้โดยการจ่ายเงินตามสัดส่วนการให้บริการจริงผ่านระบบพร้อมเพย์ด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าสาเหตุที่ต้องเร่งช่วยเหลือผู้ประกอบการขนส่งที่ใช้น้ำมันก่อนเนื่องจากราคาน้ำมันมีความผันผวนและปรับตัวสูงขึ้นมากหากไม่เร่งดูแลอาจทำให้ผู้ประกอบการต้องปรับขึ้นค่าโดยสารและค่าขนส่งพร้อมย้ำว่าภาครัฐจะตรวจสอบคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ก่อนส่งข้อมูลให้กระทรวงการคลังดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้ประกอบการที่ผ่านเงื่อนไขโดยตรงเราก็อาจจะขยายเวลาไปอีก5วันก็อาจจะถึงวันที่ 24โดยที่เงินที่สนับสนุนเนี่ยในบางหมวดบางประเภทคือระยะเวลาโครงการมัน42 วันแต่พอถ้าเกิดว่าลงทะเบียนล่าช้าเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการได้สิทธิ์ตามส่วนคือยิ่งลงทะเบียนช้าจำนวนวันในการรับเงินก็จะลดลงขณะที่นางสาวแนนบุญธิดาสมชัยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE เปิดเผยว่ากระทรวง DE เตรียมเจรจากับผู้ประกอบการแพลตฟอร์มต่างชาติเกี่ยวกับการลดค่า GP หรือ Gross Profit ซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมส่วนแบ่งยอดขายที่ร้านค้าต้องจ่ายให้แพลตฟอร์ม Delivery และค่าขนส่งเพื่อรักษาประโยชน์ด้านค่าครองชีพของประชาชนรวมทั้งยังมีแผนจะแก้ไขกฎหมายเพื่อควบคุมราคาขนส่งให้เป็นธรรมและเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคมีสิทธิ์เลือกผู้ให้บริการขนส่งได้เองโดยได้กำชับให้สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เร่งดำเนินการในส่วนนี้รัฐบาลเปิดตัวโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยคนละครึ่งวงเงิน 30,000 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรลดต้นทุนซื้อปุ๋ยเพื่อยกระดับเกษตรกรไทยนางสาวรัชดาธนาดิเรกโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการบรรเทาผลกระทบเกษตรกรรายย่อยผ่านโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยคนละครึ่งของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.วงเงินรวม 30,000 ล้านบาทเพื่อสนับสนุนการจัดซื้อปุ๋ยและปัจจัยการผลิตท่ามกลางราคาที่ผันผวนในตลาดโลกมาตรการนี้รัฐบาลจะช่วยชำระดอกเบี้ย3%ต่อปีทำให้เกษตรกรจ่ายดอกเบี้ยเพียง3%วงเงินกู้สูงสุดรายละไม่เกิน 100,000 บาทระยะเวลา12 เดือนนับถัดจากวันรับเงินกู้และไม่เกินวันที่30 เมษายน 2572 โดยผู้เข้าร่วมโครงการต้องผ่านการอบรมพัฒนาทักษะการบริหารจัดการต้นทุนและจัดซื้อปุ๋ยหรือเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับการรองรับผ่านสถาบันเกษตรกรที่กำหนดเพื่อยกระดับสู่เกษตรแม่นยำและยั่งยืนทั้งนี้เกษตรกรผู้กู้ต้องชำระคืนหนี้ผ่านบัญชีธนาคารธกส.ตามระยะเวลาที่กำหนดผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศวาสนาตระเกตรายงานกรมการค้าภายในยืนยันบริหารจัดการปาล์มน้ำมันทั้งระบบอย่างสมดุลส่งออกตามกรอบที่กำหนดควบคู่กับการดูแลราคาให้มีเสถียรภาพไม่ให้กระทบรายได้ของเกษตรกรนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยถึงแนวทางการบริหารจัดการน้ำมันปาล์มของประเทศว่า
กรมการค้าภายในยังคงยึดหลักการบริหารสมดุลทั้งระบบ เพื่อให้มีปริมาณน้ำมันปาล์มเพียงพอต่อการบริโภคในประเทศควบคู่ไปกับการรักษาเสถียรภาพราคาและรายได้ของเกษตรกรโดยคณะอนุกรรมการบริหารสมดุลน้ำมันปาล์มได้กำหนดกรอบการส่งออกไว้ที่ 200,000 ตันพร้อมจัดสรรสำหรับการบริโภคในประเทศ 125,000 ตันและการใช้ในภาคพลังงานเพื่อผลิตไบโอดีเซล B7 และ B20 อีกประมาณ 120,000 ถึง 140,000 ตันซึ่งสอดคล้องกับปริมาณผลผลิตในฤดูกาลปัจจุบันมีผู้ส่งออกยื่นขออนุญาตส่งออกแล้ว 120,000 ตันซึ่งทางกรมได้อนุมัติทั้งหมดเนื่องจากยังอยู่ในกรอบที่กำหนดและจะติดตามสถานการณ์สต็อกอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันผลกระทบต่อราคาและภาวะขาดแคลนในประเทศพร้อมย้ำจุดยืนในการดูแลเกษตรกรอย่างใกล้ชิดด้วยการรักษาระดับราคาน้ำมันปาล์มดิบในประเทศให้อยู่ที่ประมาณ40 บาทต่อกิโลกรัมแม้ตลาดโลกจะมีแนวโน้มลดลงควบคู่กับการกำชับโรงงานสกัดและลานเทให้รับซื้ออย่างเป็นธรรมรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหารือทวิภาคีกับประธานธนาคารโลกขับเคลื่อนโครงการคาร์บอนซิตี้โปรเจกต์เปลี่ยนผ่านประเทศสู่การใช้พลังงานสะอาดและเศรษฐกิจสีเขียวเมื่อวันที่16 เมษายนที่ผ่านมานายเอกนิติทันประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังร่วมหารือทวิภาคีกับนายอาเจบังกาประธานธนาคารโลกในระหว่างการประชุมสภาผู้ว่าการธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศที่กรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกาซึ่งทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนมุมมองในประเด็นที่มีนัยสำคัญต่อทิศทางความร่วมมือระหว่างไทยและธนาคารโลกในระยะต่อไปรวมทั้งหารือเกี่ยวกับกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและธนาคารโลกในโครงการสำคัญ Low Carbon City Project ซึ่งจะมีบทบาทในการเปลี่ยนผ่านการใช้พลังงานสะอาดและเศรษฐกิจสีเขียวและการเข้าถึงบริการทางการเงินผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลทั้งนี้ประธานธนาคารโลกได้กล่าวชื่นชมประเทศที่มีรูปธรรมในการนำดิจิทัลไฟแนนซ์และ AI เข้ามายกระดับทักษะและคุณภาพชีวิตของประชาชนนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังหารือเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมประจำปีสภาผู้ว่าการกองทุนการเงินระหว่างประเทศและกลุ่มธนาคารโลกปี 2569 วันที่ 12-18 ตุลาคมนี้ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งจะเป็นโอกาสสำคัญในการนำเสนอโมเดลการพัฒนาของไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สู่สายตาโลกการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้มีอุบัติเหตุบนโครงข่ายคมนาคมลดลง16%และประชาชนให้ความสนใจใช้บริการระบบรางมีสัดส่วนสูงสุดถึง45%ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยคมนาคมรายงานข้อมูลการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2569 ระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 17 เมษายนรวม 8 วันพบว่ามีประชาชนเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะรวมกว่า 20 ล้านคนโดยระบบรางมีสัดส่วนผู้ใช้บริการสูงสุดถึง45%สำหรับการจราจรเข้าออกกรุงเทพมหานครบนทางหลวงสายหลัก12เส้นทางมีปริมาณรถกว่า 7,700,000 คันเพิ่มขึ้น1.04%เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาด้านสถิติอุบัติเหตุบนโครงข่ายคมนาคมสะสม8วันเกิดอุบัติเหตุรวม 1,308 ครั้งลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว16%สาเหตุหลักยังคงมาจากการขับรถเร็วเกินกำหนดยานพาหนะที่เกิดเหตุสูงสุดคือรถปิกอัพรถบรรทุก4ล้ออย่างไรก็ตามแม้เทศกาลจะสิ้นสุดลงแล้วกระทรวงคมนาคมยังคงเดินหน้าแผนอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยต่อเนื่องไปจนถึงวันนี้เพื่อให้ประชาชนเดินทางถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพแสนอาลัยสมเด็จพระพันปีหลวงไทยทั้งปวงหมองหม่นก่นร่ำให้พระผู้เสด็จสู่ฟ้าสวรรคาลัยแนบดวงใจตามพระบาททุกชาติภพปวงประชาน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ภัยคุกคามข้ามแดนไม่หยุดอยู่แค่พรมแดนของประเทศทั้งอาชญากรรมไซเบอร์การลักลอบค้ามนุษย์และยาเสพติดประชาคมอาเซียนจึงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดแลกเปลี่ยนข้อมูลเสริมสร้างความมั่นคงและปกป้องประชาชนประเทศไทยพ
ร้อมเป็นส่วนหนึ่งของพลังความร่วมมือในภูมิภาคอาเซียน อาเซียนเข้มแข็งร่วมแรงต้านภัยข้ามแดนเพื่อความปลอดภัยของประชาคมอาเซียน 7:15 นาทีรับฟังข่าวต่างประเทศครับกองบัญชาการกลางทหารของอิหร่านออกแถลงการเมื่อวันนี้ที่ประกาศปิดช่องแคบฮอร์มุซอีกครั้งเพื่อตอบโต้ต่อกรณีที่สหรัฐยังคงปิดล้อมทางทะเลบริเวณช่องแคบฮอร์มุซและปิดกั้นท่าเรือทุกแห่งของอิหร่านขณะที่กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านเตือนว่าความพยายามใดๆที่จะผ่านช่องแคบแห่งนี้จะถือเป็นการร่วมมือกับศัตรูและเรือทุกลำที่ละเมิดคำสั่งจะตกเป็นเป้าหมายโจมตีด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐกล่าวว่าสหรัฐและอิหร่านใกล้จะบรรลุข้อตกลงร่วมกันแล้วและการเจรจายังเป็นไปในทิศทางที่ดีพร้อมยืนยันว่าอิหร่านไม่สามารถข่มขู่สหรัฐได้ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังสหรัฐยังคงยืนยันที่จะปิดล้อมทางทะเลต่อไปจนกว่าสหรัฐและอิหร่านจะสามารถบรรลุข้อตกลงสันติภาพเพื่อยุติสงครามในตะวันออกกลางได้กระทรวงการต่างประเทศอินเดียรายงานว่านายวิกรมมีศรีปลัดกระทรวงการต่างประเทศอินเดียเรียกตัวเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำอินเดียเข้าพบเพื่อแสดงความกังวลจากกรณีที่เรือของอินเดียจำนวน2 ลำถูกกองทัพเรือเซปาของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านยิงปืนข่มขู่ให้แล่นออกจากช่องแคบฮอร์มุซไปทางทิศตะวันตกเมื่อวานนี้พร้อมเรียกร้องให้อิหร่านกลับมาอำนวยความสะดวกให้แก่เรือที่มีจุดหมายปลายทางมายังอินเดียที่ต้องการแล่นผ่านช่องแคบแห่งนี้โดยเร็วที่สุดทั้งนี้อิหร่านดำเนินการปิดช่องแคบฮอร์มุซอีกครั้งหลังจากกลับมาเปิดเมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาเพื่อตอบโต้จากการที่สหรัฐปิดล้อมทางทะเลบริเวณช่องแคบดังกล่าวต่อท่าเรือทุกแห่งของอิหร่านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสเปิดเผยผ่านเครือข่ายสื่อสังคมออนไลน์ X ที่ระบุว่าเกิดเหตุโจมตีต่อกองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในเลบานอนหรือยูนิฟิลในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนเมื่อวันนี้ส่งผลให้ทหารรักษาสันติภาพของฝรั่งเศสเสียชีวิต1 นายและบาดเจ็บอีก3 นายโดยประธานาธิบดีมาครงอ้างว่าการโจมตีนี้เป็นฝีมือของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำดังกล่าวด้านกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ออกแถลงการปฏิเสธต่อถ้อยแถลงดังกล่าวพร้อมเรียกร้องให้ใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจและระบุตัวผู้รับผิดชอบจนกว่าจะได้ผลการสอบสวนต่อเหตุการณ์ดังกล่าวจากกองทัพเลบานอนทั้งนี้นับตั้งแต่สงครามระหว่างสหรัฐอิสราเอลและอิหร่านปะทุขึ้นเมื่อวันที่28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีทหารของฝรั่งเศสเสียชีวิตแล้วอย่างน้อย2 นายนางโซเฟียคาวทอปหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการด้านมนุษยธรรมขององค์การเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในนครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์ที่ระบุว่านับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2566 ถึงเดือนธันวาคมปี 2568 มีสตรีและเด็กผู้หญิงชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตมากกว่า 38,000 รายจากปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลนางคันทอบกล่าวเพิ่มเติมว่าความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานยังทำให้สตรีและเด็กผู้หญิงมากกว่า 500,000 คนไม่สามารถเข้าถึงบริการที่จำเป็นขั้นพื้นฐานอาทิการดูแลสุขภาพการดูแลก่อนและหลังคลอดรวมถึงการจัดการโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งนี้นับตั้งแต่ที่มีการหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วยังมีเด็กชาวปาเลสไตน์อย่างน้อย214 รายเสียชีวิตรวมถึงสตรีและเด็กผู้หญิงประมาณ1 ล้านคนต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะการแข่งขันเทควันโดเยาวชนชิงแชมป์โลก 2026 ที่กรุงทัชเคนต์ประเทศอุซเบกิสถานวันสุดท้ายในรุ่น 51 กิโลกรัมชายรอบรองชนะเลิศธนภัทร นิธิต บวรภักดิ์ดีกรีเหรียญทองศึกยุวชนชิงแชมป์เอเชียปีที่ผ่านมาและเหรียญทองแดงยุวชนชิงแชมป์โลกแพ้ให้กับอาซาดเบกซามันดารอฟจอมเตะเจ้าถิ่น0-2 ยก3-5 และ4-4แต่คะแนนเทคนิคของธนภัทรทำได้น้อยกว่าส่งผลให้ธนภัทรพลาดเข้าชิงชนะเลิศคว้าเหรียญทองแดงมาครองทั้งนี้ผลงานทีมเทควันโดไทยคว้ามาได้1 เหรียญทองจากกันบุษกรพิชัยสงครามในรุ่น 45 กิโลกรัมชายและ1 เหรียญทองแดงจากธนภัทร นิธิต บวรภักดิ์ในรุ่น 51 กิโลกรัมชายความเคลื่อนไหวของทัพเทคบอลทีมชาติไทยชุดลุยศึกเอเชียนบีชเกมครั้งที่ 6 ที่เมืองซานย่าประเทศจีนระหว่างวันที่ 22-30 เมษายนนี้นำโดยผู้เล่นดีกรีแชมป์โลกจุฑาทิพย์ กันทธงสุภาวดีวงคำจันทร์พักพงษ์เดชเจริญสรศักดิ์เทาสิริและจีรติจันเลียงล่า3 เหรียญทองจาก3 ประเภทที่มีการแข่งขันได้แก่คู่ชายคู่หญิงและคู่ผสม
โค้ชโจ้สมศักดิ์ดวงเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนเทคบอลทีมชาติไทยเปิดเผยว่าศักยภาพของผู้เล่นไทยถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าของทวีปและระดับโลกอย่างไรก็ตามยังมีสิ่งที่ทีมและผู้เล่นต้องปรับกันอยู่เพราะแมตช์นี้เป็นการแข่งขันบนชายหาดดังนั้นนักกีฬาต้องเพิ่มความแน่นอนในการเล่นบนพื้นทรายซึ่งหลังจากฝึกซ้อมมากกว่า1 เดือนนักกีฬาปรับตัวกับการเล่นบนพื้นทรายได้ค่อนข้างดีซึ่งการแข่งขันบนพื้นทรายจะต้องใช้แรงมากกว่าปกติแต่ทีมได้เน้นให้มีการปรับและเสริมในจุดนี้พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาผู้ตัดสินกีฬาจักรยานประจำปี 2569 ที่ห้องประชุมอาคารสำนักงานส่วนกีฬากมลโดยมีผู้ตัดสินกีฬาจักรยานทุกระดับเข้าร่วมสัมมนากว่า60 คนและมีวิทยากรที่เป็นผู้ตัดสินนานาชาติของสหพันธ์จักรยานนานาชาติประกอบด้วยนายณัฐพงษ์โลหิตนาวีในประเภทลู่และถนนนายขัตติยะศรีโสดาในประเภท BMX และเสือภูเขามาให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรมทั้งนี้เพื่อพัฒนาขีดความสามารถและทำความเข้าใจกับกติกากีฬาจักรยานที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทุกปีพร้อมวางนโยบายต่อยอดผู้ตัดสินจากผู้ตัดสินระดับชาติขึ้นไปสู่ผู้ตัดสินระดับชาติขั้นสูงและสู่ระดับนานาชาติให้เพิ่มมากขึ้นปุริมพัฒน์สอนการรายงานต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่10ประเทศไทยตอนบนจะยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกซึ่งมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฝนตกหนักรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เนื่องจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและอ่าวไทยตอนบนในขณะที่บริเวณประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง120ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุด 34-32 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง140ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหาร101มหาสารคามยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียสภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง120ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีนครสวรรค์อ่างทองนครปฐมและสมุทรสาครอุณหภูมิสูงสุด 32-39 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง140ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 32-39 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง120ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และชุมพรอุณหภูมิสูงสุด 34-39 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง120ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาและสตูลอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง120ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 5:33 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 16 เซนติเมตรและเวลา 19:57 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 28 เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 1:30 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง2 เซนติเมตรและเวลา 14:07 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง71 เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:36 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:32 นาที 1 นาทีกับกปท.ขับรถช่วงเทศกาลมักมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงกว่าปกติโดยเฉพาะการขับรถในช่วงกลางคืนช่วงพลบค่ำหรือเช้ามืดยังมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากกว่ากลางวันเนื่องจากประสิทธิภาพในการมองเห็นลดลงหรือผู้ขับขี่มักมีการง่วงและอ่อนล้ามากกว่ากลางวันซึ่งอาจส่งผลให้มีปฏิกิริยาตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินช้ากว่าปกติเพื่อความปลอดภัยผู้ขับขี่ควรใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับสภาพเส้นทางและสัมพันธ์กับระยะในการมองเห็นเพื่อจะได้หยุดรถทันเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นไฟสูงหน้ารถจะส่องได้ไกล100 เมตรส่วนไฟต่ำจะมองเห็นสิ่งกีดขวางได้ชัดเจนไม่เกิน40 เมตรดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในการขับรถเวลากลางคืนควรใช้ความเร็วให้สัมพันธ์กับระยะไฟหน้ารถที่สามารถมองเห็นได้ค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าขุนคลังแก้วขุนคลังแก้วหรือที่ตามไตรภูมิกถาพระราชนิพนธ์ของพระเจ้าลิไทยในสมัยสุโขทัยเรียกว่าขุนพระคลังแก้วหรือขหาปฏิรัตนะเป็นหนึ่งในสมบัติคู่บารมีที่มีค่ายิ่งของพระเจ้าจักรพรรดิเมื่อบังเกิดมีพระเจ้าจักรพรรดิขึ้นในโลกพระองค์จะทำพิธีบำเพ็ญบุญกุศลทำทานรักษาศีลและรำพึงถึงผู้ที่จะมาเป็นขุนคลังแก้วของพระองค์คุณสมบัติอันพิเศษที่สุดของขุนคลังแก้วก็คือเมื่อพระเจ้าจักรพรรดิต้องพระประสงค์ทรัพย์สิ่งใดๆก็ตามขุนคลังแก้วก็สามารถนำมาถวายได้เสมอทั้งนี้เพราะขุนคลังแก้วมีอำนาจวิเศษสามารถมองเห็นแก้วแหวนเงินทองทั้งหลายแม้ว่าอยู่ใต้แผ่นดินลึกลงไปถึง16 โยชน์หรืออยู่ในท้องมหาสมุทรขุนคลังแก้วก็เห็นทั่วทุกแห่งราวกับมีตาทิพย์ผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนดาราจักรตอนที่ 4 ดาราจักรที่เราอาศัยอยู่เรียกว่าดาราจักรทางช้างเผือกมีลักษณะเป็นแบบก้นหอยขนาดใหญ่ภายในทางช้างเผือกประกอบไปด้วยดาวฤกษ์จำนวนมากรวมถึงก๊าซและฝุ่นในอวกาศดาวฤกษ์ที่เรามองเห็นบนท้องฟ้ายามค่ำคืนแท้จริงแล้วส่วนใหญ่เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ภายในดาราจักรทางช้างเผือกทั้งสิ้นแม้ว่าด้วยตาเปล่าเราจะเห็นทางช้างเผือกเป็นเพียงแถบขาวๆพาดผ่านท้องฟ้าแต่แท้จริงแล้วเป็นบริเวณที่เต็มไปด้วยดาวฤกษ์จำนวนมหาศาลเรียงตัวอย่างหนาแน่นติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook, YouTube, Line และ Instagram @ สารานุกรมไทยและ www.saranukromthai.or.th สำหรับช่วงที่ 2ติดตามรับฟังการวิเคราะห์เกี่ยวกับการบริหารงานและความต้องการของนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงสร้างบ้านแปลงเมืองกับนายวิกรมกรมดิษฐ์ค่ะความยุติธรรมเป็นพื้นฐานของความสงบสุขหากปรารถนาจะให้ประเทศมีความสงบสุขก็ต้องอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคณิษฐาลือสัตย์บรรณาธิการข่าวจันทิมาเจษฎาจิตพัฒนาและชโลธรจัญญาอ่านวิกฤตพลังงานวิกฤตตะวันออกกลางวิกฤตพลังงานเชิญชวนคนไทยประหยัดไฟฟ้ากันตั้งแต่วันนี้เริ่มง่ายๆปิดไฟที่ไม่ใช้ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่26 องศาเซลเซียสสวมเสื้อผ้าระบายอากาศงดการสวมสูทเดินขึ้นลงบันไดในอาคารแทนการใช้ลิฟต์ลดรายจ่ายลดใช้พลังงานร่วมฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน
น้ำมันฟรีตั๋วฟรีอาหารเสริมฟรีฟังดูน่าสนใจแต่ระวังของฟรีเหล่านี้อาจเป็นกับดักของมิจฉาชีพใช้ของฟรีเป็นเหยื่อล่อหลอกให้แอดไลน์ชวนทำกิจกรรมหรือลงทุนต่อสุดท้ายต้องโอนเงินเพิ่มถอนไม่ได้แล้วบล็อกหนีเงินหายเกลี้ยงบัญชีจำไว้ให้ขึ้นใจของฟรีที่ต้องแอดไลน์นั่นคือมิจฉาชีพ100%รู้ทันกลโกงรู้ทันโลกออนไลน์ปลอดภัยแน่นอนกลับเข้าสู่ข่าวช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับช่วงสร้างบ้านแปลงเมืองสัปดาห์นี้นายวิกรมกรมดิษฐ์ได้มาวิเคราะห์เกี่ยวกับการบริหารงานและความต้องการของนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐในสถานการณ์ปัจจุบันเชิญติดตามรับฟังครับสร้างบ้านแปลงเมืองโดยวิกรมกรมดิษฐ์สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับเราคุยกันว่าสรุปแล้ววันนี้ทรัมป์เขาต้องการอะไรกันแน่ซึ่งผมก็ได้พูดคุยไปว่าเขาคงต้องการมากกว่าที่ในระบบของอเมริกาที่เรียกว่าประชาธิปไตยที่มีแล้วก็เป็นธรรมนูญที่สร้างขึ้นโดยอดีตประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนแรกวันนี้ทรัมป์เห็นไม่ว่าจะเป็นวลาดิเมียร์ปูตินหรือสีจิ้งผิงหรือแม้กระทั่งคิมจองอึนแต่ละคนนั้นมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทำให้เขามีความรู้สึกนะครับว่าเขาอยากจะเป็นแบบนั้นแต่อเมริกาเป็นไม่ได้อเมริกามีรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งเป็นธรรมนูญที่เขาได้มีการจัดขึ้นมาตั้ง200 กว่าปีแล้วแต่ทรัมป์ก็ยังมีความคิดมีความฝันนะครับว่าตัวเองวันนี้ฉลาดที่สุดมีอำนาจมากที่สุดในโลกเขาจะสั่งให้ไปยึดที่ไหนจะไปจับตัวใครหรือจะไปทิ้งระเบิดให้กับประเทศไหนเขาก็อ้างเหตุผลว่าไอ้ประเทศนี้มันอันตรายไอ้ประเทศนี้กำลังสร้างอาวุธนิวเคลียร์เขาก็ไปทิ้งแล้วก็เขาก็ไปทำลายฉะนั้นการที่ทำเขามีความนึกคิดแบบนี้ก็ทำให้เขานั้นมองว่าเขาจะทำอะไรก็ได้กับโลกใบนี้ตอนนี้สิ่งที่เขากำลังทำขึ้นมามันไม่ได้ต่างอะไรกับเรื่องของความที่เป็นกษัตริย์สมัยก่อนเราเห็นนะครับว่าประเทศไหนใครที่ใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าก็จะไปยึดครองก็จะไปทำลายประเทศที่อ่อนแอกว่าวันนี้ทรัมป์กำลังมองอย่างนั้นนะครับว่าเขานั้นมีเงื่อนไขที่เขาเป็นผู้นำนะครับของโลกที่ถือว่าเป็นผู้นำที่สามารถจะทำอะไรก็ได้วันนี้เขาจะจับตัวผู้นำคนไหนในโลกนี้เขาก็ทำได้วันนี้เขาจะบุกลุกทำลายประเทศไหนเขาก็ทำได้โดยเขามีข้ออ้างฉะนั้นวันนี้เราก็คงจะมาดูกันแหละครับเพื่อให้คนไทยเรานั้นได้ดูว่าใช่หรือไม่ตามที่เรามาวิเคราะห์กันว่าทรัมป์มีความคิดว่าเขาก็คือผู้ปกครองโลกวันนี้เขามีไปสร้างองค์กรขึ้นมาอันหนึ่งเขาเรียกว่า Board of Peace วันนี้เขายกเลิกองค์การสหประชาชาติออกไปแล้วเขาก็ไม่ใช้เขาจะใช้ Board of Peace ซึ่ง Board of Peace เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเป็นประธานชั่วชีวิตอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าองค์การสหประชาชาติเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาแล้วก็ตั้งขึ้นมาก็โดยการร่วมมือของนานาประเทศโดยมีอเมริกันเป็นผู้นำเห็นไหมครับแล้วเวลาจะทำอะไรเขาก็ต้องถือมติขององค์การสหประชาชาติเป็นหลักซึ่งไอ้ตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้ทุกคนก็ยินดียินยอมที่จะใช้หลักการตรงนั้นเอาไปทำแล้วก็เอาไปดำเนินการแต่วันนี้เขาบอกว่าไอ้อันนี้ไม่เอาไอ้อันนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่อเมริกามองว่าอเมริกาเสียเปรียบไม่เสียเปรียบได้ยังไงก็ตัวเองเป็นคนอยากจะทำแบบนี้ใช่ไหม
แล้วก็อยากจะทำแบบนี้ตัวเองก็จะต้องเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนทั้งการเงินทั้งสถานที่ทั้งอะไรก็แล้วแต่จนกระทั่งดำเนินการมา70 ปีนะฮะในองค์การสหประชาชาติทรัมป์มองว่าอเมริกันเสียเปรียบอเมริกันไม่ต้องการที่จะไปสนับสนุนทางด้านการเงินทางด้านอะไรก็แล้วแต่จึงก็ไปตั้งขึ้นมาอีกองค์กรหนึ่งมาทับซ้อนนะฮะว่า Board of Peace นั้นอันนี้ก็หมายถึงว่าเขาต้องการจะเป็นประธานอันนี้โดยตลอดชีวิตวันนี้เขาจะ80อยู่แล้วเขาสามารถจะทำงานได้อีกแค่สักเท่าไหร่ฉะนั้นตรงนี้แหละครับก็สะท้อนให้เห็นแหละครับว่าความคิดของทรัมป์นั้นเขาต้องการของโลกนั่นเองเราต้องไปคุยกันต่อนะครับในข่าวหน้าขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับร้อนหิวน้ำไม่มีเหงื่อหายใจไม่ทันคลื่นไส้ไม่ไหวแล้วจะเป็นลมนี่คืออาการลมแดดหรือฮีทสโตรกที่อาจอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตหน้าร้อนนี้ป้องกันตนเองด้วยการหลีกเลี่ยงทำกิจกรรมกลางแดดพักผ่อนและดื่มน้ำให้เพียงพอและงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หากพบผู้ป่วยให้รีบช่วยลดอุณหภูมิร่างกายแล้วโทรเรียกรถฉุกเฉิน1669ท่านผู้ฟังคะช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวจำนวนมากให้ความสนใจท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทั่วประเทศสูงเกือบ 500,000 คนโดยเฉพาะอุทยานแห่งชาติตาดโตนจังหวัดชัยภูมิติดตามจากรายงานค่ะหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากให้ความสนใจเลือกมาท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจตามแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติในพื้นที่อุทยานแห่งชาติมากขึ้นเพื่อหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองใหญ่และมาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์และเติมพลังให้กับชีวิตก่อนกลับเข้าสู่โหมดของการทำงานภาพรวมนักท่องเที่ยวปฏิบัติตามกฎกติกาและเคารพกฎระเบียบของพื้นที่อนุรักษ์อย่างเคร่งครัดสิ่งสำคัญการเชิญชวนให้ท่องเที่ยวด้วยการใส่ใจสิ่งแวดล้อมจะไม่สร้างภาระให้กับพื้นที่และช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดเพื่อรักษาความสมดุลของระบบนิเวศให้คงอยู่สำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้สรุปสถิติสถานการณ์ท่องเที่ยวสะสมช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2569 รวม 4 วันระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 เมษายนที่ผ่านมาภาพรวมนักท่องเที่ยวสะสมในอุทยานแห่งชาติทั้ง 156 แห่งมีจำนวนรวม 485,558 คนโดยเฉพาะวันที่ 14 เมษายนซึ่งเป็นวันครอบครัวเพียงวันเดียวและเปิดให้เข้าฟรีในอุทยานแห่งชาติวนอุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าสวนพฤกษศาสตร์และสวนรุกขชาติทั่วประเทศเพื่อส่งเสริมให้สถาบันครอบครัวได้ทำกิจกรรมร่วมกันและสัมผัสความงดงามของทรัพยากรธรรมชาติอย่างใกล้ชิดส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าพื้นที่มากถึง 187,992 คนส่งผลให้ยอดจัดเก็บรายได้สะสมรวมอยู่ที่กว่า 25,590,000 บาทแม้จะมีการยกเว้นค่าบริการสำหรับชาวไทยในวันดังกล่าวก็ตามเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัยอุทยานแห่งชาติส่วนกู้ภัยอุทยานแห่งชาติได้รายงานสถิติอุบัติเหตุสะสมรวม 43 ครั้งส่วนใหญ่เป็นเหตุบาดเจ็บเล็กน้อยที่มีการเฝ้าระวังอุบัติเหตุสำคัญอย่างใกล้ชิดนายอัฏฐพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวว่าได้กำชับทุกแห่งรักษามาตรฐานการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเคร่งครัดซึ่งสำนักอุทยานแห่งชาติได้เตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัวอย่างเต็มที่ทางด้านสถานที่การจัดการขยะภายใต้โครงการขยะคืนถิ่นและมาตรการความปลอดภัยที่เข้มงวดมากขึ้นรวมทั้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชุดเคลื่อนที่เร็วสแตนด์บายตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมยกระดับมาตรการเชิงรุกด้วยการสแกนจุดเสี่ยงโดยเฉพาะบริเวณน้ำตกที่มีกระแสน้ำเชี่ยวและจุดชมวิวที่สูงชันเพื่อป้องกันอุบัติเหตุพลัดตกหรือจมน้ำพร้อมขอความร่วมมือประชาชนท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบปลอดแอลกอฮอล์และไร้พลาสติกเพื่อความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนเข้ามาพักผ่อนในพื้นที่ที่เป็นวนอุทยานสวนลูกกระชากต่างๆเพื่อความสนุกสนานหรือเป็นการพักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายต่างๆอันนี้เราก็มีการเปิดให้บริการอยู่ชุดปฏิบัติการช่วยเหลืออุบัติภัยนะครับที่เป็นชุดกู้ภัยต่างๆที่อยู่ตามอุทยานเนี่ยเราก็สั่งให้สแตนด์บายในพื้นที่ตลอดเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็หากเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆเนี่ยจะได้ช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีด้วย
สำหรับการจัดอันดับอุทยานแห่งชาติที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าใช้บริการสูงสุด 5 อันดับแรกช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ได้แก่ อุทยานแห่งชาติตาดโตนจังหวัดชัยภูมิครองอันดับ1ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเล่นน้ำตกคลายร้อนอย่างคับคั่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงแหล่งท่องเที่ยวประเภทยอดนิยมใกล้กรุงเทพมหานครที่ได้รับความสนใจจากกลุ่มครอบครัวอย่างต่อเนื่องอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลกที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินิยมเดินทางไปพักผ่อนอุทยานแห่งชาติน้ำตกพริ้วจังหวัดจันทบุรีอีกหนึ่งแหล่งน้ำตกยอดนิยมที่ประชาชนในภาคตะวันออกเลือกใช้เป็นสถานที่ฉลองวันครอบครัวและสุดท้ายอุทยานแห่งชาติเอราวัณจังหวัดกาญจนบุรีแลนด์มาร์คน้ำตกที่สวยงามซึ่งรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากช่วงหยุดยาวปิยาพันธ์ยังเทียนรายงานท่านผู้ฟังคะเมืองเก่าตะกั่วป่าจังหวัดพังงาสร้างชื่อเสียงระดับโลกคว้ารางวัล Green Destination 2026 ในงานส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับโลกติดตามจากรายงานเมืองเก่าตะกั่วป่าอำเภอตะกั่วป่าหรือตะกั่วป่าโอทาวจังหวัดพังงาได้รับรางวัลเหรียญทองแดงบรอนซ์อวอร์ดจากเวที Green Destination Award 2026 ในงานส่งเสริมการท่องเที่ยวระดับโลก ITB Berlin 2026 ณ กรุงเบอร์ลินสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งแรกของประเทศไทยที่ได้รับรางวัลในระดับเหรียญทองแดงโดยนำเสนอเรื่องราวเมืองเก่าตะกั่วป่าเรื่องราวเหมืองสร้างเมืองสู่แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ยั่งยืนสะท้อนการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมและการมีส่วนร่วมของชุมชนอย่างยั่งยืนนายเลิศศักดิ์ ปนกลิ่นนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงากล่าวว่าการได้รับรางวัลเหรียญทองแดง Green Destination Award ในครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีและชื่นชมหน่วยงานต่างๆที่ยังคงไว้ซึ่งสถาปัตยกรรมเรื่องของการจัดการความร่วมมือกันซึ่งจะนำรางวัลนี้มาต่อยอดเพื่อจะขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นในอนาคตต่อไปต้องชื่นชมทั้งเรื่องของการเก็บรักษาทั้งเรื่องของชุมชนหรือแม้กระทั่งหน่วยงานต่างๆที่ยังคงไว้ทั้งสถาปัตยกรรมเรื่องของการจัดการความร่วมไม้ร่วมมือกันซึ่งเป็นโอกาสที่เราจะต้องไปต่อยอดในเรื่องของตัวที่จะทำยังไงให้มีความต่อเนื่องและรางวัลนี้มามันก็เป็นตัวนำร่องว่าหลายๆคนเริ่มให้ความสนใจก็คิดว่าจะนำรางวัลนี้มาต่อยอดแล้วก็เพื่อที่จะขับเคลื่อนให้รูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆนายสรุตอุกฤษรองนายกเทศมนตรีเมืองตะกั่วป่ากล่าวว่าการได้รับรางวัลดังกล่าวเป็นกลไกรองรับยกระดับการท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานในระดับโลกเป็นใบเบิกทางการท่องเที่ยวโดยอำเภอตะกั่วป่ามีทรัพยากรสถาปัตยกรรมอาคารบ้านเรือนการแต่งกายวัฒนธรรมเปรณกันมีธรรมชาติที่อยู่ในเมืองถือเป็นการตอบสนองกฎเกณฑ์ของโลกที่เปลี่ยนการท่องเที่ยวให้เป็นส่วนหนึ่งที่มีความยั่งยืนในระดับสากลเราได้รับรางวัลทั้ง Thailand Good Travel แล้วก็ Green Destination ระดับบอนด์นะครับก็คือเป็นการรองรับที่เป็นกลไกสำคัญนะครับที่ช่วยยกระดับแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่ประทานระดับโลกจะเป็นใบเบิกทางในการท่องเที่ยวก้าวไปสู่ความสำเร็จในเวทีโลกซึ่งปีนี้เราก็ได้รับวันนี้ก็คือเป็นหนึ่งใน100แหล่งท่องเที่ยวทั่วโลกที่มีความสมดุลด้านพื้นฐานความเป็นไทยเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจสังคมนะครับกระจายรายได้ให้ชุมชนรองนายกเทศมนตรีเมืองตะกั่วป่ายังได้กล่าวถึงแผนการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเมืองเก่าตะกั่วป่าอย่างยั่งยืนในด้านการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมที่คงความเป็นเอกลักษณ์เมืองเก่าเอาไว้ตั้งแต่ยุคการทำเหมืองแร่อาจจะมีการกำหนดเป็นแผนเทศบัญญัติเมืองซึ่งมีแผนรองรับในการที่จะปรับปรุงอาคารหรือสร้างอาคารโรงแรมซึ่งจะมีกฎเกณฑ์ของ Green Destination เข้ามาควบคุมในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียการใช้วัสดุธรรมชาติพัฒนาไกด์ท้องถิ่นหรือ Local Guide เพิ่มขึ้นในอนาคตจะมีการจัดทำหูฟังเพื่อแนะนำย่านเมืองเก่าตะกั่วป่าเป็นภาษาต่างประเทศและให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถสแกน QR Code เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงประวัติและความสำคัญของเมืองเก่าตะกั่วป่ามากยิ่งขึ้นทางเทศบาลเมืองตะกั่วป่าเองก็มีแผนนะครับสำหรับพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืนในด้านของการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมที่คงเอกลักษณ์ความเป็นเมืองเก่าไว้นะครับตั้งแต่ยุคเหมืองแร่เราก็จะมีแผนรองรับในอนาคตอาจจะออกเป็นเทศบัญญัติเมืองซึ่งมีกฎหมายรองรับในการที่จะ
ปรับปรุงอาคารหรือว่าก่อสร้างอาคารใหม่ส่วนของโรงแรมที่มันอาจจะเกิดขึ้นอาจจะมีโฮสเทลเพิ่มขึ้นนะตัวนี้ครับเราก็จะมีกฎเกณฑ์ของ pre-distillation มาควบคุมในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียแต่ละจุดในสถานที่สำคัญเราก็จะมี QR code ให้เขาสแกนสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยสามารถร่วมภาคภูมิใจกับรางวัลเหรียญทองแดงจากเวที Green Destination Award 2026 เดินทางมาเยือนย่านเมืองเก่าตะกั่วป่าได้เป็นประจำทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทุกวันอาทิตย์จะมีการจัดกิจกรรมถนนคนเดินในช่วงเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ถนนสายวัฒนธรรมเมืองเก่าตะกั่วป่าฉัตรชัยจิตจำนองสวทตะกั่วป่ารายงานขนส่งจังหวัดสงขลาช่วยเหลือผู้พิการจากอุบัติเหตุทางถนนสนับสนุนอุปกรณ์ที่เหมาะสมฟื้นฟูสุขภาวะครบทุกมิติสร้างโอกาสในการใช้ชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีพร้อมรณรงค์ลดอุบัติเหตุอย่างยั่งยืนติดตามจากรายงานพิเศษค่ะอุบัติเหตุทางถนนไม่ได้ส่งผลเพียงชั่วขณะแต่ยังทิ้งผลกระทบต่อสุขภาพกายสุขภาพใจและคุณภาพชีวิตของผู้ประสบภัยในระยะยาวโดยเฉพาะผู้พิการที่ต้องเผชิญข้อจำกัดในการใช้ชีวิตประจำวันการฟื้นฟูสุขภาวะอย่างรอบด้านจึงเป็นหัวใจสำคัญของการช่วยเหลือโครงการช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาภายใต้การสนับสนุนของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกมีเป้าหมายสำคัญในการส่งเสริมสุขภาวะที่ดีให้แก่ผู้พิการทั้งด้านร่างกายจิตใจและการดำรงชีวิตในสังคมนายอนุเทพเกษาขนส่งจังหวัดสงขลากล่าวว่าโครงการดังกล่าวให้การสนับสนุนอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับสภาพความพิการของแต่ละบุคคลเพื่อช่วยเพิ่มความสามารถในการช่วยเหลือตนเองก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมในการที่จะมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการผู้ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนของจังหวัดสงขลาเรานะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็ยื่นคำขอเข้ามานะครับแล้วก็เราก็จะมีพิจารณาคณะกรรมการการกรองนะครับแล้วก็จะจัดสรรอุปกรณ์ให้กับผู้พิการซึ่งมีอุปกรณ์หลากหลายประเภทนะครับตั้งแต่รถเข็นเบาะรองนั่งนะครับเพื่อให้กับทางผู้พิการเนี่ยสามารถเอาไปใช้ดำรงชีพในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเงินนะครับที่ได้มาจากการทำกิจกรรมวันนี้นะครับเราได้มาจากที่มีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยนะครับโดยเฉพาะทะเบียนรถ301หมายเลขนะครับในจังหวัดสงขลาเรานะก็คือเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับนอกจากการช่วยเหลือผู้พิการโดยตรงแล้วโครงการนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมที่เอื้ออาทรและตอกย้ำบทบาทของภาครัฐในการดูแลประชาชนอย่างไม่ทอดทิ้งควบคู่กับการรณรงค์ด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อลดความสูญเสียและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในอนาคตการส่งเสริมสุขภาวะที่ดีให้แก่ผู้พิการจึงไม่เป็นเพียงการเยียวยาแต่คือการสร้างโอกาสให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรีและความเท่าเทียมธัญวรรณจิระโรสวทสงขลารายงานสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำเทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ช่วยยกระดับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลทีมชาติไทยก้าวทันยุคสมัยสู่แนวหน้าระดับโลกติดตามจากรายงานโลกในยุคนี้มีนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ที่เข้ามามีบทบาทในวิถีชีวิตของผู้คนอย่างมากซึ่งในส่วนของกีฬาก็จำเป็นต้องก้าวให้ทันยุคสมัยโดยสามารถใช้ AI เข้ามามีส่วนช่วยในการพัฒนานักกีฬาในด้านต่างๆล่าสุดสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดการสัมมนาเรื่องการใช้เทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ AI ในการแข่งขันและการฝึกซ้อมวอลเลย์บอลระดับโลกเพื่อยกระดับนักกีฬาและผู้ฝึกสอนดึงเทคโนโลยีอัจฉริยะช่วยวางแผนในการฝึกซ้อมสำหรับการร่วมมือดังกล่าวจะมีการจัดวอลเลย์บอลอะคาเดมี่การใช้เทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์ AI ในการแข่งขันและการฝึกซ้อมวอลเลย์บอลระดับโลกจัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรและผู้ฝึกสอนของทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยให้ก้าวทันยุคสมัยมุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่และระบบวิเคราะห์ข้อมูลมาประยุกต์ใช้ในการวางแผนการฝึกซ้อมการวิเคราะห์การแข่งขันตลอดจนการบริหารจัดการข้อมูลเชิงสถิติเพื่อยกระดับประสิทธิภาพการทำงานและเพิ่มศักยภาพการแข่งขันในระดับนานาชาติ
พร้อมนำเทคโนโลยี AI มาประสานเข้ากับศาสตร์การโค้ชวอลเลย์บอลอย่างเต็มรูปแบบเพื่อสร้างความได้เปรียบและเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันให้กับทีมวอลเลย์บอลไทยในเวทีโลกรองศาสตราจารย์ชานนท์จันทรารองคณบดีฝ่ายบริหารคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กล่าวว่าจากนี้จะจัดวอลเลย์บอลอะคาเดมี่ขึ้นเพื่อให้การศึกษาอบรมพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาและผู้ฝึกสอนรวมทั้งเยาวชนนักวอลเลย์บอลให้เข้ามาศึกษาเพื่อพัฒนาสู่ทีมชาติต่อไปโดยเฉพาะในเรื่องของ AI สามารถนำมาช่วยพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลของไทยให้ก้าวหน้าต่อไปได้จะสร้างลักษณะของศูนย์วอลเลย์บอลอะคาเดมี่ในเรื่องของการให้การศึกษาการสนับสนุนโค้ชหรือการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาหรืออาจจะฝึกอบรมให้แก่เยาวชนที่สนใจในกีฬานี้เข้ามาเทรนเพื่อพัฒนาเป็นทีมชาติต่อไปในศาสตร์ของกีฬาวอลเลย์บอลคิดว่าเอามาช่วยในการวิเคราะห์ผู้เล่นหรือวิเคราะห์องค์ประกอบของเกมต่างๆได้ขณะที่โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชจักรเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลทีมชาติไทยกล่าวว่าการอบรมครั้งนี้ถือว่ามีประโยชน์ต่อวงการวอลเลย์บอลไทยเป็นอย่างมากโดยทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้จัดหาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยฝึกฝนด้านเทคโนโลยี AI ที่สามารถนำมาใช้พัฒนาการฝึกซ้อมรวมถึงการแข่งขันทำให้รู้ข้อมูลการแก้ไขต่างๆได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นซึ่งในส่วนของนักกีฬาเองก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้ด้วยเพื่อจะก้าวทันยุคสมัยไปพร้อมกันจะเริ่มนำมาประยุกต์ใช้ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2026 ศึกชิงแชมป์เอเชียและเอเชียนเกม 2026 รวมถึงรุ่นเยาวชน U17 ชิงแชมป์โลกและ U18 ชิงแชมป์เอเชียต่อไปในเรื่องของการประมวลผลการใช้ AI ผมมองไว้ว่ามันสามารถที่จะนำไปใช้ในเรื่องของการฝึกซ้อมได้แล้วก็การวางแผนการแข่งขันได้ตรงนี้ครับการประมวลโดยใช้ AI เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ในการที่จะช่วยตัดสินใจได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวนักกีฬาเองก็ต้องมี performance ที่สามารถที่จะทำได้ด้วยไม่ใช่ว่า AI บอกว่าให้ทำอย่างนี้แต่เขายังทำไม่ได้มันจะขัดกันซึ่งน่าจะเป็นการทำงานที่ดีระหว่างผู้ฝึกสอนแล้วก็นักกีฬานะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็คิดว่าในช่วงปีนี้ครับเราจะมีการแข่งขัน VNL เราก็น่าจะนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็แข่งขันเอเชียนเกมคาดว่าเราจะนำไปใช้ส่วนเยาวชนเนี่ยเราจะมี U17 ผู้หญิงนะครับชิงแชมป์โลกแล้วก็ U18 ชิงแชมป์เอเชียถือเป็นการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลไทยเป็นวิสัยทัศน์ที่ต้องการนำ AI มาพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลไทยสู่ยุคใหม่สร้างความได้เปรียบและเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันให้กับทีมวอลเลย์บอลไทยและเชื่อว่า AI จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ทีมวอลเลย์บอลไทยยกระดับมาตรฐานและก้าวไปสู่ความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้นต่อไปพิจิตร กัญจนกุลรายงานยุคนี้ไม่ใช่แค่กลัวข่าวปลอมแต่ต้องกลัวข่าวที่ปลอมได้เหมือนจริงเกินไปวันนี้ AI สามารถสร้างภาพที่ไม่เคยมีสร้างวิดีโอที่สมจริงสมจังแม้กระทั่งเลียนแบบเสียงของใครบางคนแล้วคุณล่ะจะแยกออกไหมว่าสิ่งที่ได้ยินคือเรื่องจริงหรือเรื่องที่ถูกสร้างขึ้นลองหยุดคิดอีกครั้งนี่คือข้อเท็จจริงหรือแค่สิ่งที่ดูเหมือนจริงในวันที่ AI สร้างได้ทุกอย่างสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เรายังคิดเป็นตอนนี้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงง่ายมากและมีรูปแบบที่ดึงดูดใจเด็กๆโดยเฉพาะสารเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษอันตรายต่อสมองที่กำลังพัฒนาของเด็กและเยาวชนอนาคตประเทศชาติจะพัฒนาอย่างมีคุณภาพร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้าคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าสำหรับธรรมะเพื่อชีวิตวันนี้เสนอเรื่องการมีสติโดยหลวงพ่อปราโมทย์ถ้ามีสติก็มีศีลมีสติก็มีสมาธิมีสติก็มีปัญญาได้ขาดสติสักอย่างเดียวนะศีลสมาธิปัญญาไม่มีหรอกสติที่วิเศษที่สุดนั่นคือสติปัฏฐานและสติที่ระลึกรู้อยู่ในกายในใจของเรานี้ทุกคนรู้ได้หมดแล้วทุกคนรู้จักอยู่แล้วความโกรธเป็นยังไงทุกคนรู้จักความโลภเป็นยังไงทุกคนรู้จักความฟุ้งซ่านเป็นยังไงทุกคนก็รู้จักความหดหู่ดีใจเสียใจนะสารพัดความรู้สึกเรารู้จักอยู่แล้วแต่เราละเลยที่จะคอยรู้เท่านั้นเองงั้นการที่จะเจริญสติปัฏฐานเนี่ยจะมาเรียนรู้กายรู้ใจของตัวเองไม่ใช่เรื่องยากเลยจะมีสติไปในกายมีสติไปในใจไม่ใช่เรื่องยากทุกคนทำได้แต่ละเลยที่จะทำเพราะไม่เห็นคุณค่าไม่รู้ว่าทางรอดจากวัฏฏสงสารที่เป็นบรมทุกข์หรือเป็นกองทุกข์อันใหญ่เนี่ยอยู่ตรงที่เราเจริญสติปัฏฐานให้ได้นี้แหละถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้นะเราก็ไปไม่รอดหรอกก็จมอยู่ในความทุกข์เรื่อยไป
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ธงชาติและเพลงชาติไทย
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยHIV 那个阿莫造的后โรคเอดส์น่าเดือดห่อสปสช那个拉萨普หอเนอชบานเนอเมน่าจีญาและหนูขมงไผ่เร็วเดือยอเฮบัดทองซุ่มญากาสีชิหอเนอตาบจาลิเนอเมหน่วยบริการอากาหอลาซาเนอเมสีชิหอเง HIV อาโมอูนาชดเชดัวนักอาโมจามยายากาบิวตามาเบียเจนีลาซาเมชิจาลาคุยซีมาบิโกยากาขอบิวเมไวรัสตับอักเสบซีมาวันโรคมายากาบิโอบิจาเมสิญญาเจมอนาสปสชติซุมจำยอสปสชเขตหนึ่งเชียงใหม่นากาจำยองาซุมญีเยงาซุมงาปโยดามโอเดนากาตีโกจำยอนึมานาโกนาลูเดนากาเตซุมญีซุมโยกานาลูก็ดูไม่ได้ไอเยเนียวที่ฟอลโล่กวนในทีมเชียงใหม่และขั้วเธออุฮฮาเลกะกอวัชมีจากะกอ PM 2.5 กะกอฮอลดามาเดไอเยนี้มีจาโดโมนะทกศูนย์อำนวยการและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดเชียงใหม่ละเพื่อนากาซาโบจำยองาซุมตีนีเย่จำยอเยียงจางเลยยังไม่เดเจ้ามาเมื่อฮอปาย้อนยุ่มดาจางอาเดเย่เนียวทกปชมีจาอุฮาเลฮอนในพีเอ็ม2.5กะกอฮอลูดาอากกะมาคาทกแอปพลิเคชันไฟดีและขั้วปาเนออนุมายานะมีจามาบิเคเจเดอันอายามก็ดูนะคนนี้อันตีบาลาติเสียในอันสมเชติบาลางาซีอาคนนี้พังหายาโกช่วยกันนี้อาส่วนมาขาจะบ่อนายย่อไปยุบ่อยเจเดเหมือนในสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่นะที่ฟอลโล่กุมอมือดาลานยานีทีมเชียงใหม่และขั้วเธอที่ฟอลโล่เกิดดามาเดเธอมีเนทีที่โกกะเนือกามาพายสิญญามาโลอัดเดือไทยมีขอในละตาหอปามีจายโคนาลูเปื้อบ่ชอที่ยับยุ่มแลก็แงกวยเชบยุ่มกะนีมีอันนี้นะช่อหาในอาหุมโปยามุงเอาอย่าเผลอเผลอในอดัวบ่เขอในโอเยหุมามีจาเขอมีใน
อูเฮฮาและ PM 2.5 เธออัดเดือชั่วหายายีที่โคนุ่มเลงาเจเดสาปอนาลามาเลนเปียลานือมานากอเปียลาเนอุดุมอินุมขอเดลางาเจอัดเดือไทยชั่วหายกานาลูกุมเนมิดาทาเคเดมือละเนสายอเหมืออัดเดือยาอุปายมันบีแดญญาภาเธอกะโครงการจัดทำนโยบายการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อบริหารจัดการ PM 2.5 และขั้วปาแหนที่คอหลวกุมะแหนเนื้อเหมือแหนสำนักงานการวิจัยแห่งชาติพปาแหนจากการงาเดยอโปนาลูเฮตาฮอดาเงอูเฮฮาเล PM 2.5 เฮมีดาลางาเลสีลางาอาดูมาเนจังเงดเจอปะปะกัวเงเจมีจาเคมีเนเฮดดตอลูชัวยามอดดลาเนมัวฟาเนียมาเมงาเดเมียนพิลาขบยานาลาฮอเนสากอพปานากอขวานีเปลายังาอาดูมาโยกานาลูกุมเนมีจามาเคนีโยฮาเนยับมุเนยับเพเลเธอโลไทเนเฉเนปุยเกมีจามีกาพีเอฮอเนบอชอมยาลานีอาบอที่ฟอลเวเขาที่ฟอลเวกุมเนมีจาตาเคเดเหมือเนโยฮานาลูเวอยู่เหมือนจะซาโดนีจอนยาผาเนื้อเหมือเนสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์พปาเนจากกาเงเดอายุนี้เดือขยาวโฆษณาไกกะกอสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่พปาเนบีเคฮอมอนาแอออนหลิญาเมเจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเฮนาอย่าซิงก้อนบีดูอย่าล่อนแต่ช่วงหางละหาเชลกับปอจาการเนดูโฮอีสอนีกามาเล่าเนกามองขากากาอีกุญญายีเนียวโฆษณาบีเกหมอญาแลนึงมาอ้อนานากาไงเหลียวเนไงชนยางายีเนียวนากาสัมโบนาขอนี่จำยองาซุงมีสีโกจำยอโกเย่และงาเดใจที่โบนาขอนี่จำยอเวนีโกเย่งาสีเวและงายีเนียวมาเจอเกญา我是shineโอโบดาจ้าโอโบชเปอร์เหมือซุงคาปอกว่าย้อจงตูดูธรรมาสถานีวิทยุภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยทันสมัยเชื่อถือได้แล้วพบกันที่สวทเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์ชอเวน让你照顾灵啊，到我土呀卡本，让你怎么灵啊，到我朝呀卡本，错怕马西早茶路。
สพอุดุธรรมเดอาเยนี้มีของยาโยอานาลุเนรอเยเนียวอีนอนาจอนงานกลาแม่เยเนียรอถึงมีแน่รออีนอนาลองานแหนอาโยเชื่อมือแน่ที่ขอเราจะดำมาเดยุ่มสอที่ยามเพราะในอาคานุจิเกที่ยามและเยเนี่ยรออีนอนาขอเนี่ยโยอานาลูกานายานาอันเนาะชาลาดูเยเนี่ยจอนงานและเอถาลวยรอเลยเยนี้ถึงมีในยมยากานะขอเนี่ยเธอหน้ามาแทนนี่รอเยเนียวชออาเจมาทุนานี่รอเลยเยนี้กานายานาอันเนาะมีรอยุ่มพยายามเราค่อยนะขอเนี่ยล้อเถียนะทั่วเนี่ยล้อเยอะจะโตเจยหากระดูโลยหายากระดูโลแล้วแหละหุ่นทัดเจียเนี่ยล้อเลยเยนี่ขอจะนะฮะขอนี่โจด้วยเยอะเดอเจเนี่ยจะโตขอเนี่ยจะคือหล่อเดเยเดจะรังไงจะจอนรอยมยานเราค่อยนะขอเนี่ยเยนี่ก็เราคัดทั้งพายามเราค่อยจะลุงอาล่าเดือขายสกุลมันเงินมีเนี่ยรอเยอะที่อันนั้นนะขอนี่โยหาย้ำจะขอดอเดือนะขอเนี่ยย้ำจะขอดอรอจิกากาเดือนะขอเนี่ยจิกาการอเยอะโยหาเหมียวย้ายเดือนะขอเนี่ยโยหาเหมียวดาวโลแล้วรอเยอะช่วยนะอย่าทุ่มในเยนี้รอนะชาขอโจล้ามีเนี่ยรอน้องปลาขอเนี่ยยาหนามีเนี่ยรอเยอะไอ้ขอเนี่ยอินนะเจ้าหน้างานก็ล่าลวยส่วนงานเนี่ยก็ล้อมาแทนเนี่ยรอวันละอันก็ล่ามีเนี่ยรอจะซาเลยรอจะดอจิละหมู่ฐานเนี่ยรอถึงการจะจ่อเนี่ยน่าหลัวขอนี้จ่อดูแล้วเลยอย่างนี้ที่ขอหลัวจ่อดามาเดเนี่ยเดนาลีที่หลับยันนี่รอนาลีเย่ล้านเนี่ยนาลีเวหลังก็นี่เย่เนี่ยที่มีเนี่ยรอจ่อนาลูช่างแทนน่าหาลาวหลัวรอเธอมาข้อปานเนี่ยมาเฟบัวปานเนี่ยมาช่างแทนเนี่ยน่าหาตายาแต่เดเย่เนี่ยเดยิ่งสวยงาก็ก่อแหลมถ่ายจามาเย่เนี่ยมีเนี่ยหัวเนาะจะการแอกาได้เนี่ยรออินอที่โปจะการแอกาเนี่ยโปพาก็ยังงาสุดท้ายอินอก็เล่ามีเนี่ยแล้วเราเลยอย่างนี้เธอการเนี่ยรัฐบาลประเด็นนี้โลอยู่มันก็จอยู่ว่าปะโลยังงอเดออยากทอหาเดอช่วยยังทอหาเดอชาวบ้านเนี่ยก็ดูเดแล้วชมยังบิดอ่อนยาอินอก็นี่สุดท้ายอินอรออย่างเดียวแต่มีเนี่ยรอเยอะๆจังก็ดูงารอสุดๆก็เนี่ยชาวบ้านก็เนี่ยงาเลยสุดงานเนี่ยก็ก่อแหลมถ่ายเหอะขั้นดูจะการแอกากาชาวไทยเนี่ยนะฮะดันยาแต่อเดเยเนียเดไอ้ที่เขาเราจะดามาเยเนี่ยเราเฮกันเนี่ยนะไอ้เยเนี่ยอันนั้นจะมาจากการเอกาดันเนี่ยมาเดเยเนี่ยเดนิมสอก็เยเนี่ยถอนเจอเดืออาคาอันนั้นยาที่นอนฉลังอ่ะเดเยเนี่ยบราซิลนะขอเนี่ยซีอาคนน้ำมังที่โคงาเดไทยอันนั้นอินาวันอาทิตย์อันนั้นอันนั้นเชวบราซิลนะเมษายนอาโคนานิพังอายาโกโชงาเดยเนียเดนาโคโตลาโตยนี่นะทนจัวนิมสออายาเมละควยเดกางานก็แลมถามเมจะการในมีนาล้อดชาติบุมแลพนะหาดามาเดกึลองคือมาได้ชาดช่างงาเยเนี่ยอายุอันนี้ตะกาฟ้าและขวดในชาดช่างงาเดอันนี้บุษในชาแม่เยเนี่ยที่ขอร้อยนะหาเบียดามาที่หอที่กายจะก็คือเราคือมาโนเนงายาสิญาคือเราคือมาโนเนยโมเจคือเราคือมาโนเนโชยาโชตาที่หอที่มาอย่าจบที่เจอที่ใจใคร
ที่หอที่มาอยู่ทุกคนที่เจอที่เธอใครยังไม่รู้มาคือเราที่มาโน่นนี่ยังมองเธอคือเราคือมาโน่นนี่ทั่วยาทั่วตาชอตาเธอนะก็เหยียดเยี่ยมพอในปีหน้าหาดาวใจทิพยุมรอเหยียดเยี่ยวโยอานาลูเวียนะหาเบียวตุเดเหยียดเยี่ยวเดแล้วก็จะนอปลาล้างในนะหาล่าโยอานาลูเวอุดุธรรมะเหยียดเยี่ยวเรามาข้อปานในนะหาแม่เฟซบุ๊กปานในนะหาแม่เราเลยเหยียดนี้อินาเจ้าน้องอันนั้นก็ล่าลัวล้องานแหนอายุเชื่อเหมือนในยุ่มสองหันอาคาโนจิอายามละโคเอเจ้าดามาเดเหยียดเยี่ยวเดยจีก็มายาจักรดันไหนมีนะเฮก็จะแม่จักรดันไหนมาเตเฮก็เนี่ยนะก็แหลมถาจักรดันไหนมาเหยียดเยี่ยวอินยุมเฮก็จักรอากาศดันไหนเฮนะขอนิทกาสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยและคู่งานเถียเหยียดเนี่ยเราทกาเนี่ยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติแล้วก็คู่หัวปานในชอบางานเดียเหยียดเนี่ยเด็กทกาเธอพอเราเหยียดเยี่ยวก็อย่ามาในชอเชี่ยวนะเราเลยเหยียดนี้แต่ก็อย่ามาโครงการเจ้าถาอย่างง่ายอย่างนี้แล้วการจัดทำนโยบายการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อบริหารจัดการ PM 2.5 เยอะๆก็เยอะก็หมอก็ดูงานเลยและนะขอในมิชาล้อเยอะๆบ่ชมบ่ต้องเธอล้อมีจ่ามาเคยนี่ล้อด้วยก็ต้องช่วยในยุ่มยาผังงาหัวแล้วมาบิมยาดาลานีและงาเดยเนี่ยเดจิมินงาและก็นะขอเนี่ยเดือไทยมีคนได้ต่อปาแต่ขอเนี่ยล้อเยอะยโคนาลุล้อที่ยับยุ่มแล้วก็เงี้ยบ่ชงเธอล้อกูชิมยุกันนี่มีจ่าปืนจ่าอย่ามองงาเจเดยเนี่ยเดที่อันนั้นขอเนี่ยเลกาล้อเหนือเนี่ยมีจ่าเคยขอจ่อที่อันนั้นล้อเลยนี้เธอเนี่ยอยู่หายาหุมังมีจ่าเคยขอจ่อแล้วงาเถียเนี่ยเราเทมีเนี่ยล้อมาเนี่ยนะเขาดูว่าจ้ามาชาเดมาเหมือเดแล้วงาเถียเนี่ยมีจ่ามาเคยขอเนี่ยหัวเลยแล้วไม่เจเนี่ยไอ้ล้อนะอยู่หายาหุมาเขินนะคนนี้อยู่หายอขอเดเลอยู่หามาโดขอเดเลแล้วก็มีเนี่ยเราอย่างที่มีเนี่ยมีแต่มาเขินเนี่ยเราเยอะเนี่ยเยอะจังข้าเหอแล้วไอ้เกิดงานเถียเยอะเนี่ยเราเธอเนี่ยยามัวจะขอโดเดนะขอเนี่ยเราอย่างเนี่ยปุ๋ยหุมาเจ้าแม่ได้ยาหุมาเนี่ยเราลดหุมาเนี่ยเชื่อมาแล้วงานเราเนี่ยนี่มีแต่มาเขินเนี่ยเราเยอะเนี่ยเพราะเนี่ยปะขวางเงยเจล่าเธอปุ๋ยหุมาเจอเนี่ยงานเดแล้วเราเยอะเนี่ยทุเรงานแถเย็นเนี่ยแต่ก็เธอพอในจากการอาการในเหลวเราเลยเย็นนี้เธอมีเนี่ยเราเย็นเนี่ยยอนาลัวก็ตัวเจเฮลก็ยังด่าเขาเราเนี่ยที่อันแต่จะเนี่ยมาเปลี่ยนเนี่ยเราเลยเย็นนี้ยอนาลัวที่เขาโลกุมเนี่ยจ้านะพอมือละเราไปมายี่ก็ขอเนี่ยมือแล้วเราเลยเย็นนี้เธอมีเนี่ยมีทำมาเกินที่เขารู้จะน่าข้าเหอแล้วเราชองานเดย์เย็นเนี่ยเดย์เหรอนะคนนี้เธอก็กองหัวหน้าเราเย็นเนี่ยแต่ก็สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติและขั้วปานเนลรอบโดเลียกาจากการอากาศด้านนั้นเนลบีซีบีกาเลเดย์เนียวเดคณะอัดดัมเบลก็เกาะเดย์เนียวอันนั้นใจที่เกาะเยเนียล้อแต่ก็เจริญเงี้ยล้อเยนี่ยอนารุในสิญญาถาวรล้อนามาเผือขอนี่อย่าดื้อไม้เผือดาราเยเนี่ยล้อถึงกันเนี่ยล้อมีของเฮอล้อก็เดือดหุ่มมาเด้อยาวมีเนี่ยล้อเลยเยนี่เธอมีเนี่ยล้อรัฐบาลป่าก็ดูนะขอเนี่ยเยเนี่ย
นามาเพดาลากาชอบากาดูเดลยมยาเจจังดาจาแม่ในเยนี้นะเธอกาเอกเงติเตียกาดูนะขอเนี่ยเยนี้โลแม่โลเคแม่งอเนี่ยช่องช่องหาถอหาเธอรอเยเนียวเธอก็เตียละคุยชอบาดาเนี่ยมาเดและไอเนี่ยถายาแม่ในเยนี้เธอก็เจริญเงี้ยนะขอเนี่ยอันนั้นเชติบลาสิเนี่ยบจาดาละแม่เยเนี่ยรัตมาปากาดูนะขอเนี่ยแต่ก็เยนี้รอโลแม่โลเคงอเนี่ยรอnhỏ thọ đỡ mà cho yang thọ há đỡ mà rồi nhiều cho bạn để mà đi là đồ liệu thơ gì nhiều đi thơ mi nè lo gì nhiều nhúng cơ la ngã hay ga anh chết của nè anh cho của ông cơ ní dễ gì nhà lo cho mấy bị động lên nhà mà đi là lo gì nhiều ga gồm khang khốn sòng tham bộ là khu bạn này làm thở lúa lo cho mấy bị động lên nhà mà dễ gì nhà online bạn này khỏi nhà đó nhà du ấy nhà lo hơi gấp hơi mian nằm mà ngân ai giờ mà bị này chế đề gì nhớ đề thời mi này lo gì nhí thời lo cho hả thọ hả mẹ nhiều hôm mà thọ hả được mẹ lo gì nhiều những mưa phải na hả này lo cho mẹ đó là đề gì nhớ đề hơi gấp mua gấp du na khỏi nhà lo ai giờ mà này này thảo lúa na khỏi nhà thời này ở trên nhị nọ gấp du cho mẹ cho bà đàn này mà đề lại cứ nghe thấy gì nhà lo anh nói sum chết tị bà la thực ra ngả xiên cái này lo nhiều thực ra nhị chế bà la ở xiên này Adam bè đào này để gì như thế này ở trên nhị nọ cái đúng cho bà ta này nghe để gì như thực ra Adam bè tị lo na thực ra anh nói sum chết tị bà la ngả xiên cái này lo chẳng cái này lo là gì nhí nằm mà phê đã là ngả xiên lên nó còn hơi nghe thì bộ lên phá khó này vô ngả lên lo phá cho bà la đây này mà chế để gì như để nó thực ra ấy như những bờ cho nhà thọ há lấy cái nào bờ lo tu mà lấy cái nào lo cho GPS nhà thả lấy giá thể hiện nhà lo hơi đỡ khỏi hơn nó nuôi cho ba này mẹ hiện nhà hơi đỡ mà ngơ khỏi nhà nó là như thợ nè hơi có GPS nhà thả đỡ nhà này mà giá cơ ngay hiện nhà GPS giá đỡ nó khỏi nhà cụ phá bản cái này là lấy giá cơ nhà phá ghé lo khỏi nhà GPS mà giá đỡ nó sum phá bản cái này lo cho ba này ngay để những thì khẽ lo là hiện nhưเพราะในเธอแต่มาเงอล้อเยี่ยวเธอเนี่ยแอปพลิเคชันพอปานในงอรัวเดอเยี่ยวเดเธอแกร็บมาไลแมนหัวมาล้อเยี่ยวเธอก็เดือขอเนี่ยชอบาเนี่ยมาเจเดเยี่ยวเดเธอเนี่ยทีน่าก็ดูทีหาก็ดูนะขอเนี่ยยะเชบังก็นี่เดเยี่ยวเดนั่นเธอก็อยู่งานในเกิดรัวล้อเยี่ยวเธอก็โปรัวชอบาเธอนะขอเนี่ยgiờ nó lú cho mấy đó in nhà lẽ mà ngỡ ngã để nhớ để cái cái in nó này ăn thằng bé đại ngã lo ăn chế cổ lo ăn sai nó ăn chiêu rồi cái này ngã để nhớ để na lo yo cá na lú thì khó nhớ nhiều lẽ giờ họ này mà ngỡ ngã nhớ ở lo thứ cái cho lo đôi xã thà na lẽ khu ngã lo nhiều lo mê lo tu hú mà lo như cái cái đỡ họ này giờ mà giờ cho ba cái đủ là họ dạ ngã thể nhớ lo họ này đợt đấy sửa áo hú mà lô khỏi ní ra lo nhiều lúc chiều mô tô xe lắp trang khu hú mà khỏi ní ra ngà để nhờ để nát thơ tại mà ngơ lo lệ nhí thật ra nhỏ hú mà thọ hở đời là khỏi ní ra mẹ này nhí u sầu chía mà là nhiều lo nhỏ thọ ra cho thơ đời khỏi ní ngơ là ngà thể nhà lo thì mi này để nhiều để hơi được to luôn cho bạn để mà đi lấy tụi nó cỡ nga thì nhà thì mình lo cho mấy đó nhà mấy đi nhiều đi nó thực ra cho mấy đó ý nghĩa nó khỏi này cái sản lo nhiều thực ra khổ số bạn để hơi cá lô hơi cá nè lo nhiều thôi nè lô hồ lô cái mua lô mấy đi lấy lo cho anh thọ hảo lô mấy đi nhỏ thọ hảo đồ mấy đi lấy đô la thôi nga này như thôi khổ số là khu bạn này bị này lấy đi nhiều đi họ này lo nhiều thực raพร้อมเพย์และคู่งานเทียเนี่ยไอ้เราถึงก็เลยที่บัญชีง่ายในอย่างนี้ถึงก็ถ้าผมจะเจนหลุดย้อนชาเจียเนี่ยเราอย่างนี้ชอนในเอกสารบิดองก็ออนไลน์เอาไปเนี่ยดองง่ายในอย่างนี้เรามีเนี่ยเราอย่างนี้เหรอก็อย่างนี้เดี๋ยวข้าขอเนี่ยมีอันนี้ขอโจดูเราตัวเราช่องชอหาเดอชอมเนี่ยทอหาแม่ชอหาทอหาแม่เรายุ่งเราเองจะขอโดเดอเรารถแดงหุ่มางอรูเดอขอนี่เงอไอ้ขอนี่อยู่หาชมเนี่ยya ge nga ne ye ni lo a cho chimya na kholi ma ge nya de yo ha chomya ge nga the ye nya a tha ga
เธอส่วนอันนั้นก็แก้ผู้หมางอมารอเยอะลายแมวผู้หมางอแม่ชอบหาทอหาเธอรอเลยอย่างนี้เธอมีแนวเดินต่อหลวงชาวบ้านเนี่ยมีแนวรออย่างเงี้ยเธอก็กรมการขนส่งและคู่เว็บไซต์และคู่งานอย่างเงี้ยเธอก็จะพอเลยอ้อเนี่ยชมยอก็บิดอ้อนดูอย่างง่ายและหัวก็ขอเนี่ยดอ้อนอย่าไม่เดย์อย่างเงี้ยเดเธอนะขอนี่อย่างเงี้ยจะกะอากาศด้านนั้นในบิสิบิกาลออย่างเงี้ยเฮก็หนาวแน่ดอชาทิบิมแลพนักดามาเดอโดในชาดอชางาอย่างเงี้ยละเนื้อทาและแม่เดดอชาชมยหนาล้อที่ขอร้อยนะฮะเดี๋ยวดามานึกาเฮมาสิที่สิมาว่ามาชูสุเสบีหอมาเยอะญาลุยทาเธอนะรอเยี่ยพอในบินาหาดาใจที่บุมเดเยี่ยเดจะน่าหับจอดูอยู่กันนาลูเวลอเยี่ยเฮก็จะนอปาลาเนี่ยนะหาล่าเยี่ยอุดุธรรมะเดเยี่ยเด
กามยองดูเนี่ยเราสวทเชียงใหม่แน่เราที่เขาเราจะได้มาอย่างงั้นแน่อายุเชื่อเหมือนแน่เราเลยอย่างนี้อินาจนนั่งกันก็ล่าหลวยเราก็รัฐบาลปานเนี่ยจะการกาเทเจมาญานะขอเนี่ยเราเลยอย่างนี้เหกาอย่างนี้บิบยอเลยนะหาดาผาอเดืออาคาดแล้วบินหาดาเดียอเดืออาคาก็เกาะล้อนะเหกายุมพันในบินหาดาหุ่มนาบริหารเนี่ยอายุอยู่ทั่วไปจะอันถ่ายอย่างเนี่ยอเดืออาคาก็เกาะล้อเจียงบุ้งคงเนี่ยล้ออย่างเนี่ยอเดียเจขั้วยางแล้วแต่ก็บินหาดาเนี่ยเดที่เขาลอยนะหาดามาตัวชพูมาเยอะๆนี่ปุ๊บจุฬาเหรอนะเธออดีตจีจ่าเนี่ยอดีตชุดท้ายข้อมือปุ๊บชอบจีจ่าข้อมือหรอเธออยู่นั่นอะไรนะบัวคู่มาสิญญาจ้าอดีตอาคาติก็มาคู่ดูเมียหรอมาโน่มาเล่เตคู่งานเนี่ยจีจ่าเจ้ามาเล่คู่งานหรอไอ้คนเนี่ยบัวคู่เธอเบิกะที่ก็มาคู่ดูหรอที่ก็มาคู่ดูนั่นก็มีเนี่ยบินุท้าก็ดูเขาเยอะขั้วเดียวเลยบินุท้าก็ดูจักรเนี่ยเขาจำมองเนี่ยดิอะไรยูงานเนี่ยสิญญาดูมังานเนี่ยสิญญาดูมาสิญญาก็จะเตะเนาะมาสิญญาก็จะเตะยูงานสิญญาดูจามางานเนี่ยขั้วเลยดูหรองานกาขั้วเลยดูอันยูน่ะอันยูมาอันยูละฮีอะไรจะขั้วมนี่น่ะมนี่มมาโมนิโมก็อะไรอย่างกว่าอาจารย์นะอาจารย์มาอาจารย์พาเลยตัวนั้นก็มีซื้อเนี่ยก็มีซื้อเดือดจะพาเลยคุณแม่ก็มีซื้อน่ะก็มีมาซื้อเนี่ยอาจารย์อายุเกินน่ะอาจารย์มาบอกเลยกว่าดิอาจารย์พิโรกว่าคนเนี้ยจะมาจะพาเลยคู่งานเนี่ยคุณเจ๋ออยู่จนน่ะคู่จีน่ะหรอตัวน่ะมองมาพาอะไรอย่างกว่าบุ้งคู่เธอมาวันน่ะมีหอยมีมามีพาแล้วตัวคู่ไหมจีเมหอยจีเมจีมาจีเมจีบูมีมามีบูหัวจ่ามาหัวจ่าบูขลามาขลาบูและหัวลุยกว่าวันน่ะจะเทแล้วจะเทอย่าทีน่ะอย่าทีอามานะน่ะอย่าทีท้องเขาเรียกว่าอย่าทีท้องบูเดือดตัวผู้มาตัวผู้อย่าทีท้องเรียกว่าขำข่อยขำมาขำท้องเฮ้ยหูผู้ข่อยหูผู้มาหูผู้ท้องเฮ้ยหูผีท้องเรียกว่าจีบูเดือดน่ะยามานะยามางานเนี่ยยามามางานอ๋อน่ายามายาลาเลยคุ้งอ่ะบูเดอนะยามายาลาเจนะข้าเจคนเนี่ยข้าเจมาข้าเจลาเลยยาคุ้งอ่ะเนาะเนียหอยเนียยามาเนียยาลาและฮูลุยาคุ้งอ่ะคนน่ะชิมากันเนี่ยชิมาเลยคุ้งกันเนี่ยบูเดอชิเพลกว่าคือ做人配了过的，其他的解决的，其他去配了一个，去做干的了，去做钱的，忙来就要多点咩，其他呢其他去配了一个，那去呢，嘛得了去嘛嘞就也空了去嘛嘞，那不得去户了一个，去户，嘞，我了一个，可能配了过的。配了คู่น่ะ都做着了都做着了10倍呀都做着的呢都到了配คู่的嘛也几配也2配5配แล้วก็คู่的嘛都做着配了这คู่的那有คู่做着的有คู่做着呢不叫อย่าเทท้องแล้วคู่ยามายาลาแล้วคู่ตัวบักบักไม่รู้สึกเนี่ยจะหล่าล้อเลยว่าจะชี้หางที่เยอะคู่แต่แม่เพื่อคู่ชี้เพื่อชี้หางหรอนั่นยุบจ่อกันเนี่ยมอทิมน่ะจีราเธอมือกับอายุมาที่สักกะลาเธอคู่เยี่ยมเนี่ยแล้วเธออันนี้เธอ
thì gam đủ lẹ à giờ mơ là này à giờ hú giờ mơ nhà ya gạo giờ mơ ya gạo từ ấy thì lo thì sao gạo từ đi à bữa gà ya khu pa à giờ giang à giờ ai kiếm chơi chẳng ấy chỉ hà mơ cái nè chỉ hà từ lo chỉ hà mơ cái nè chỉ hà hư nha thế vậy ạ chỉ hà mơ nhà này mà chỉ hà hư hay là khala dữ cả na khala dữ đấy vậy ạ anh à hôm bia lấy thì trong aji hôm bia nốc ngược hôm bia đi nốc ngược nó hôm bia tiêu lấy vậy ạ hôm bia mong cái đi hôm bia tiêu lấy vậy ạ cô na gia nhì năm bữa gia nhì tiêu lấy vậy anh alo ya chỉ tiêu lấy vậy anh này ayo mà tiêu cái lo hỗ trợ thưa hỗ trợ hỗ trợ lấy trong hỗ trợ mơ cả na hỗ trợ đen nhá lấy em hỗ trợ đen nhá đấy hỗ trợ bán ấy hỗ trợ đen nhá lấy em mà anh nào hỗ trợ khó nhá lấy em đen nhá lấy em hỗ trợ nào hỗ trợ đen nào lo cả lọ rồi nè yama hứa nhá yama mong cả na yama hứa nhá lấy em rồi anh à khadze mà thì trong uchi po gu tới lo lấy gu cả na zengo gu nhá lấy em zengo cũng là zengo gu nhá lấy em rồi nè aji nga che lấy thì trong nga che em mơ cả na khonya nga che wo nhá lấy em nga che wo lấy em rồi nè khá khơi đua lấy em à hulu bega đi yo je na lu hu je mo nya le mya ya yo ma mo to hu je mo mya le e to lo no mi ne e khon ya di lo udu na mo nya le ya e nga lo mo nya le xiang rong le e thong bu mo nya le ya e nga lo e khon ya yo je yo ku pa de hulu mi ne hu nge ga le nge le lo hu nge ga le nge nga si nya hu mya la khu mya ni so pe hôm nay xin được đôi nhà na khỏi ni phải gà lệ à yêu anh bị gà đủ đấy thà na từ khá gà có bơi hành này já anh thả gà yêu đồ lửa nè vậy nhớ phán này bị na hạt đà để vậy nhớ để gà nào nè đợt cha tiếp dung lệ phán na hạt đà má vậy nhá anh như bôi nè cha đợt cha ngà để dung thì có lẽ na hạt bia đà má
เธอนะต่อชาใจที่บิมเฮก้าพอนในปีหน้าหัดดาวล้อยานาหับอยู่ตัวเดย์เนียเดเฮก้าในรายยามข้าจะล่าเฮล้อยเนียวเธออายุนี่ในสังเหลียวเราอายุอาจารย์ในเช่านิ่มสอพอในปีหน้าหัดดาวเนี่ยจิมมาแล้วปีหน้าหัดดาวกันมาเดย์เนียเดอายามฮัจจะล่าล้อยปีหน้าหัดดาวในอายามเจียวนาขอเนี่ยก็อีมาเดอยู่กันละล้อยอยู่มุจสะดอละคุยละขัดเจตาเนี่ยดอดาลอเดย์เนียเดอาคันโนจินาลีวัวละในเชลังเกินงานแน่อายุเชื่อเหมือนในที่ขอล้อยและพัฒนจุลามาเดก็อีมาอุตุธรรมะอุตามาทะเลเดมียาโอ้ยงาจิมาจะโหโยอามาเลโหโยมีเจเลงาที่กายาโอโดเดนิกาโมอาโซโลนาเลโอตัวเดนี่มาเลยโมอยู่โลนามีมาเจกันข้าสังกังอะไรมีดิ้งอากาศจะมีที่อยู่อะไรมาเกเลยพออยู่เชื่อมีจะมีอะไรที่อยู่อะไรโอ้ยมีเจที่มอจกาที่สากอะไรมาเกเลยพออยู่ที่มาเลยจะมีที่สากอะไรหรอเอาไว้เรามีหาอย่าหยุดเด้อเลยว่าสามาทะเลเลยเด้อมีโอ้ยสมือจะเทตรงไงเราเอาอย่ามีเด้อย่าเชื่ออย่ามีจ้าแล้วจะเทมาดูญาโลเดสมือมีโลจะบากางไงอย่าเชื่อมีโลจะบามากางญาโลอุสายเลยเห็นยาโกมาเดสายมียางาโลมาสายอย่าเชื่ออย่ามีงาเลพุลาชดจุกาเลดองเตยมานาเลนี่สมุเฮจิอาเลมียาเกอายาเลโอ้ยงาจาโลโหโยเลก็งาจาโลโหโยเลก็บักฮอโอ้ยโลจิกเลที่โจโหลามีมาเดมีหายาโยเดโอ้ยอาดาลาดิอาเลมีสิอาสุยาปูลลามาเจดอมาจูเลนีโลจิมีมาสุเลที่โจโหลาเลโอ้ยอาดาลาดิเลมียาเกอายาเดจิญามากุเลที่จงเงมาเนมาดอเชบามีโลงาฮาบ่อยู่เดอาจุมาดอเลเชบายามีงาลามาเนบ่อยู่ดอเลอาชักคอที่เธอมางาลอยอาจุดอเลลาซามาငါလို့တဲ့ကိုဆဆာမီယာငါလို့မဆာရချေရမီရလေဟောဒီကေဥဆာလေတဲ့နဲ့ချတ်တာကောတဲ့အောချောကေတဲ့လေဆုံချေဟောဟဲစောနီမြနောကိုဆာမြချောကေတဲ့လေဆုံချေ你的爱，你记得吗？看，也弄嘛来着嘞喂，有什么也来看，不就？把那都给吃苦，嘛都米啊哈，不的。就
是这个嘞希罗马加罗安呀乌杜耶切中诶加拉马耶米呀我查米呀喂乌杜耶切嘞中诶加拉马耶嘞吼马内马多错可多มันยังมือมาได้เลยสักขวามาดอลอนูคือมาเจฮิโลมาจาลอนูอาดอคืออายุนึงมาซาพังหอเลยจนยานี่เลยนี่มาสางามหอชอบมาหุ่นเนติจอเพียมอยามามือเดชอบมามือแน่เลยที่จบเพียงถ้าไม่มีอยากก็มาเลยหอเลยโอ้ยบ้าเฉลยอะไรดูเหดูละหอเนี่ยเด็กนุ่มใหญ่มาพังเลยหอว่าสาเนี่ยจะมามีเจียเลยงาที่เอาไว้อยู่ชุ่มมือมาดอเจ้าของมาดอรอนุ่มมาเลยเว้ยอยู่ชุ่มมือเวลาเลยไงจังเว้ยหุ่นล้อมามือกี่ล้อมาดุงเล่นี่อย่าชอเชเมซีบาเลเซโมญาเลยจะมาไม่เจอเลยงาที่กายาก็เศร้ามาสายก็มีอะไรมันเนี่ยพอจะมาได้เลยใช่ป่ะมีลงอะไรชกเดือดเลยสมเสอหอยสอนนี่เดือดไงเลยเห็นนุ่มมีมือไงเลยหอบโยโลอีมาลาเลยแม่จีน่าจะเลยไงเลยหอบเชอีมาลาโนบาลานามาจิซิโอเอยันนี่ทางซอยาผู้จงเลยเห็นนุ่มมีมือเตยอะไรที่ผู้มาจวาเลยมีเดเตยที่ห้องมาเทียมีมือยมือลูที่กามาดีอะไรชอบเอวสาเลยดูยันนี่ผู้มาลูชอบเดเลยล้อนุ่งหัวอยู่ผู้มีอะไรจิงดูนั่นเลยลาซาโลเลยดอทอมเจเดสมุยาดูญาคืออาลอเดอยชอบเดละสมสือโหเฮสอนนี่เดงาอีแลเฮนุ่มมีมือเตอีจิปูมาโตอาเลเวมีเดเตเลยที่หามาเทเดที่จะมามีเดงาหาที่กายาอย่ามีมือยอมืออาลูที่กามาเลดีนาเลเวมีเดโยเลเดอาเวมาดงอาเจอุเฮเดโยเดมิเลเดอาน้องลอยาอีบอมามันยุงอาเจเสจิโยมือเลมีมือเตอีชนะเลงอลามาชาเลยาเธอยามียาเลยาโหวสามียาเวตัวเดนี่ก็มาเลยชโลนาโอ้ยมันเนี่ยพออยู่มาดอที่บ้านมีโรงงานเลยบาเชโลโลที่เด็กพ่อเลยไงเลย
不能让多边有俺来没得。起来啊我，就个呀咪妈母，要让他吃的，手不把嘛呀哈炒吃的，哦嘞。天的来可么嘞哎，我嘛吃的，他和阿老喂哦。把成老老天的来扶我嘞哎。ผู้ลอยยันดบยาอยู่มือเดือชิเลอังเอ้ยเชื่อยามีมาเมื่อไรย่อยเชนเอ้ยมันเนียบุหนามันยาลีฮอบาสุเฮนึโลฮามมายางอาเจอาเวลาโอมิฮายาโยเดอมันในที่เดียวเลยคุ้มเลยไงข้าก็เดมาจะร้อนมาจะดูโยกมาชัดตาหือเลยเงยจะร้อนเลยก็มาชัดตาหือเน่มันเนก็ข้านามันยาลีฮอกเป็นวัวไทยไงเพชรมาเพียงอาเจหูล้อเชนีดอดายาเจ้าผู้บ่ามายาหาชอเชเดนี่ก็ใส่ยังเฮเลดามาโดอาสิเฮสาชูงบาจาเอลอโดอาสิเฮอาวลาโอจาสาชูงบาเลจาsa bula ma yenga je aduni ga sa ja la che te a se pu ba jo la bu go sa nya we mi lo nga si le nga lo tu mo lu e mi ya nga ha nga nya go le nga do ho lu e mi ya le nga bu nga si le nga lo tu mơ ma ngơ de nga nya go le nga do ho ma ngơ we o le cho ma mi je le nga ti ga de ya nga bu de ga ni num lo num ma ngơ ma si de ma ku le ya sa go ha ma ngơ nga bu ma si chau ka chau lum tu mơ le oi ma nya go le chau ka chau do ho le no wo sa cha mi ya ho yo a ma no e ma mi ya cô có le ma le le nghe mi lo nga chum la a do de ma cha do gu cha chi cha le a ngoi cha do chi cha le ma nya le oi ma chi ya cha gu ja chi ja do le a ngoi chi a cha lo nu ja i maเต่าเอ้ยเต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปลุกปลุกโผล่โผล่มันทำหัวปลุกปลุกโผล่โผล่เต่าเอ้ยเต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปลุกปลุกโผล่โผล่มันทำหัวปลุกปลุกโผล่โผล่เต่าเอ้ยเต่ามันมีวิกฤตตะวันออกกลางวิกฤตพลังงานเชิญชวนคนไทยประหยัดไฟฟ้ากันตั้งแต่วันนี้เริ่มง่ายๆปิดไฟที่ไม่ใช้ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นปรับ
อุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ 26 องศาเซลเซียสสวมเสื้อผ้าระบายอากาศงดการสวมสูทเดินขึ้นลงบันไดในอาคารแทนการใช้ลิฟต์ลดรายจ่ายลดใช้พลังงาน ไปด้วยกัน ระวังมิจฉาชีพหลอกลงทุนทองคำและเทรดหุ้นปลอมอ้างผลตอบแทนสูงรวยไวกำไรเร็วสร้างโปรไฟล์น่าเชื่อถือชวนเข้ากลุ่มลับและหลอกให้โอนเงิน อย่าหลงเชื่อโฆษณาหรือแอปพลิเคชันที่ไม่น่าเชื่อถือในโซเชียล ก่อนลงทุนตรวจสอบให้ชัดมีตัวตนจริงได้รับอนุญาตหรือไม่ จำไว้การลงทุนไม่มีทางรวยเร็วโดยไร้ความเสี่ยงหยุดคิดตรวจสอบจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ยุคนี้ไม่ใช่แค่กลัวข่าวปลอมแต่ต้องกลัวข่าวที่ปลอมได้เหมือนจริงเกินไปวันนี้ AI สามารถสร้างภาพที่ไม่เคยมีสร้างวิดีโอที่สมจริงสมจังแม้กระทั่งเลียนแบบเสียงของใครบางคนแล้วคุณล่ะจะแยกออกไหมว่าสิ่งที่ได้ยินคือเรื่องจริงหรือเรื่องที่ถูกสร้างขึ้นลองหยุดคิดอีกครั้งนี่คือข้อเท็จจริงหรือแค่สิ่งที่ดูเหมือนจริงในวันที่ AI สร้างได้ทุกอย่างสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการที่เรายังคิดเป็นไม่ว่าจะวันไหนเทศกาลอะไรเราอยากให้คุณมีความสุขกับการเดินทางอย่างปลอดภัยแค่เคารพกฎจราจรใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังไม่ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดดื่มไม่ขับโทรไม่ขับสวมหมวกนิรภัยคาดเข็มขัดนิรภัยและมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางเพื่อลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนนชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน 24 จังหวัดเสี่ยงในพื้นที่ตอนบนรับมือผลกระทบจากพายุฤดูร้อนต่อเนื่องในวันนี้โดยจะเกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกนางสาวสุกัญญานียะวินชาญอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่าได้ออกประกาศฉบับที่ 10 แจ้งเตือนพื้นที่ประเทศไทยตอนบนยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฝนตกหนักรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เนื่องจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและอ่าวไทยตอนบนในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงคาดว่าจะได้รับผลกระทบ 24 จังหวัดอาทิเชียงรายพะเยาเลยหนองคายนครนายกปราจีนบุรีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยารวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้ไม้ผลและเตรียมการป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงรวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงมาริชโยรายงานขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่งอนจะลงพื้นที่สำรวจความเสียหายจากพายุฤดูร้อนทำให้มีลูกเห็บตกทำให้บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่บ้านหลวงตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เสียหายกว่า50หลังคาเรือนนายสมนึกวิจารณ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าเกิดเหตุวาตภัยและพายุลูกเห็บตกหนักในพื้นที่บ้านหลวงหมู่ที่5ตำบลแม่งอนอำเภอฝางสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างภายหลังเกิดเหตุได้นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายทันทีจากการสำรวจเบื้องต้นพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายแล้วไม่น้อยกว่า50หลังคาเรือนแต่เนื่องจากขณะสำรวจเป็นช่วงค่ำทำให้ยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้ทั้งหมดอย่างไรก็ตามวันนี้จะมีการนำคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนลงพื้นที่ปูพรมตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อสรุปข้อมูลและจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการซ่อมแซมบ้านเรือนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนตามระเบียบของทางราชการโดยเร็วที่สุดถนอมสีแก้วเลิศสวท.ฝางรายงานด้านจังหวัดอุบลราชธานีเร่งสำรวจความเสียหายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเบื้องต้นมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ12อำเภอบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า900หลังคาเรือนนางคณิษฐาแห่งธรรมหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าจังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนและลมกระโชกแรงในช่วงวันที่ 15-18 เมษายน 2569 ที่ผ่านมาในพื้นที่12อำเภอ38ตำบล163หมู่บ้านบ้านเรือนได้รับความเสียหาย978หลังคาเรือนเถียงนา10หลังวัด1แห่งคอกสัตว์28คอกโรงเก็บ
พืชผลทางการเกษตร18หลังพื้นที่การเกษตร10แห่งและโรงจอดรถ2แห่งแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตสำหรับการช่วยเหลือเบื้องต้นนั้นอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เร่งทำการสำรวจและให้การช่วยเหลือตามระเบียบขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีประสานการปฏิบัติงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือตามอำนาจหน้าที่กรกฎภูมิสวทอุบลราชธานีรายงานเสียบสายชาร์จทิ้งไว้นอกจากกินไฟแล้วยังเสี่ยงไฟฟ้าลัดวงจรถอดปลั๊กออกทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยและช่วยประหยัดพลังงานจบข่าวธราวุฒิวิชัยดิษฐ์อ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 10 นาฬิกาครับติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.thวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนโอโบดะจ้าโอมิชเปอร์เหมอซุงคาปอกว่าย้อซงโอดูธรรมาสถานีวิทยุภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยทันสมัยเชื่อถือได้แล้วพบกันที่สวทเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์บาสนาเกตาชากันเลเนสปสชมาเจตาชาเหียปุยเสบาชาเพื่อบาดเลยมากว่าซาเลอตัวสีสระแล้วเพื่อบาดตาชากันเลเลอันนาสปาเตอแต่สกอดอสีสระดอกคือเธอตายาบลาเกตาชามโยตุมโยเกตุมโยเกเมแวเซคือกันเลแล้วก็จาดาแวเซคือกันเลและอัตโนมัติปอสวีและเครือไตเทียมเมตเมบาปลูกไทยตายกว่าแล้วก็คือเธอจะมีเกเนี่ยหรอซีกว่าอาทอเลอร์สายด่วนสปสช1330สปสชเขต1เวกีแม่0532855355สายด่วนกมทู1600และสายด่วนสุขภาพจิต1323เลิกว่าก็กระเดียก่อนนี่น้องเวเจอผักกระปลือผักกระหมู PM 2.5เนี่ยว่าแหละเด้อแม่ครีมแม่สากูอูกูเห็นเลยจ้าอันนี้เนี่ยอันหลุดเลยปัจจุบันฉุกแกราตาป้าติดเลยเนี่ยเมตาหลอกตาสุกว่าสุกาเอาเลือดตาสุดตาหลอกปัจจุแกถอดไม่ดับก็อ๋อก็แกถอดผักกับปลูกผักกับหมูเก็บบัตรที่บัตรโตแกปะเต่าจวดเห็นเลยเด้อดิเน่ปะบ่ามาเจอหล่อซาตะบ่าชุอูชุแกถอดตาสุกว่าสุกาบื้อโคเชอร์บื้อเคโคเชอร์แถมเบอร์เกียวมาแก้เก็บปุ๋ยหมักดอสู่อาทอเซกว่าเทรสก็ซื้อตะบ่าเมอเลอร์หมูอูแกถอดเลิบกราปูเนื้อแม่มานี่เดพาอีเดอผักกึบหรือผักกุหมูเดอจิกาละเจอันเมเนี่ยก็ลิสต์ต่อก่อนในแกก็ถอดเสเนื้อแม่กูหล่อซาก็กาอุกต่อตาชูแกเพื่อกันเนี่ยก็สู้กับซานเนี่ยก็ลิสต์ต่อก่อนเลอะก็แกก็ก่อนหนอตาเชื่อมันลาเกแทนเลอะสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์เกวดปูแวก็กาแฮกเก็บกาตุพึกอเดเลทีมเวกิแม่แกลเกสกอตาติตาเฮเวดาเลหมออูแกทอเลบกาปูหมออวปลือดอผักกะพลือ PM 2.5 เลราโตกอต้นโหนหมออูแกทอแต่คือเลตามาหล่อ
กว่าแชแกลเกตาติตาเฮเวดาเลหมอูแกทอเลปราปูหมอวัวปลือดอผักกะพลือเลเวกิแม่โทรศัพท์เตเบอร์คอเลว่าแยเซอร์เตอคีขอว่าขอเวกิแม่ปราพลาลอที่กอตลอดพิขากรอขาแกลเกตาติตาเฮเวดาเลหมออูแกทอเลปราปูหมอวัวปลือดอผักกะพลือ PM 2.5 ตลอดตะแกลแลตอตเนเรนแควดิซอเลกชูอูชูแกตาเล FID ตบาชูอูชูแกตาบาปากรอขาตเมเลชูอูชูแกตาสพอสขาเซเดวาเดเซลาเคก็จะถอนเลมือนี้มือซอเตอร์ลามกราคมตือเลมือนี้มือซอเซชิเตอร์ลาพฤษภาคมนี่ที่โทยกยาคือชิคุยและรามากมาที่ก่อตลอดพิขาปราจีนหยอนันนอกอตาชมุลาเรเฮเวดาเลสำนักงานประชาสัมพันธ์เวกิแม่แฮแกปราตึพึกอเดเลทีมเวกิแม่ก็คือกญาตาเลโอปุโคปเคดูทอกลิซอและกชกกชกมุโคชรีพากพลือโตโอบานอเนื้อสีญาก็จะแต่สุดทักขบาร์ไปเน่ว่าชุกแกทอตันและปากโคกัดละ20%นี่ไม่เวดาปากกุปัญญาชุกแกทอตันนี่หรอแต่ละชุกแกทอตัดสุดตับละอันหรอบึกเข็นหรอแล้วและปากโคกัดละแกทอเกกลิสอก่อนแล้วต้องแกกชอบาปากก้อยแต่ละ PM 2.5 ดูทอแต่ชมมือโชเกตึ้งบ้านเนี่ยตัวท่านนี่จึงการรอเวดาจึงการนอนตึ้งนี่บ้าบาตกากาบาตชาเลเมเอบาตกากาบาตชาเลตะกสุกสาโตบาตกากาบาตชาเลขนลุกขบเลฮักวอก็จะแต่พวกคุลซะโอกต่อตาชูชุแกเห็นมือเล็กลิสต่อก็แก้กระชอบพ่อโบลิสต่อเลิกปฏิโอทอโครงการจัดทำนโยบายการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อบริหารจัดการ PM 2.5 ตาชอแชร์แอปเปิลทอเลิกวอชสำนักงานการวิจัยแห่งชาติปีใหม่เมืองมาแล้วจวนกู้คนกู้ทันห่วมฮดน้ำดำหัวขอปอนคนเฒ่าคนแก่แต่งกายด้วยความสุภาพเล่นน้ำอย่างมีวัฒนธรรมสืบสานประเพณีอันดีงามของล้านนาเฮาปีใหม่เมืองสุขใจปลอดภัยใส่ใจวัฒนธรรมเจ้าดอปูแวปากญอโพนเมบาสะสู้ออมมือออเลวิทยุกลือลอก็จะแต่เวกีแม่ตอนยาอีบอบบาเนบาคักเล่นตาพี่ตามมาตาพี่ออมมาออจะแต่กว่าก็ได้และสนใจโฆษณาเนื้ออดจัดสิกว่าสวทเชียงใหม่เบอร์โทรศัพท์053 276 068เมตเมบะ092 246 8579เสทบลอแทอีวิทยุกลือหลอก็จะแตะเวกีแม่ตะกะโทนลิกจานยี่ชื่อคือกิโลเฮิรตซ์ตาเชอกระตอบเปอปากระหลือปากระยอกหลอกตืออีสู้อเมญาเปก็เห็นเหล่านั้นและตาสูมือซ้ำมือตากระเจาะตาแลกแก็บดูแก็บโผล่และติเลื่อนนกออัตโคเนและกนาหลอเจอบาค่าคือตาสูมือซ้ำมือสก้อเนาะดอปูแวมือกับพัตตีนไม่กว่าบาค่าคือเลิกกลิซอกอดิซอล PM 2.5 คะแนนประมาณวิจัยนอดิซอเลอร์วเมเกวชอเมเกปรากฏในสถาบันวิจัยแห่งชาติอาคุลอซาตบลือละพื้นเนาะโอเดมหาเติมมหาลายอันตาคุลอซา
เคยปือพอแวพอก็ต่อตาชูอุชูแกดีเนาะตาเชื่อก็ต่อเลยสงกรานต์ตาเชื่อก็ต่อเมเกตาโกคาตาเชื่อก็ต่อเมเกเนาะดิซอกก็เห็นมือแล้วก็ลิซอกก็เชื่อก็ชอเนาะคู่เราซะมาแกตาสุขอสุการตาดิซอเลอสิรุบาชุแกเราบะมาแกเลอากอยดับมาแกเลปุ๋ยหมักเนาะได้ติดเราได้ตันดอตันลาดลานี่เนาะซับให้เนาะตะกี้เนาะดอกปื้อไว้เจอเกอเอนาเตกาทอบูเจอเกอเอนาพลูโจเอนาเตกาซาบูรอเดนาภาษาเลนาเตกาเกอเอเยนาลือซาเอนาติโคสูวาแห่เลือตะกรีจะเกิดนาตือสีตะก็ตะแค่เตอพลีโอนาเกเตอบานอมีว่าเลือเปอลอซาคีกาเกเกตาโคตานาอุนาเกแลสุญญามาตาเลืออาเกจะเมตบาล้างละควีจะตาเกิดมาพานาสระเตอกาเอซาบูเจเอนาโดโดเปเอลอซาเตแกเกตาเซเบลสุญามาเซออเซเวดาคีกาเอลอซาเกกว่าช่วยลอคีว่าช่วยเราสาติสีตาโอเวดาโกมีมาหาโกพระก็มือนี้คือเราเปิดชื่อและตาสุคือสาคือตาเอเตบาสาอือนาเกกาแกยตาสามือควีจะตาเกิดมาพานาสระเตอกาเอซาบูเจเอนาโดโดเปเอลอซาเตแกเกตาเซเบลสุญามาเซออเซเวดาคีกาเอลอซาเกกว่าช่วยลอคีว่าช่วยเราสาติสีตาโอเวดาโกมีมาหาโกพระก็มือนี้คือเราเปิดชื่อและตาสุคือสาคือตาเอเตบาสาอือนาเตอาแกยตาสามือตาเอเตบาสาอือนาเตอาแกยืตาสามือโอ้มือโชเปอร์
ดอปแวมือราพาตีพือพี่ก็กาเนาะบาตุกอลซาเดียาพอมลาวารัญญาฝ่ายไพโรธแพลือวิทยุกลือหลอกกระจะแต่วิกิแม่สวทเชียงใหม่ต่ออีโอแกสกอลซาตาเชื่อกต่อก็ข้อคุยนาริและตุเลออนาริติชีฮัลโลคอปาคือนาริและตุเลอนุยนาริกนาดอบกากว่าดอบกาเซแพเลอวิทยุคลื่น AM ตะกะโทลุยกยานุยคือกิโลเฮิรตซ์วิทยุเลอพะบาโค FM 104.25 เมกะเฮิรตซ์ออนไลน์แฟนเพจ Facebook สวทเชียงใหม่ AM 1476 KHZ เนาะไม่มีเลอมือคืนนี้เนาะกนาดอบกาเซแพเลอวิทยุสวทเตือนภัยภาคเหนือเนาะอาเกอทือนี่เบื่อกลือกะทาแลออทอตาเชกต่อเลเยนาริตุเลอคืนนาริเนาะเดกนาเซแพเลอคลื่น AM ยากยาลุยชิคุยกิโลเฮิรตซ์เนาะเดอโอเคสกอลซาเซเดอโทรศัพท์อบกาเซเบอร์โทรศัพท์เดอเบอร์คอลเลอร์053-276-007วายเซอร์คีนุยคือวาวานุยเนาะมือจ่าติเนียติเนแฮตุลก็เชอดอปแวมือกับพาติพือพีซิโซโดบามือจ่าตากุบากุเซตาซุมุซามือโอติจาลลอมือเลอก็กานี้ตกตะละเกเบมือซาพรีเนาะและกันนาดอกว่าตาซุมุซามือเลกะเคอดเนาะเธอแย่กรามาแลตาโพก็มันนายอมมีเตินแน่มือเช็ดทอแท้ตาก็ปอขาละคอบามาแลตาแก่ปลาคืออมวิตาคลื่นมาตันดาน้อมปะมองปาเมื่อแวบเลิตันดีบาชมตาแม่ที่ลอยว่าก็มันนี้บ้านตาแพ้ดมาตุเซบ้านชอลอซามาตาเตกานาแวดูแลมาแก้วมอเลิมเปิมแม่จีแก่ปลาคืออมวิตาคลื่นมาตันดาน้อมบะมอมปาเมื่อแวบเลิตันดีบาชมตาแม่ที่ลอยว่าบ้านตาแพ้ดมาตุเซบ้านชอลอซา
มาตาดงานาวันโนแลมาแก้วหมอเลิมปะแม่ทีมาแก้วหมอเลิมปะแม่ทีชาหนอพอโพเอ้าแต่บ้านนอพอโพหมู่ป่าโอแวแต่มือป่าแต่บ้านนอพอเวพี่พือมีหมอบานาแต่บ้าเสวอทูหมู่ป่าอาคาโพลอกว่าแต่บ้าเกยยอคีพี่พือมีหมอบาออชีมือบูทอลีเกอคอพอเลอชีชามือสากอทอนีเนอบาแพ้เกกูเนอเมเดอแพ้เกลาโอเนล้อที่เนอพาอาสาลอวีลอว่าอาสาโมที่เววอเนอแน่ที่โลมาโลคือตาของบากูเซเนอปลาเกยยอเกินสาคือโอนาโดมาป่าช้าฮักรอเจอเงเนอเมปลาเกเจอโคโมเนอเมแน่ปลาเกยยอเมแน่เกยยอโมเจอเนอบาอุนีซอเชเนอบาชื่อบือพ่อเมเนอบาบือท่อพอชอเตยานแน่เนมูเนดาเอาโซโลบอกน้องเจ้าหนอพอโพพ่อคิดถึงสาวโสบอกให้เจ้าหนอพอเวแม่คิดถึงทุกวันบอกให้เจ้าเสือวอทูปู่ย่าทางบ้านเป็นห่วงบอกให้เจ้าเกิดยอทีตายายรอวันเจ้ากลับมาเดือนกันยาก็ผ่านไปตุลาเข้ามาทดแทนข้าวในไร่บนดอยสุกแล้วเจ้าจงกลับมาหากว่าเจ้าไม่กลับมาผู้คนทางบ้านเป็นห่วงจิตใจไม่อยู่กับดูจิตใจภาวะพะวงเจ้าไปศึกษาเล่าเรียนเจ้ามีวิชาความรู้ชนเผ่าบ้านป่าบ้านดอยยินดีกับเจ้าเสมอแต่เจ้าก็อย่าหลงกรุงบ้านป่าคือบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าเป็นธิดาบนดอยเจ้าเป็นความหวังของชนเผ่าเจ้าต้องรักประเพณีเจ้าต้องรักกันแต่งกาย
เจ้าต้องเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเจ้าต้องพูดภาษาตัวเองเจ้าต้องเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเจ้าต้องพูดภาษาพากันยาหากเกนาดอตากระจอตากุบากุซีเนาะตนี้แกเฮแต่บาคาเดเลเพื่อโคซูวาเนาะเพื่อโคซูวาแม่โอนี่ตึ้มมีบาคาเดเลปัญญาปราทอบาเนาะไอแฮเปิดทอเวดาเลตาตบลือมีตบลือจาเนาะบาคานกว่าเดออัญญาบ่ไปเลยอันนี้ติเชียบแล้วเดิมอะโคซูวาโอลีเนาะบาคาเดนกว่านี่สัชินุชีตะกระละโคซูวาโอไรเนาะตะไคเดออะเปิดทอดิจะแลเนาะดิซอเลแต่เวดาอันโนเฮเตอร์นี้เปิดทอเวดาเลออะทั่วทีเนาะดิซอเลบาคาเดอละทั่วทีเก็บกันเลเนาะคุซูบาโอเลญาบอกค่ะเนาะดิเนจาเดอแต่ใครเนี่ยอะเกิดดิซอจอลอซะเนาะดิเนกโดทอเมเริ่มอะคุซูบาแฮกเปิดทอเคลเนาะเดอนึกแก่กว่าบาค่ะเนาะอันยาเพลียคุซูดิโอเจเนาะดิเนจานี่แต่ใครนี่บาคาเดเลออะทั่วทีเนาะคิดจานี่บาคาเดเลอตาชุตาชาบามีบาจาเนาะดิซอเลอร์อากอยดาตาชาชิเชอโรคเบาหวานตาชาเลอปะสุยจ่าเลอโรคโลหิตจางเนาะตาชาเลอบาคาเดเลอปะสุบทีเนาะตาชาบาคาเดเลอปะทุบปลามตานี่คือเลอคือเจอนี่อาเซเจเนาะแฮดูทอมเริ่มปะคุซูวาเคลนี่เซเจเนาะดอสเตจ่าบาคาเดเนาะตาโอชูโอเคลเนาะประมาณ5กว่าโดยปะตาโอชูเคลที่ซอบาคาออซี่เนาะออซี่ออมอทูเนาะระเนาะดิเนชาเดิมดูทอมเลอร์ปะสุยปะทีเนาะทุบปลาตาเลอโอเลปะโซปูนี่5กว่ามันเลมาเกเดดิซอปะคุซูวาเคลเนาะวิบาคานี่ออตาเลอเตเรวะเนาะตออตาดอตออตาลาตออตาพิตออตาญาเนาะเดเฮมาฮากอบตาโอชูเคลวีเกเมเลอร์นุคุซูบาราเซเจเนาะดิเนจานี่ปะเกแกลเกเซดิจะหล่อเนาะแต่เวลามีเดียแพลมีเนาะตะบาออมอทูตะบาออซี่บาเนาะดอตาเลือดแต่อีอะเกมาลอเจราคิตาละแลมาฮารอปะคุซูเนาะตะเมเลอปะคุซูวาเปิดทอวาเนาะดออตาเลออาเรกตะตึเนาะวีแลกาเลอตาโอชูโอเคลตะเรียบาเนาะแลโอกสิสระเนาะเมเลอกสิสระอยู่ยานาเดียบาตาเชกตอออตสิเดียบาตาเชกตอมตานี้เนาะดิเนจาเดบาคาเดคุซูวาอะตะเนเปิดทอเลอปัญญาปราตมีวาเนาะดิเนจาเดก็เลยเคยเจอเฮดแต่กึนนาโอเวดาเปรอีตาบลือเนาะต่อบ้าเลยเยบาเลจะจือมือกับพาตีกับปุโรเอโกดีโกอาจะไม่เยอะที่เขาสู้นะเมตามูบาคือมาเลวิลอซาเซมูก็แค่อีเนยโชเกนะบนเนื้อเปโดเนซาพีBerhenti masa suya Mitiwa dari sekota Tanpa sampai nopopa Mengapati Bersibel si pona Lenehi sadiba Okei Tekelen lo padonaก็สู้นะเมตาโมบาคือมาเลหรือลอซาเซมูโลแค่อีเนยโชเกนะมอนเนอร์เปเดน
na sapi Pagkauti lo sa chuya Mitiwa teni sekota Tambasak pinokopa Mengapati Posible si poda Lenehe sagiba Bukai Yekelan lo parona Pagkauti lo sa chuya Mitiwa teni sekota Tambasak pinokopa Mengapati Posible si poda Lenehe sagiba Bukai Yekelan lo parona Keneti dalam sala kasuya Keneti dalam sala kasuya Bali lenema Te choye sa te kle bule Ve lo ming wa gwa ke pho lo No mi te o cho o te lo Parako da de Qua lơ cơ lao đa ve No ba ye na mư lo ze bo De lo cơ ne cho pre de kho No mi te o cho o te lo Ne me na hu le ye si Lo ya le le me thi No ba ye na le o lo me le kho pu cho kha lo ki Qua lơ cơ lao đa ve No ba nghe na mư lo ze bo De lo cơ ne cho que nơ kho No mi te o cho o te lo Ne me na hu le ye si Ho lo ye za le le me ti No ba ye na le o lo me le kho pu cho kha lo ki
เชอกต่อบุกเลยลีเนาะจะไปจะโผดับเปแวมือราพติพื้พีก็ราแต่เลยในกันหนาดอบกันเลยวิทยุกันหนาดอบกันเลยออนไลน์มือก็ราตุกอตะละเรโอเดกโลเดเจเป็นมือซับคุยก็ราตุกอละซาตาเชอกต่อเลิกคิดดับดเนาะตาเชอกต่อดีละล้อก็ขอคุยนารีเนาะและตุเลอนาริติชีฮาละก็ปาคืนนารีและตุเลนุยนารีเดตนิยาอีเนาะแล้วพาละซับไปอีตับดื้อเนาะแม่กูมอดูพาเนเวกที่บือโดพาเนเวกที่บือมาเนทุเกเนอดีมาเนทุเกเนอดีดาเตโอดากว่านาดาเตนิโกเนชาโกมอเมขอที่ดูมือเปลี่ยนเมขอที่ดูมือเปลี่ยนปลาทีเนจีเตเกปลาทีเนจีเตเกโมก็เดนาปาเอเวลาลาคนลาลาจาโกมอปลาเมอสืบลีเดเสปลาเมอเสบลีเดเสเนเม
ยาเจเนเนเมอยาเจเนมูอาเดชีเบตืเนเลเบเรคาเมชะทาโคเซกลอเอกลอโกมอลาเลปราเสเรเนเมกลาเลปราเสเรก็กว่าตือสวมีก็กว่าสิริดอกว่านาเตจูโพเตจูโพเลปราสาทลอจงโกมอหูซอเปนเมนาหูซอก็เปจอมาลอนาเตเกจอมาลอนาเตเกจจีเจกอนนาเลดอเจจีเจกอนนาเลดอนเนดอนาหูหอชีนอโกมอเน
ก็เนเมนาหูสก็จอมาลอนายเรียจอมาลอนายเกก็นาเลดอเซเซแค่ญาติก็มานาเลนเมื่อประกอบเลกาคือกูมอปลาเมจาเมบิคีปลาเมจาเนบิคีจิเลจอปีนอพาลิจิเลจอเปนอพาลิลาเลชีปูกาพอเลชีปูกาพอเนดาเตเลเนชีนอโกมปลาเมจาเนยากปลาเมจาเนยากจีเลจอฮิมาลอพอจิเลจอยมาลอพอปลาเมจาเนยากว่าปลาเมจาเนยากว่าจี
เลนบิพาเอซาจิเลนบิพาเอซาจิเนเก็บลาบาเนเชจิเนเก็บลาบาเนเชดอเมโอสาทอเตโกมพอกเจพาเนเวพอกเจพาเนเวติคลีจอมามีมาเวเตคลีจอมามือเฮมาเวพอกอยเจพาเนพอกอยเจพาเนติคือจอหาทอหาลอเด็กคือจอหาทอหาลอตาลูตากรอสิโดแลตาลูตากรอสิโดแลแต่ลูพอลอแลโก